มื่อได้ส่งน้ำชำระร่างกายแล้วท่านพระครูรู้สึกสดชื่นกระปรี้กระเปร่าขึ้นความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าจากการเดินทางไม่มีหลงเหลืออยู่ครองผ้า3 ผืนเรียบร้อยแล้วจึงเดินกลับไปยังโคนไม้ว่าหลวงพ่อดำยังคงนั่งอยู่ในท่าเดิมซึ่งหากเป็นคนธรรมดาคงต้องเปลี่ยนท่านั่งหลายครั้งเนื่องจากทนกับความเมื่อยขบไม่ไหวบัดนี้สมภารวัดป่ามะม่วงรู้แล้วว่าภิกษุรัตตัญญูองค์นี้มิใช่มนุษย์ธรรมดาสามัญจริงอยู่แม้ร่างกายของท่านจะประกอบขึ้นด้วยขันธ์ห้าเช่นคนทั่วไปหากก็เป็นขันธ์ห้าที่บริสุทธิ์หลุดพ้นเป็นอิสระจากความเกิดแก่เจ็บตายจึงดูเหมือนว่าสามารถดำรงอยู่ในสภาพเดิมได้แม้เวลาจะล่วงเลยผ่านไปนานเท่าใดก็ตามและหากท่านเป็นพระอุตระจริงก็แสดงว่าอายุของท่านในเวลานี้จะต้องมากกว่า 2,300 ปีกราบเป็นจางคประดิษฐ์3 ครั้งและนั่งในที่อันสมควรแล้วภิกษุวัย45จึงถามหลวงพ่อจะเดินธุดงค์คืนนี้หรือว่าจะรอให้สว่างเสียก่อนครับทำไมต้องรอให้สว่างจะได้อาศัยแสงอาทิตย์ส่องทางครับเราไม่ต้องการแสงของดวงอาทิตย์เธอจำไว้นะนักปฏิบัติไม่จำเป็นต้องใช้แสงอาทิตย์เป็นเครื่องส่องทางแสงแห่งปัญญานั่นต่างหากที่จะส่องสว่างให้เขาเดินทางไปจนถึงจุดหมายได้พระพุทธองค์ตรัสว่านัตถิปัญญาสมาอาภาแสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มีเธอเห็นด้วยไหมเห็นด้วยครับหลวงพ่อเพราะสิ่งที่พระพุทธองค์ตรัสล้วนเป็นสัจธรรมและเชิญชวนให้มาพิสูจน์ได้ทุกเมื่อถ้าผมไม่เห็นด้วยก็เท่ากับไม่เชื่อในพระปัญญาตรัสรู้ของพระตถาคตที่เรียกว่าตถาคตโพธิสัตธานะสิครับเหตุผลหนึ่งที่พระพุทธองค์ทรงได้พระนามว่าตถาคตก็เพราะทรงมีพระวาจาที่แท้จริงคือพระดำรัสทั้งปวงนับแต่ตรัสรู้จนเสด็จดับขันธปรินิพพานล้วนเป็นสิ่งแท้จริงถูกต้องไม่เป็นอย่างอื่นแล้วก็ไม่ขึ้นอยู่กับความเชื่อหรือไม่เชื่อของผู้ใดไม่ว่าใครจะเชื่อหรือไม่เชื่อสิ่งที่พระองค์ตรัสและสิ่งที่พระองค์สอนก็จริงอยู่อย่างนั้นไม่เปลี่ยนแปลงไม่ถูกจำกัดด้วยเวลาคำสอนของพระพุทธองค์คนมีปัญญาเท่านั้นที่จะเข้าใจด้วยเหตุนี้พระพุทธศาสนาจึงได้ชื่อว่าเป็นศาสนาแห่งปัญญาพระพุทธองค์ทรงให้ความสำคัญกับปัญญามากเหลือเกินเช่นตรัสว่าปัญญาโลกัสสมิปัจโชโตปัญญาเป็นดวงชวาลาในโลกหลวงพ่อเห็นด้วยไหมครับคราวนี้ลูกศิษย์เป็นฝ่ายถามบ้างใช้คำถามเดียวกับที่อาจารย์ใช้เธอมีเหตุผลอะไรจึงคิดว่าเราจะไม่เห็นด้วยล่ะแทนคำตอบอาจารย์กลับถามผมยังไม่ได้คิดว่าหลวงพ่อจะไม่เห็นด้วยนี่ครับคนเป็นศิษย์แย้งไม่คิดแล้วทำไมถามผมก็ถามไปอย่างนั้นเองครับตกลงว่าหลวงพ่อจะออกธุดงค์คืนนี้เลยหรือเปล่าครับถูกแล้วแต่ยังไม่ใช่ตอนนี้เรายังมีเรื่องที่จะต้องบอกกล่าวให้เธอทราบการธุดงค์ครั้งนี้เป็นการฝึกขั้นอุกฤษสำหรับเธอเพราะเต็มไปด้วยอันตรายนานาประการเราถึงต้องให้เธอเข้าพระสมาบัติ7 วันก่อนที่จะเดินทางมาพบเราที่นี่แต่ถึงกระนั้นก็ต้องมาทำความเข้าใจในเรื่องต่างๆอีกเพื่อความปลอดภัยในชีวิตของเธอเองก็อย่างที่ได้บอกไว้แล้วว่าเราดลใจให้เธอไปหาหลวงพ่อเดิมเพื่อที่จะได้เรียนวิชาคชศาสตร์นอกจากวิชาคชศาสตร์แล้วเธอยังได้วิชาย่นระยะทางมาอีกด้วยซึ่ง2 อย่างนี้จะเป็นประโยชน์อย่างมากสำหรับเธอในการเดินธุดงค์หลวงพ่อพูดอย่างนี้ทำให้ผมนึกถึงคำพูดของหลวงพ่อเดิมที่ท่านพูดกับผมว่าเจ้าต้องเรียนวิชาคชศาสตร์ถ้าไม่เรียนเจ้าต้องตายผมก็นึกว่าท่านขู่ผมเล่นพอมาฟังหลวงพ่อผมถึงเข้าใจว่าท่านพูดจริงมิได้ขู่แต่อย่างใดแต่ผมก็ขอสารภาพว่าผมชักจะลืมไปบ้างแล้วเพราะไม่ได้ใช้ส่วนวิชาย่นระยะทางผมใช้บ่อยจึงไม่ลืม
ลืมก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะช่วยทบทวนให้เธอปัญญาดีทั้งความจำก็เป็นเลิศไม่ต้องวิตกกังวลใดๆทั้งสิ้นเอาล่ะไหนลองบอกมาสิว่าหลวงพ่อเดิมสอนวิชาคชศาสตร์อย่างไรบ้างผมจำไม่ค่อยได้ครับหลวงพ่อแต่ที่ไม่ลืมคือท่านเล่าให้ผมฟังว่าช้างคู่พระบารมีของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนั้นมาจากบ้านพรานกระต่ายจังหวัดกำแพงเพชรนายพรานไปล่าสัตว์ได้ลูกช้างมาตัวหนึ่งเห็นลักษณะดีจึงนำมาถวายสมเด็จพระมหาธรรมราชาพระราชบิดาในสมเด็จพระนเรศวรขณะนั้นสมเด็จพระนเรศวรยังทรงพระเยาว์สมเด็จพระมหาธรรมราชาทรงพระราชทานลูกช้างแด่พระโอรสและเมื่อสมเด็จพระนเรศวรเสด็จขึ้นครองราชย์ก็ได้ทรงช้างเชือกนี้เป็นช้างคู่พระบารมีแล้วเธอรู้หรือเปล่าว่าช้างเชือกนี้มีความสำคัญต่อชาติบ้านเมืองมากสมเด็จพระนเรศวรทรงกระทำยุทธหัตถีกับพระมหาอุปราชาทรงได้ชัยชนะก็เพราะช้างช่วยอย่างไรหรือครับหลวงพ่อเดิมไม่ได้เล่าให้เธอฟังหรอกหรือไม่ได้เล่าครับแล้วอยากฟังไหมอยากครับถ้าอยากก็จะเล่าให้ฟังคืออย่างนี้ขณะที่สมเด็จพระนเรศวรทรงกระทำยุทธหัตถีกับพระมหาอุปราชาอยู่นั้นช้างพระที่นั่งเกิดเสียหลักเลยถอยหลังไปชนต้นพุทราถ้าไม่ชนต้นพุทราก็คงจะแย่เหมือนกันแต่พอได้ต้นพุทราเป็นหลักจึงใช้ขาหลังยันต้นพุทราไว้แล้วพุ่งเข้าใส่คู่ต่อสู้สมเด็จพระนเรศวรทรงใช้โอกาสนี้สอดพระของ้าวเข้าใต้พระกัจฉะของพระมหาอุปราชาแล้วทรงกระชากอย่างแรงจนพระศอกขาดสะพายแล่งและประวัติศาสตร์บันทึกไว้ว่าทรงฟันด้วยพระของ้าวจะฟันได้อย่างไรนี่ถ้าเกิดเขาอนุญาตให้เธอแก้ประวัติศาสตร์อย่าลืมแก้ตรงนี้ด้วยนะพระของ้าวด้ามยาวออกอย่างนั้นจะใช้ฟันคอคนจนขาดเป็นไปไม่ได้อ้อยังมีอีกเรื่องหนึ่งที่เธอควรจะรู้ไว้คือที่สมเด็จพระนเรศวรทรงชนะศึกสงครามทุกครั้งก็เพราะพระองค์ทรงสวดคาถาชนะมารเธอรู้จักคาถาชนะมารหรือเปล่าคือพระชัยมงคลคาถาทั้ง8 บทที่ขึ้นต้นว่าพาหุงสหัสใช่ไหมครับถูกแล้วเธอรู้ไหมว่าใครเป็นผู้รจนาไม่ทราบครับใช่พระภิกษุชาวลังกาหรือเปล่าครับพระบทสวดนี้ไทยได้มาจากศรีลังกาใครว่าศรีลังกาได้ไปจากไทยต่างหากนี่แสดงว่าเธอรู้ไม่จริงแต่เอาเธอเรายังไม่บอกเธอตอนนี้เอาไว้ปี 2529 เธอจะได้พบกับผู้ที่รจนาบทสวดนี้ท่านเป็นพระอาจารย์ของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชได้รจนาขึ้นไว้ให้สมเด็จพระนเรศวรมหาราชทรงสวดเป็นประจำเพื่อจะได้รบชนะสมเด็จพระนเรศวรไม่เคยแพ้ทัพก็ด้วยพระคาถา8 บทนี้เธอจดไว้เลยนะว่าปี 2529 เธอจะได้พบกับพระอาจารย์ของสมเด็จพระนเรศวรภิกษุวัย 45 จึงหยิบกระดาษและดินสอออกมาจากย่ามอีกครั้งทว่าแสงนวลของดวงจันทราไม่สว่างพอที่จะมองเห็นท่านจึงจุดไม้ขีดก้านหนึ่งขึ้นเมื่อจดเสร็จไม้ขีดก้านนั้นก็ไหม้หมดพอดีมีอีกเรื่องหนึ่งที่เราจะบอกเธอจะจำหรือจะจดไว้ก็ตามคือในปี 2535 ช้างของสมเด็จพระนเรศวรจะมาอยู่ที่วัดเธอท่านพระครูยังไม่ได้เก็บสมุดและดินสอใส่ย่ามจึงจุดไม้ขีดขึ้นอีกก้านหนึ่งและจัดการจดบันทึกไว้เป็นหลักฐานมิใช่ไม่เชื่อในสิ่งที่หลวงพ่อในป่าพูดหากต้องการจดไว้กันลืมและจะได้นำไปเล่าให้ลูกศิษย์ลูกหาฟังในวันข้างหน้าด้วยเอาละทีนี้ก็มาทบทวนวิชาคชศาสตร์ที่เธอร่ำเรียนมาจากหลวงพ่อเดิมเพราะคืนนี้เราจะธุดงค์ไปในป่าดงพญาเย็นด้วยกันเธอรู้จักป่าดงพญาเย็นไหมรู้จักครับหลวงพ่อถ้ารู้จักก็ลองบอกมาสิว่าเมื่อก่อนป่าแห่งนี้ชื่ออะไรแล้วทำไมจึงเปลี่ยนมาเป็นดงพญาเย็นท่านพระครูตอบไม่ได้ด้วยไม่เคยได้ยินได้ฟังมาก่อนค
ครั้นจะตอบตามตรงว่าไม่รู้ก็เกรงว่าจะถูกหลวงพ่อในป่าตำหนิติเตียนจึงจำเป็นต้องใช้เห็นหนอเข้าช่วยแล้วเห็นหนอก็ส่งคำตอบให้ในวินาทีนั้นท่านตอบหลวงพ่อดำว่าแต่เดิมป่าดงพญาเย็นมีชื่อว่าดงพญาไฟครั้นถึงรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระมหากษัตริย์พระองค์ที่5แห่งราชวงศ์จักรีทรงดำริว่าชื่อพญาไฟฟังดูร้อนน่าพรั่นพรึงจึงทรงเปลี่ยนมาเป็นพญาเย็นให้ฟังดูร่มเย็นและไม่น่ากลัวป่าดงพญาไฟจึงกลายมาเป็นดงพญาเย็นนับแต่บัดนั้นผมตอบคำถามของหลวงพ่อแล้วครับดีมากถึงเธอจะใช้เห็นหนอช่วยตอบเราก็ไม่ว่าอะไรดีเสียอีกที่เธอรู้จักใช้อย่าลืมนะว่าเห็นหนอนั้นมีค่าหลายร้อยหลายพันล้านหรือถ้าจะพูดให้ถูกกว่านั้นก็ต้องว่าเห็นหนอหาค่าบ่มีได้หาค่าบ่มีได้ก็แปลว่าไม่มีค่าสิครับหลวงพ่อท่านพระครูตั้งใจจะยั่วย้าตามใจเธอจะเข้าใจอย่างที่พูดก็ได้แต่เราก็รู้ว่าจริงๆแล้วเธอรู้หลวงพ่อรู้ได้อย่างไรครับเราก็ใช้เห็นหนอเหมือนกับเธอนั่นแหละเห็นหนอก็คือปัญญานี่เราหมายถึงเห็นหนอที่เป็นของแท้เท่านั้นนะหมายความว่าเห็นหนอมีทั้งของแท้และของเทียมหรือครับคราวนี้ท่านไม่รู้จริงๆถูกแล้วมันเป็นธรรมดาของโลกนะมีของแท้ก็ต้องมีของเทียมเหมือนมีหลวงพ่อทวดก็ต้องมีหลวงพ่อเทียบหลวงพ่อเทียมต่อไปในวันข้างหน้าพระเทียมจะเต็มวัดเต็มวาเลยละทั้งสมภารทั้งลูกวัดเป็นพระเทียมทั้งนั้นพระแท้จึงหายากแต่เธอจำไว้อย่างหนึ่งว่าอะไรที่หายากสิ่งนั้นต้องมีค่ามหาศาลไม่จริงเสมอไปกระมังครับหลวงพ่ออย่างขี้ฟันเสือนี่หายากแต่ก็ไม่มีค่าเพราะไม่มีใครเขาต้องการขายก็คงไม่มีใครซื้อลูกศิษย์แซงไม่เห็นด้วยกับอาจารย์แท้จริงตั้งใจจะยั่วเย้าอย่าเพิ่งชักไปให้เรือเสียหลวงพ่อดำปรามท่านพระครูเลยยิ้มเขินๆอยู่ในความมืดแต่ไม่มิดเพราะมีแสงนวลของดวงสัสิธรสาดส่องลงมาจากฟากฟ้าเบื้องบูรพาทิตย์เรากำลังจะบอกเธอว่าเห็นหนอที่เป็นของแท้ก็คือตัวปัญญาส่วนเห็นหนอที่เป็นของเทียมเป็นสัญญาแล้วเราจะรู้ได้อย่างไรครับว่าเมื่อไรมันเป็นของแท้เมื่อไรเป็นของเทียมถามเพื่อทดสอบภูมิรู้และภูมิธรรมของอาจารย์เอาละทั้งที่เรารู้ว่าที่เธอถามมาก็เพื่อจะลองภูมิเราอันที่จริงเธอทราบคำตอบแล้วแต่เราก็จะแกล้งโง่เธอจำไว้นะเวลาไปสอนลูกศิษย์บางครั้งเธอจะต้องแกล้งโง่ถึงเธอจะรู้หมดทุกเรื่องก็ไม่จำเป็นต้องแสดงให้คนอื่นเขารู้ว่าเธอรู้โบราณท่านสอนไว้ว่าโง่บ่เป็นใหญ่ฉะนั้นเธอจะต้องโง่เป็นเพราะในวันข้างหน้าเธอจะได้เป็นใหญ่ผมจะได้เป็นนายกรัฐมนตรีหรือครับศิษย์ไม่ไหวยั่วเธอจะเป็นยิ่งกว่านายกรัฐมนตรีเสียอีกเอาเถอะเมื่อถึงเวลาเธอก็จะรู้เองแต่ตอนนี้เธอจะต้องฝึกฝนอบรมศีลสมาธิปัญญาให้แก่กล้าที่ภาษาพระเรียกว่ารมกายจิตให้ถึงพร้อมเพื่อที่จะเผชิญกับปัญหาในวันข้างหน้าในอนาคตภัยบ่อนเบียนพระศาสนาจะมีมากขึ้นหากภิกษุซึ่งได้ชื่อว่าเป็นผู้รักษาพระศาสนาไม่อบรมกายจิตให้ถึงพร้อมก็จะขจัดปัดเป่าภัยให้พระศาสนาไม่ได้เธอจะต้องเตรียมพร้อมท่านย้ำครับผมจะทำตามที่หลวงพ่อแนะนำเพราะผมคิดและตัดสินใจแน่วแน่แล้วว่าทั้งชีวิตผมอุทิศให้กับพระศาสนาหลวงพ่อต้องอยู่กับผมนะครับหากผมมีปัญหาหนักหนาสาหัสอะไรที่ผมไม่สามารถแก้ได้หลวงพ่อโปรดเมตตาช่วยผมด้วยต้องช่วยอยู่แล้วเราไม่เคยทอดทิ้งศิษย์จำไว้ว่าถ้าเธอต้องการพบเราก็ให้เข้าพระสมาบัติแล้วเราจะมาช่วยทุกวันนี้เราก็ช่วยอยู่นะเพียงแต่ไม่มีใครรู้ว่าเราช่วยอย่างไรเวลาที่คนดีตกทุกข์ได้ยาก
เราจะช่วยทุกครั้งแล้วคนชั่วล่ะครับหลวงพ่อไม่ช่วยเขาหรือครับคนชั่วเขาไม่ต้องการความช่วยเหลือจากเราคนพวกนี้เขาเป็นมิจฉาทิฏฐิเขาไม่เชื่อเราไม่เชื่อเรื่องบาปบุญคุณโทษถึงพระพุทธเจ้าจะมาโปรดเขาก็จะไม่ฟังเพราะอะไรจึงเป็นเช่นนั้นครับเพราะกรรมนะสิเธอรู้ไม่ใช่หรือเมื่อพระพุทธองค์ทรงบรรลุจุตูปปาตญาณทรงได้ทิพยจักษุเห็นปวงสัตว์เวียนว่ายอยู่ในสังสารวัฏตามอำนาจแห่งกรรมจึงทรงเปล่งพระอุทานว่ากรรมุนาวัตตีโลโกสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมที่เธอต้องมาเดินธุดงค์ก็เป็นกรรมเช่นกันแต่เป็นกรรมดีภิกษุผู้มีวัยคงที่กล่าวน้ำเสียงของท่านนุ่มนวลชวนฟังหากก็แฝงไว้ด้วยอำนาจลึกลับผิดกับเสียงคนธรรมดาสมภารวัดป่ามะม่วงฟังอย่างดื่มด่ำเพลิดเพลินดุจได้ย้อนอดีตเข้าไปสู่ในยุคพุทธกาลนั่นเทียวหลวงพ่อยังไม่ได้ตอบคำถามผมเลยนะครับคำถามอะไรคือเมื่อกี้ที่หลวงพ่อบอกว่าเห็นหนอมีทั้งของแท้และของเทียมผมจึงเรียนถามว่าเราจะทราบได้อย่างไรว่าเมื่อไรมันเป็นของแท้เมื่อไรมันเป็นของเทียมหลวงพ่อยังไม่ได้ตอบผมเลยครับศิษย์ช่วยทบทวนความจำถ้าเธอเป็นเราเธอจะตอบว่าอย่างไรล่ะผมไม่กล้าเป็นหลวงพ่อหรอกครับสำนวนหนังจีนเขาว่ามิบังอาจผมมิบังอาจครับสมมุติว่าเธอเป็นก็แล้วกันผมไม่ชอบสมมุติครับชอบปรมัตถ์ศิษย์แซงตอบให้วกวนเธอไม่ชอบสมมุติแต่เธอก็อยู่ในโลกแห่งสมมุติลองพิจารณาดูสิโลกนี้มีอะไรแท้จริงบ้างเธอคิดถูกที่ชอบปรมัตถ์แต่อย่าลืมว่าเราจะเข้าถึงปรมัตถ์ได้ก็ต้องผ่านสมมุติก่อนฉะนั้นเธอตอบคำถามได้แล้วผมไม่มีทางเลือกเลยหรือครับก็นี่แหละทางเลือกของเธอเป็นทางเลือกที่เราเป็นคนเลือกให้ฉะนั้นรีบตอบมาเสียดีๆถ้าเช่นนั้นผมเห็นจะต้องตอบเสียแล้วคือผมมีความเข้าใจตรงกับหลวงพ่อที่ว่าเห็นหนอที่เป็นของแท้นั้นก็คือตัวปัญญาซึ่งเป็นดังแสงสว่างส่องทางที่มืดมิดด้วยอวิชชาให้แก่เราจะรู้ว่ามันเป็นของแท้ก็ต่อเมื่อเราเจริญวิปัสสนาจนเกิดปัญญาส่วนเห็นหนอที่เป็นของเทียมนั้นเป็นสัญญาเกิดขณะที่เราเจริญสมถะซึ่งจะมาในรูปของมิติต่างๆอย่างคนที่นั่งแล้วเห็นนรกเห็นสวรรค์เห็นอะไรต่อมิอะไรให้เปรอะไปหมดแล้วก็เที่ยวไปคุยฟุ้งว่าตัวสำเร็จแล้วพวกที่ได้เห็นหนอแบบหลังนี่มีมากมายเลยครับหลวงพ่อแล้วคนพวกนี้ก็จะมาคุยอวดกันหารู้ไม่ว่าที่อวดกันน่ะของเทียมทั้งนั้นเอาละทีนี้เธอก็เห็นความสำคัญของปัญญาแล้วใช่ไหมเห็นหรือยังว่าแสงแห่งปัญญานั้นสว่างกว่าแสงอาทิตย์และแสงจันทร์แสงอาทิตย์ส่องสว่างเฉพาะกลางวันส่วนแสงจันทร์ก็ส่องสว่างเฉพาะกลางคืนแต่แสงแห่งปัญญาสว่างไสวตลอดกาลทำให้เราเห็นความจริงได้แม้อยู่ในที่มืดบทที่77ติฏฐกรกลางดึกคืนนั้นหลวงพ่อในป่ากับพระครูเจริญพากันเดินทางไปยังดงพญาเย็นภิกษุรัตตัญญูบอกท่านพระครูว่าที่ต้องไปยังป่าแห่งนั้นก็เพื่อจะให้ผู้เป็นศิษย์ได้ฝึกฝนตนจนชินกับความยากลำบากและฝึกการอยู่อย่างไม่ขาดสติเนื่องจากดงพญาเย็นเต็มไปด้วยภัยอันตรายนานาประการ
หากขาดสติเมื่อใดเมื่อนั้นอาจได้รับพยันตรายถึงแก่ชีวิตได้อย่าลืมนะถ้าไม่จำเป็นไม่ต้องใช้คาถาย่นระยะทางหลวงพ่อดำกำชับขณะเดินนำหน้าศิษย์ไปในความมืดสลัวถ้าจำเป็นก็ใช้ได้ใช่ไหมครับแล้วผมจะทราบได้อย่างไรว่าเมื่อไรจำเป็นเมื่อไรไม่จำเป็นลูกศิษย์พยายามจะยั่วเอาไว้ให้อยู่ในดุลพินิจของเธอก็แล้วกันถ้าเธอเห็นว่าจำเป็นก็ใช้ถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องใช้อาจารย์ตอบเสียงเรียบไม่สนใจในคำยั่วเย้าของศิษย์แล้วผมต้องกราบเรียนให้หลวงพ่อทราบก่อนหรือเปล่าครับจะได้ไม่พลัดกันคราวนี้ท่านพระครูอยากรู้จริงๆไม่ต้องเรารับรองว่าจะไม่พลัดกับเธอไม่ว่าเธอจะใช้คาถาหรือไม่ใช้ก็ตามอ้อมีอีกอย่างที่เราจะบอกแต่ก่อนอื่นตอบเรามาก่อนว่าสมเด็จโตท่านบอกอะไรไว้ตอนที่เธอพบท่านที่ประเทศศรีลังกาหลวงพ่อทราบด้วยหรือครับว่าผมได้พบกับท่านทำไมเราจะไม่รู้ล่ะอะไรบ้างที่เกี่ยวกับเธอแล้วเราไม่รู้คนที่จะมาเป็นศิษย์เราจะต้องรู้จักเขาดีรู้ทั้งอดีตชาติและปัจจุบันชาติของเขาฉะนั้นจึงไม่มีอะไรที่เกี่ยวกับเธอแล้วเราไม่รู้ถ้าฉะนั้นหลวงพ่อก็รู้ว่าสมเด็จโตท่านบอกอะไรผมไว้ในเมื่อหลวงพ่อรู้แล้วทำไมจึงมาถามผมล่ะครับที่ถามเพราะต้องการทบทวนความจำให้เธอนั่นต่างหากอย่ามัวพิริพิไรตอบมาเสียดีๆว่าท่านบอกอะไรท่านบอกหลายเรื่องครับหลวงพ่ออยากทราบเรื่องไหนผมจะได้ตอบให้ตรงจุดไม่เช่นนั้นหลวงพ่อก็จะหาว่าผมพูดอ้อมค้อมท่านบอกเธอใช่ไหมว่าคิดถึงท่านก็คิดถึงเรานี่แหละที่เราต้องการให้เธอจำและนำไปใช้ในยามคับขันหมายความว่าเมื่อถึงคราวคับขันสมเด็จโตท่านจะมาช่วยผมถ้าผมคิดถึงท่านอย่างนั้นใช่ไหมครับแล้วหลวงพ่อจะไม่ช่วยผมหรือครับในเมื่อหลวงพ่อกับผมเดินทางไปด้วยกันหรือว่าหลวงพ่อคิดจะทอดทิ้งผมยังไม่แกร่งกล้าพอที่จะเดินในป่าดงพญาเย็นแต่เพียงผู้เดียวนะครับหากถูกทอดทิ้งผมคงมอดม้วยมรณาชีวาวายแวบเป็นประแปบปิ้งอย่างแน่นอนท่านใช้สำนวนที่ใช้มาจนชินอย่าเพิ่งตีตนไปก่อนไข้เลยเราไม่ทอดทิ้งศิษย์หรอกนะเพียงแต่จะสอนให้เธอรู้วิธีแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ทันท่วงทีเท่านั้นเองที่สมเด็จโตท่านพูดว่าคิดถึงท่านก็คิดถึงเรามีความหมายลึกซึ้งมากขอให้เธอจำไว้ว่าครูบาอาจารย์ท่านจะไม่ทิ้งศิษย์โดยเฉพาะครูบาอาจารย์ที่เป็นพระอริยเจ้าเธอโชคดีที่มีโอกาสได้ฝากเนื้อฝากตัวเป็นศิษย์ของพระอริยเจ้าหลายองค์ไม่ว่าจะเป็นสมเด็จโตหรือหลวงพ่อสดหรือหลวงพ่อเดิมพูดยังไม่ทันจบท่านพระครูก็ต่อให้ว่าหรือหลวงพ่อดำเอาเธอจะหลวงพ่ออะไรก็แล้วแต่ขอให้เธอคิดถึงท่านแล้วท่านจะช่วยเธอได้ส่วนจะคิดถึงองค์ไหนนั้นก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์เมื่อถึงเวลาเธอจะรู้เองว่าควรจะคิดถึงหลวงพ่อองค์ไหนภิกษุรัตตัญญูพูดเป็นปริศนาผมเห็นจะต้องคิดถึงหลวงพ่อดำก่อนองค์อื่นๆแน่นอนอย่าเพิ่งพูดในโลกนี้ไม่มีอะไรแน่ความแน่นอนที่แท้ก็คือความไม่แน่นอนเอาละเราขอไว้เท่านี้แหละสิ่งสำคัญที่สุดในการเดินป่าคือต้องมีสติรู้ตัวทั่วพร้อมอยู่ตลอดเวลาอย่าอยู่อย่างขาดสติแม้นาทีเดียวแล้วคืนนี้ผมจะได้นอนไหมครับเธอยังห่วงเรื่องนอนอีกหรือจะว่าห่วงก็ไม่ใช่จะว่าไม่ห่วงก็ไม่เชิงครับผมเป็นมนุษย์เดินดินกินข้าวก็ต้องห่วงสังขารเป็นธรรมดาเพราะผมยังต้องใช้เขาแล้วเขาก็ไม่ใช่เครื่องจักรเครื่องกลอะไรแม้เครื่องจักรเครื่องกลก็ยังต้องพักเครื่องบ้างที่ผมพูดอย่างนี้ไม่ได้แปลว่าผมเป็นคนงกนอนนะครับโยมยายไม่สอนอย่างนั้นจะว่าไปแล้วที่ผมได้ดิบได้ดีมาจนทุกวันนี้ก็เพราะโยมยายสอนไว้ดีท่านยกความดีให้โยมยายสุดที่รักตัวเธอก็รักดีด้วยนั่นแหละถ้าเธอไม่รักดีแล้วคนอื่นจะสั่งจะสอนอย่างไรก็เอาดีไม่ได้ต
ามคำสอนเกี่ยวกับเรื่องกรรมในพระพุทธศาสนานั้นแต่ละคนมีกรรมเป็นของตนกรรมดีกรรมชั่วตัวเองทำให้ตัวเองเวลาเธอสวดมนต์ทำวัดเย็นเธอต้องพิจารณาใช่ไหมที่เรียกว่าอภินหาปัจจเวกน่ะไหนลองบอกมาสิอภินหาปัจจเวกข้อที่5มีอะไรบ้างกรรมัสสโกมหิเรามีกรรมเป็นของตนกรรมัตตยาโทเราจะต้องรับผลของกรรมกรรมโยนิเรามีกรรมนำมาเกิดกรรมพันธุเรามีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์พวกพ้องกรรมปฏิสรโนเรามีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยยังกรรมังกริสามิเรากระทำกรรมอันใดไว้กัญญานังวาปาปะกังวาเป็นบุญหรือเป็นบาปตัสสะทายาโทภวิสามิเราจะต้องรับผลของกรรมนั้นภิกษุวัย45ว่าอย่างคล่องปากนี่แหละคือสิ่งที่บรรพชิตและคฤหัสถ์พึงพิจารณาเนืองๆโดยเฉพาะท่อนสุดท้ายที่ว่ายังกัมมังกริสามิกัญญานังวาปาปะกังวาตัสสะทายาโทภวิสามิตรงนี้แหละที่จะย้ำเตือนเราว่ากรรมดีกรรมชั่วเราทำให้ตัวเองไม่มีใครมาทำให้เราเมื่อเราเป็นผู้ทำเราก็ต้องเป็นผู้รับผลของกรรมนั้นด้วยตัวเราเองไม่ว่าจะเป็นผลดีหรือผลชั่วพระพุทธเจ้าทรงมีพระปัญญาลึกซึ้งมากทรงมองเห็นอย่างทะลุปลุกโปร่งถึงเหตุปัจจัยในธรรมชาติสิ่งที่พระพุทธองค์ทรงสอนเป็นเรื่องของเหตุปัจจัยในธรรมชาติทั้งสิ้นไม่ได้เอามาจากฟากฟ้าป่าหิมพานต์ที่ไหนธรรมะก็คือธรรมชาตินั่นเองน่าเสียดายที่ผมเกิดห่างจากพระพุทธองค์ตั้ง 2,500 กว่าปีหากเกิดใกล้เคียงกับพระองค์ก็คงเข้าใจหลักธรรมคำสอนได้ลึกซึ้งกว่านี้หลวงพ่อล่ะครับห่างจากพระพุทธองค์กี่ปีท่านพระครูพยายามที่จะพิสูจน์ให้รู้แน่ว่าภิกษุรัตตัญญูองค์นี้จะใช่พระอุตตระหรือไม่หากท่านตอบว่า200 ปีก็แสดงว่าใช่จะกี่ปีไม่สำคัญที่ความสนใจต่างหากคนที่เขาไม่สนใจต่อให้เกิดร่วมสมัยกับพระองค์เขาก็ไม่ยอมรับนับถือไม่เลื่อมใสศรัทธาเช่นพวกเจ้าลัทธิต่างๆที่เรียกว่าติฏฐกรนั่นแหละติฏฐกรแปลว่าเจ้าลัทธิหรือครับศิษย์ถามด้วยไม่เคยได้ยินได้ฟังมาก่อนถูกแล้วอาจารย์ตอบโดยไม่หันมามองผมเคยได้ยินชื่อเจ้าลัทธิ6 คนที่ใครๆก็พากันเรียกว่าครูทั้ง6คนเหล่านี้เป็นเจ้าลัทธิร่วมสมัยกับพระพุทธเจ้าแต่ไม่เลื่อมใสในพระพุทธองค์เพราะเป็นผู้ดิ่งในความคิดของตนพวกเขาจึงต้องพลาดโอกาสอันดีไปอย่างน่าเสียดายแบบนี้ต้องเรียกว่าใกล้เกลือกินด่างใช่ไหมครับก็คงจะอย่างนั้นว่าแต่ว่าเธอรู้หรือไม่ว่าครูทั้ง6มีใครบ้างในพระไตรปิฎกก็บอกไว้เธอเคยอ่านหรือเปล่าเคยครับแต่ผมจำไม่ได้ว่าอยู่เล่มที่เท่าไรจำได้แต่ว่าพระพุทธเจ้าทรงระบุนามคณาจารย์ทั้ง6 คนและทรงแสดงให้เห็นว่าแต่ละคนมีความเห็นผิดอย่างไรบ้างถ้าผมจำไม่ผิดติฏฐกรหรือครูทั้ง6ได้แก่บูรณกัสสปะมัคคลิโคสารอชิตเกศกรรมพลปกุฏทกัจจายนะสัญชัยเวรัตบุตรและนิครนนาตบุตรผมตอบถูกหรือเปล่าครับก็ไม่ผิดนี่นะแล้วเธอรู้ไหมว่าในบรรดาครูทั้ง6ที่กล่าวนามมานี้ใครมีบทบาทเกี่ยวข้องกับพระพุทธองค์มากที่สุดนิครนนาตบุตรใช่หรือเปล่าครับเธอมีเหตุผลอันใดจึงกล่าวเช่นนั้นเหตุผลก็คือนิครนนาตบุตรหรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่ามหาวีระนั้นเป็นศาสดาของศาสนาเชนคอยแข่งดีแข่งเด่นกับพระพุทธองค์มาโดยตลอดเคยส่งนางจินจามานวิกามาใช้แผนทำลายพระพุทธศาสนาบังเอิญไม่สำเร็จมิฉะนั้นชาวโลกคงไม่รู้จักศาสนาของพระสมณโคดมบาปกรรมที่นางกระทำยังผลให้นางถูกธรณีสูบในวันนั้นทีเดียววันที่นางคิดว่าชนะแล้วหลังจากที่ใช้เวลาถึง9 เดือนสร้างสถานการณ์เพื่อหลอกให้คนเชื่อไม่มีใครทำลายพระพุทธศาสนาได้เพราะพระธรรมคำสอนของพระพุทธองค์บริสุทธิ์หมดจด
ไม่มีใครจะมาทำให้แปดเปื้อนได้ในอนาคตจะมีนักบวชพวกหนึ่งที่พยายามจะตั้งตนเป็นศาสดาแข่งกับพระพุทธเจ้าแล้วก็จะมีพวกมิจฉาทิฏฐิยอมตนเป็นสาวกพวกเขาต้องการจะครองโลกเพราะอำนาจของโลภะและอวิชชาชักนำไปแต่ในที่สุดเขาก็ไปไม่รอดเมื่อกรรมของเขาปรากฏเขาก็จะทุกข์ทนหม่นไหม้ร้อนรนกระวนกระวายจนหาความสุขมิได้เลยนี่เป็นวิบากของกรรมในชาตินี้แล้วชาติหน้าเขาจะเป็นอย่างไรครับผมหมายถึงว่าเมื่อลาลับดับชีพแล้วเขาจะต้องไปชดใช้กรรมอีกหรือไม่กรรมที่ทำกับพระพุทธศาสนาพอกับอนันตริยกรรมเชียวนะเพราะฉะนั้นผู้กระทำจะต้องได้รับกรรมทั้งในชาตินี้ชาติหน้าและชาติต่อๆไปจนกว่าจะชดใช้กรรมหมดแสดงว่ากรรมนั้นเป็นทั้งทิฏฐธรรมเวทนียกรรมอุปปัชชเวทนียกรรมและอัปราปริยเวทนียกรรมเลยหรือครับแล้วโอกาสที่จะเป็นอโหสิกรรมมีไหมครับมีแต่โอกาสที่ว่านั้นเป็นไปได้ยากมากกล่าวคือจะกลายเป็นอโหสิกรรมได้ในกรณีเดียวคือบุคคลผู้นั้นจะต้องเจริญอริยมรรคมีองค์8กระทั่งบรรลุพระนิพพานกรรมนั้นจึงจะกลายเป็นอโหสิกรรมถ้าเช่นนั้นก็แทบไม่มีโอกาสเลยนะสิครับเพราะการที่คนมิจฉาทิฏฐิจะมาเจริญอริยมรรคมีองค์8นั้นเป็นเรื่องยากมากยากกว่าเข็นครกขึ้นเขายากกว่างมเข็มในมหาสมุทรหลายร้อยเท่าผมว่าคนที่ทำกรรมหนักถึงปานนี้ไม่น่าจะบรรลุพระนิพพานได้นะครับหนักกว่านี้ก็ยังมีนะแล้วเขาก็ยังมีโอกาสที่จะบรรลุพระนิพพานได้ในอนาคตอย่าลืมว่าคนเราไม่ได้ทำกรรมดีอย่างเดียวหรือกรรมชั่วอย่างเดียวแต่จะทำกรรมดีบ้างกรรมชั่วบ้างปะปนกันไปอย่างพระเทวทัตถึงท่านจะทำอนันตริยกรรมถึง2 อย่างคือทำร้ายพระพุทธเจ้าจนถึงพระโลหิตห่อขึ้นและยังสงให้แตกกันท่านจะต้องไปชดใช้กรรมในนรกอเวจีนานแสนนานถึงขณะนี้ท่านก็ยังอยู่ในอเวจีแต่เมื่อท่านพ้นกรรมจากนรกอเวจีแล้วท่านก็จะได้ตรัสรู้เป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าคือท่านไม่ได้บรรลุพระนิพพานอย่างเดียวแต่ได้เป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าอีกด้วยเพราะอานิสงส์ที่ได้ถวายชีวิตเป็นพุทธบูชาตอนถูกธรณีสูบลงไปถึงคอท่านเกิดสำนึกบาปได้จึงกล่าวคำบูชาพระพุทธเจ้าและขอถวายชีวิตเป็นพุทธบูชาจากนั้นธรณีได้สูบท่านจมหายไปแต่ข้อเรียกร้องของท่านที่เรียกว่าวัตถุ5 ประการนั้นยังมีอิทธิพลต่อบรรพชิตและคฤหัสถ์มาจนถึงปัจจุบันโดยเฉพาะเรื่องการเกิดอาหารมังสวิรัตินั้นมีคนนำมาปฏิบัติกันมากเพราะเข้าใจผิดคิดว่าเป็นเรื่องที่พระพุทธองค์ทรงบัญญัติขึ้นมาเธอจำได้หรือเปล่าวัตถุ5 ประการที่พระเทวทัตทูลขอจากพระพุทธเจ้ามีอะไรบ้างคราวนี้อาจารย์ต้องการทดสอบความรู้ของศิษย์จำได้ครับอยู่ในพระไตรปิฎกเล่มที่7แต่หน้าที่เท่าไรผมจำไม่ได้แล้วครับตอนผมเป็นเด็กผมชอบเกโรงเรียนเลยเรียนไม่ทันเพื่อนแต่ความจำดีมากถูกครูด่าอย่างไรผมจำได้หมดอย่างเช่นเวลาที่ครูสอนผมก็ไม่รู้ว่าเรื่องที่ครูกำลังสอนอยู่ในหนังสือหน้าไหนเลยถามขึ้นว่าอยู่หน้าอะไรครับครูตอบทันทีว่าหน้าโง่ตั้งแต่นั้นผมไม่ถามอีกเลยแล้วก็ไม่เรียนด้วยและจำมาจนบัดนี้ไหนบอกมาสิว่าวัตถุ5 ประการมีอะไรบ้างอาจารย์ถามอีกศิษย์จึงตอบเป็นการเป็นงานว่าข้อ 1ภิกษุทั้งหลายพึงถือการอยู่ป่าเป็นวัดตลอดชีวิตรูปใดอาศัยบ้านอยู่รูปนั้นพึงต้องโทษข้อ 2ภิกษุทั้งหลายพึงเที่ยวถือบิณฑบาตเป็นวัดตลอดชีวิตรูปใดยินดีกิจนิมนต์รูปนั้นพึงต้องโทษข้อ 3ภิกษุทั้งหลายพึงถือผ้าบางสุกุลเป็นวัดตลอดชีวิตรูปใดยินดีขหบดีจีวรรูปนั้นพึงต้องโทษข้อ 4ภิกษุทั้งหลายพึงถือการอยู่โคนไม้เป็นวัดตลอดชีวิตรูปใดเข้าอาศัยที่มุงบังรูปนั้นพึงต้องโทษ
ข้อ 5. ภิกษุทั้งหลายไม่พึงฉันปลาและเนื้อตลอดชีวิตรูปใดฉันปลาและเนื้อรูปนั้นพึงต้องโทษนี่คือวัตถุ5ประการครับแล้วพระพุทธองค์ทรงอนุญาตหรือไม่อาจารย์ถามอีกศิษย์ก็ตอบเป็นการเป็นงานอีกว่าครั้นพระเทวทัตทูลขอวัตถุ5ประการดังกล่าวนี้แล้วพระผู้มีพระภาคไม่ทรงกล่าวอนุญาตขณะเดียวกันก็ไม่ทรงกล่าวห้ามพระองค์เพียงแต่รับสั่งกับพระเทวทัตว่าขอให้เป็นไปตามความปรารถนาของภิกษุกล่าวคือรูปใดปรารถนาจะถือการอยู่ป่าเป็นวัดก็ทำได้หรือรูปใดปรารถนาอยู่ในบ้านก็ไม่ถือว่ามีโทษข้อ 2 ข้อ 3 ก็ทำนองเดียวกันส่วนข้อ 4พระพุทธเจ้าตรัสว่าพระองค์อนุญาตโคนไม้เป็นเสนาสนะ8 เดือนและข้อสุดท้ายพระองค์อนุญาตปลาและเนื้อที่บริสุทธิ์โดยส่วน3คือไม่เห็นไม่ได้ยินไม่รังเกียจพระผู้มีพระภาครับสั่งว่าอย่างนี้แต่พระเทวทัตคิดว่าพระพุทธองค์ไม่ทรงอนุญาตวัตถุ5ประการที่ตนขอจึงไปประกาศแก่เหล่าภิกษุว่าพวกตนทูลขอวัตถุ5ประการแต่พระผู้มีพระภาคไม่ทรงอนุญาตและแม้ว่าพระองค์ไม่ทรงอนุญาตพวกตนก็จะสมาทานประพฤติตามวัตถุ5ประการนี้เพื่อแสดงถึงความเป็นผู้มักน้อยเมื่อพระเทวทัตประกาศเช่นนี้ประชาชนทั้งหลายมีปฏิกิริยาอย่างไรบ้างประชาชนทั้งหลายก็แบ่งออกเป็น2 พวกครับคือพวกที่ไม่มีศรัทธาไม่เลื่อมใสเพราะไร้ปัญญาก็พากันพูดว่าพวกพระเทวทัตเป็นผู้มักน้อยส่วนพระสมณโคดมเป็นผู้มักมากแต่พวกที่มีศรัทธาเลื่อมใสซึ่งเป็นพวกฉลาดมีปัญญาต่างพากันเพ่งโทษพระเทวทัตว่าเป็นผู้ทำลายสงฆ์จึงพากันไปกราบทูลพระพุทธเจ้าว่าพระเทวทัตพยายามทำลายสงฆ์พระพุทธองค์ตรัสถามพระเทวทัตว่าจริงหรือไม่พระเทวทัตทูลตอบว่าจริงพระผู้มีพระภาคผู้ทรงเปี่ยมด้วยพระมหากรุณาคุณทรงห้ามไม่ให้พระเทวทัตกระทำเช่นนี้พระองค์ตรัสว่าอย่าเลยเทวทัตเธออย่าชอบใจการทำลายสงฆ์เพราะการทำลายสงฆ์มีโทษหนักนักผู้ใดทำลายสงฆ์ผู้พร้อมเพรียงกันย่อมประสบโทษตั้งกับย่อมไหม้ในนรกตลอดกับแต่พระเทวทัตดื้อดึงไม่เชื่อฟังพระพุทธองค์จึงต้องลงอเวจีแต่ก็ยังดีนะครับที่ท่านยังมีโอกาสจะได้เป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าในอนาคตหลวงพ่อไม่รู้สึกเหนื่อยบ้างหรือครับที่เดินไปพูดไปอย่างนี้เธอเหนื่อยแล้วใช่ไหมล่ะอาจารย์ถามอย่างรู้ทันครับแต่ก็พอทนหลวงพ่อล่ะครับรู้สึกเหนื่อยบ้างไหมครับเราพ้นจากความรู้สึกเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้ามานานนักหนาแล้วคือคำตอบของภิกษุรัตตัญญูองค์นั้นบทที่80อาหารทิพย์เวลาตี 4ท่านพระครูตื่นนอนตามปกติแม้ว่ายังไม่หายเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าและอยากนอนต่อหากก็ต้องฝืนใจการออกธุดงค์ก็เพื่อต้องการมาขัดเกลาถ้ามัวเห็นแก่ความสุขเล็กๆน้อยๆจากการนอนก็จะพลาดโอกาสในการบรรลุธรรมอันควรได้ควรถึงป่าทั้งป่าเงียบสงัดเพราะพวกสิงสาราสัตว์ยังคงตกอยู่ในห้วงนิทรารมจวนรุ่งสางนั่นแหละจึงจะตื่นเพื่อออกหาอาหารตามสัญชาตญาณของมันสัตว์บางตัวขณะกำลังหาอาหาร
ก็อาจตกเป็นอาหารของสัตว์อื่นได้เหมือนกันพวกมันมีชีวิตที่ต้องเสี่ยงกับความเป็นความตายตลอดเวลาหาความปลอดภัยมิได้หากไม่ตายด้วยสัตว์อื่นก็อาจตายด้วยน้ำมือของมนุษย์นอกจากนี้ก็ยังมีภัยธรรมชาติที่จะต้องเผชิญอย่างไม่มีทางหลบเลี่ยงโดยเฉพาะภัยจากไฟป่าซึ่งฆ่าชีวิตพวกมันไปคราวละมากๆเดรัจฉานมีกรรมเช่นนี้เองหนอตื่นนอนแล้วภิกษุวัย45จึงปฏิบัติกรรมฐานด้วยการนั่งภาวนา2 ชั่วโมงเต็มออกจากกรรมฐานแล้วจึงแผ่เมตตาและอุทิศส่วนกุศลไปยังสรรพสัตว์จากนั้นจึงกู้กรดและเก็บอย่างเรียบร้อยพร้อมที่จะเดินทางต่อไปนกกาเริ่มออกหากินท่านเองก็รู้สึกหิวหากก็ยังไม่รู้ว่าจะได้อาหารมาจากที่ใดครั้นได้ยินเสียงน้ำไหลดังอยู่ใกล้ๆจึงเดินไปยังทิศทางที่มาของเสียงประเดี๋ยวหนึ่งก็พบน้ำตกใสเล็กๆน้ำใสสะอาดน่าอาบท่านวางสัมภาระไว้ตรงโขดหินแล้วเดินลงไปล้างหน้าล้างตาและส่งน้ำเสร็จสับรู้สึกสดชื่นสบายเนื้อสบายตัวความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าทุเลาเบาบางลงนุ่งห่มผ้า3 ผืนอย่างเรียบร้อยแล้วจึงออกเดินทางเพื่อตามหาอาจารย์ของท่านเดินไปได้ไม่นานก็พบภิกษุรัตตัญญูนั่งขัดสมาธิอยู่ใต้ต้นไทรใบดกหนารากย้อยห้อยระยะลงรายรอบโคนต้นภิกษุวัย45เห็นกรดและบาทของอาจารย์แขวนอยู่ที่กิ่งไทรเหมือนตอนพบท่านที่ขอนแก่นเมื่อ20 ปีก่อนจึงวางสัมภาระลงแล้วกราบอาจารย์3 ครั้งหลวงพ่อดำลืมตาทักทายว่าเป็นอย่างไรบ้างหลับสบายดีไหมตั้งแต่บวชมา20 กว่าปีผมยังไม่เคยหลับสบายเลยครับหลวงพ่อโดยเฉพาะเมื่อคืนนี้แทบจะไม่ได้หลับเลยหลวงพ่อก็รู้ว่าอะไรเป็นอะไรแต่ก็ยังแกล้งถามผมท่านทำทีเป็นตัดพ้อแต่เธอก็ผ่านอุปสรรคมาได้นั่นเพราะหลวงพ่อเดิมกับสมเด็จโตท่านมาช่วยผมต่างหากละครับถ้ารอให้หลวงพ่อช่วยผมคงมอดม้วยมรณาชีวาวายแวบเป็นประแปดปิ้งไปแล้วศิษย์จงใจเล่าทั้งที่รู้ว่าอาจารย์รู้เธอแน่ใจหรือว่าเราไม่ได้ช่วยแน่ใจครับแน่ใจ100%ก็ที่เราเตือนให้เธอนึกถึงคำสอนของสมเด็จโตน่ะไม่ใช่ช่วยหรอกหรือถ้าเราไม่เตือนไว้ก่อนเธอเป็นประแปดปิ้งอย่างที่ต้องการแน่ใครว่าผมต้องการเป็นประแปดปิ้งล่ะครับจะไปรู้หรือเห็นพูดบ่อยนักก็นึกว่าต้องการภิกษุรัตตัญญูยอมเถียงด้วยท่านไม่เคยเห็นสมณะรูปใดมีอารมณ์ขันแปรวๆเช่นรูปนี้มาก่อนที่พูดบ่อยๆเพราะกลัวจะเป็นต่างหากล่ะครับคือไม่ต้องการเป็นแต่กลัวจะเป็นศิษย์อธิบายอยู่ที่กรรมน่ะถ้ากรรมจะต้องเป็นก็ต้องเป็นกลัวหรือไม่กลัวก็ต้องเป็นแต่ถ้าไม่มีกรรมที่จะต้องเป็นก็ไม่เป็นพระพุทธองค์ตรัสว่ากรรมมุนาวัตติโลโกสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมจำพระพุทธภาษิตบทนี้ไว้ให้ดีเพราะมีความหมายลึกซึ้งมากในวันข้างหน้าเธอจะเป็นบุคคลเดียวในโลกที่เข้าใจเรื่องกรรมได้อย่างซาบซึ้งที่สุดทั้งซาบซึ้งและซาบซึ้งเชียวละเธอจะทำให้ชาวโลกหันมานับถือพระพุทธศาสนาเพราะเขาศรัทธาประสาทะในตัวเธอแล้วผมจะช่วยเขาได้ไหมครับผมอยากช่วยคนให้พ้นทุกข์ช่วยได้แน่แต่เธอต้องช่วยตัวเองให้พ้นทุกข์ได้เสียก่อนแล้วจึงช่วยคนอื่นอย่าลืมว่าประโยชน์ตนต้องมาก่อนประโยชน์ท่านถ้าประโยชน์ตนยังเข้าไม่ถึงก็จะไปเข้าถึงประโยชน์ท่านได้อย่างไรขอให้นึกถึงพุทธจริยาที่ทรงประพฤติปฏิบัติดังปรากฏในพุทธคุณ2ซึ่งได้แก่อัตตหิตสมบัติกับปรหิตสมบัติพระพุทธองค์ทรงถึงพร้อมแห่งประโยชน์ตนก่อนทรงเข้าถึงพุทธภาวะคือความเป็นพระพุทธเจ้า
และความเป็นอัตตนาถะคือพึ่งตนเองได้เมื่อทรงถึงพร้อมแห่งประโยชน์ตนที่เรียกว่าอัตตหิตสมบัติแล้วจึงทรงปฏิบัติเพื่อประโยชน์แก่ผู้อื่นที่เรียกว่าปราหิตปฏิบัติทรงบำเพ็ญพุทธกิจคือหน้าที่ของพระพุทธเจ้าและทรงถึงความเป็นโลกนาถคือเป็นที่พึ่งของชาวโลกได้พุทธคุณข้อแรกคืออัตตหิตสมบัตินั้นมุ่งเอาพระปัญญาคุณเป็นหลักส่วนพุทธคุณข้อที่สองคือปรหิตปฏิบัติมุ่งเอาพระกรุณาคุณเป็นหลักถ้าผมจะเปรียบเทียบให้เข้าใจง่ายๆคือเราต้องว่ายน้ำให้เป็นเสียก่อนจึงจะสามารถช่วยคนตกน้ำได้ใช่ไหมครับถูกแล้วแต่การช่วยของพระพุทธองค์ก็ไม่ได้หมายความว่าพระพุทธองค์ทรงอุ้มเขาขึ้นมาหรอกนะเพราะพระพุทธศาสนามีหลักคำสอนเรื่องความเพียรตัวเองต้องช่วยตัวเองจึงจะพ้นทุกข์ภาษาบาลีว่าอย่างไรนะอาจารย์ทดสอบความรู้ศิษย์วิริเยนะทุกขมัจเจติบุคคลล่วงพ้นได้ด้วยความเพียรและอัตตาหิอัตโนนาโถโกหินาโถปโรสิยาตนและเป็นที่พึ่งของตนใครไหนเล่าจะเป็นที่พึ่งได้ครับศิษย์ตอบชัดเจนถูกแล้วคำสอนของพระพุทธองค์เป็นธรรมชาติเพราะธรรมก็คือธรรมชาติพระพุทธเจ้าทรงค้นพบธรรมทรงเข้าถึงธรรมแล้วจึงทรงนำมาสั่งสอนเวไนยบุคคลทรงเน้นเรื่องความเพียรพยายามมากดังมีพระพุทธวจนะว่าตุมเหหิกิจจังอาตัปปังอักขาตาโรตถาคตาความเพียรพยายามเธอทั้งหลายต้องทำเอาเองเราตถาคตเจ้าเป็นเพียงผู้ชี้ทางเท่านั้นเพราะฉะนั้นการที่เธอกล่าวหาว่าเราไม่ช่วยนั้นเราขอแก้ข้อกล่าวหาเพราะเราช่วยแล้วแต่ช่วยในขอบเขตที่พระพุทธองค์ทรงสอนท่านมุกกลับมาพูดเรื่องเดิมถ้าเช่นนั้นผมขอถอนคำพูดครับและถ้าผมจะสอนลูกศิษย์ลูกหาต่อไปในอนาคตผมก็จะยึดแนวทางของหลวงพ่อครับคือจะสอนให้พวกเขาช่วยตัวเองพึ่งตัวเองเราก็ยึดตามแนวทางที่พระพุทธองค์ทรงสอนไม่ใช่แนวทางของเราอย่างที่เธอเข้าใจหรอกนะเอาเป็นว่าทั้งเธอและเราต่างก็เป็นศิษย์พระตถาคตเจ้าและดำเนินรอยตามพระองค์ท่านครับหลวงพ่อผมจะจดจำไว้เพื่อนำไปประพฤติปฏิบัติถึงอย่างไรผมก็เป็นหนี้บุญคุณหลวงพ่อที่ได้เมตตารับผมเป็นศิษย์และช่วยทำให้ผมเข้าใจพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ลึกซึ้งยิ่งขึ้นพูดจบจึงก้มลงกราบอาจารย์3 ครั้งอย่างสำนึกในบุญคุณเป็นบุญของเธอเองต่างหากเธอเป็นคนมีปัญญาสามารถเข้าใจสิ่งทั้งหลายตามที่มันเป็นจริงมิใช่เข้าใจตามตัณหาอุปาทานของตนบุคคลเช่นเธอนับวันก็จะหายากเข้าไปทุกวันล้านคนจะมีสัก1 คนก็ทั้งยากหลวงพ่ออย่าชมผมเลยครับผมเขินภิกษุวัย45รู้สึกเขินดังวาจาเอาเถอะตอนนี้เธอรู้สึกเขินแต่อีกไม่นานจิตของเธอก็จะอยู่เหนือคำติคำชมอยู่เหนือโลกธรรมทั้ง8ถ้อยคำของภิกษุรัตตัญญูได้ยังความปีติยินดีให้บังเกิดแก่สมภารวัดป่ามะม่วงอย่างสุดจะพรรณนาเพราะนั่นเท่ากับท่านสามารถจะบรรลุธรรมขั้นสูงสุดในพระพุทธศาสนาได้ด้วยว่าจิตที่อยู่เหนือโลกธรรมทั้ง8จะต้องเป็นจิตของพระอรหันต์เท่านั้นแต่ถึงจิตจะปีติยินดีหากท้องก็ยังรู้สึกหิวท่านมองไปยังบาตรซึ่งแขวนอยู่ที่กิ่งไทรถามหลวงพ่อดำว่าหลวงพ่อฉันเช้าหรือยังครับเธอหิวแล้วใช่ไหมหลวงพ่อดำไม่ตอบแต่กลับถามก็หิวเหมือนกันครับแสดงว่าตอนนี้เธอหายกลัวแล้วครับพอหายกลัวความหิวก็ตามมารังควานแล้วเธอว่าอย่างไหนร้ายกาจกว่าความหิวหรือความกลัวผมว่าร้ายพอๆกันนั่นแหละครับถ้าให้เลือกเธอจะเลือกอย่างไหนผมขอสละสิทธิ์ทั้ง2 อย่างหลวงพ่อฉันเช้าหรือยังครับศิษย์ถามอีก
อดีตผู้ใหญ่บ้านเคยเล่าให้ท่านฟังเมื่อ20 ปีก่อนว่าหลวงพ่อในป่าท่านไม่ออกบิณฑบาตเพียงแต่ท่านแขวนบาตรไว้ที่กิ่งไทรพอถึงเวลาท่านก็ปลดมันลงมาและฉันอาหารที่อยู่ในนั้นเสร็จแล้วจึงล้างบาตรแขวนไว้ดังเดิมท่านพระครูเชื่อในสิ่งที่อดีตผู้ใหญ่บ้านเล่ากระนั้นก็อยากดูให้เห็นกับตาและหากโชคดีอาจารย์ของท่านอาจจะเมตตาแบ่งสรรปันส่วนให้ลิ้มลองอาหารทิพย์บ้างท่านแน่ใจว่าอาหารในบาตรต้องเป็นอาหารทิพย์อาจารย์ล่วงรู้ความคิดของศิษย์จึงพูดขึ้นว่าเรื่องที่เธอกำลังคิดน่ะเป็นไปไม่ได้หรอกทำไมถึงเป็นไปไม่ได้ครับพระบุญกุศลเป็นเรื่องเฉพาะตัวเราก็อยากแบ่งพัดให้เธอฉันแต่ก็ทำไม่ได้เพราะพัดที่อยู่ในบาตรนั้นเจ้าของเขาเจาะจงถวายเราคนเดียวแต่อย่าเพิ่งหมดกำลังใจอีกไม่นานเธอก็จะทำได้อย่างเราหมายความว่าอีกหน่อยผมแขวนบาตรไว้ก็จะมีอาหารทิพย์มาให้ฉันอย่างนั้นหรือครับถูกแล้วก็จะมีคนเอาอย่างเธอคือจะมีนักบวชพวกหนึ่งที่สักแต่ว่าโกนหัวห่มผ้าเหลืองแต่ไม่อบรมกายไม่อบรมจิตพอเขาเห็นเธอทำได้เขาก็จะทำบ้างโดยใช้วิธีเล่นกลหลอกให้คนอื่นเชื่อแท้จริงเขาทำไม่ได้แบบนี้ก็บาปแย่สิครับแล้วพวกเขาไม่กลัวบาปกลัวกรรมหรือครับเพราะเขาไม่กลัวน่ะสิจึงทำถ้ากลัวจะทำหรือแต่เธอไม่ต้องวิตกใครทำอย่างไรก็ต้องได้อย่างนั้นเขาหนีกรรมไปไม่ได้เลยเอาล่ะเรารู้ว่าเธอกำลังหิวไปหาอะไรฉันรองท้องเธอเดินลงเนินแห่งนี้ไป10 วาเธอจะพบเสร็จแล้วค่อยมาคุยกันต่อแล้วหลวงพ่อฉันหรือยังครับเธอถามแบบนี้มา3 ครั้งแล้วนะก็หลวงพ่อยังไม่ได้ตอบผมสักครั้งเดียวถ้าไม่ตอบผมจะถามเป็นครั้งที่4ที่5ที่6หลวงพ่อฉันหรือยังครับแม้หิวก็ยังมีแก่ใจยั่วเย้าใกล้เที่ยงเราจึงจะฉันเอาละเธอไปจัดการทำธุระของเธอได้แล้วคำว่าทำธุระที่หลวงพ่อดำใช้ทำให้ท่านพระครูนึกไปถึงเรื่องการขับถ่ายจริงสิท่านไม่ได้ถ่ายหนักถ่ายเบามา2 วันแล้วแต่ก็ไม่รู้สึกปวดแต่อย่างใดเป็นไปได้ว่าขณะที่ท่านเดินโดยไม่ได้หยุดพักนั้นน้ำในร่างกายจึงออกมาเป็นเหงื่อแทนและการที่ท่านไม่ได้ฉันภัตตาหารจึงไม่มีกากอาหารตกค้างให้ต้องขับออกมาด้วยเหตุนี้จึงไม่ปวดหนักปวดเบาตลอด2 คืนกับ1 วันจริงอย่างที่อาจารย์ท่านบอกเมื่อท่านเดินลงมาได้ประมาณ10 วาก็พบไม้พุ่มเตี้ยๆกอหนึ่งมีผลสีแดงสดอยู่ผลเดียวท่านแน่ใจว่านั่นคือพัดจึงเดินเข้าไปใกล้แล้วเอื้อมมือออกไปปลิดผลไม้นั้นมาถือไว้นึกแปลกใจว่าทำไมทั้งต้นจึงมีแค่ผลเดียวเป็นผลไม้ที่ท่านไม่เคยพบเคยเห็นมาก่อนผิวเรียบสวยคล้ายมะเขือเทศขนาดเท่าผลมะตูมอย่างไรก็ตามท่านต้องตรวจสอบด้วยเห็นหนอเสียก่อนว่าฉันเข้าไปแล้วจะเป็นพิษเป็นภัยต่อร่างกายหรือไม่เห็นหนอรายงานว่าผลไม้ในมือท่านเป็นสิ่งที่เทพยดาเนรมิตขึ้นเพื่อให้ท่านได้ปฏิบัติธุดงควัตรได้อย่างคล่องตัวจึงจัดการหาที่นั่งแล้วฉันเพื่อระงับทุกขเวทนาอันเกิดจากความหิวที่กำลังคุกคามท่านอยู่กลิ่นรสอันหอมหวานของมันทำให้ท่านต้องกำหนดรสหนอฉันเสร็จท่านเดินกลับไปยังต้นไทรหากก็ไม่พบอาจารย์นั่งอยู่เหมือนเมื่อสักครู่บาทและกรดซึ่งแขวนอยู่ที่กิ่งไทรก็อันตรธานไปด้วยครั้นเดินเข้าไปใกล้ก็พบข้อความสั้นๆเขียนไว้ที่โขดหินเดินจงกรม3 ชั่วโมงนั่ง3 ชั่วโมงแล้วเราจะมาสอบอารมณ์ให้อ่านจบท่านเหลียวมองไปรอบๆเผื่อว่าจะพบอาจารย์หากก็ไม่มีวี่แววว่าหลวงพ่อดำจะอยู่บริเวณนั้นครั้นจะอ่านข้อความที่โขดหินอีกครั้งก็ไม่ปรากฏว่ามีตัวอักษรเหลืออยู่แม้แต่ตัวเดียวภิกษุวัย45จึงตกลงใจว่าจะทำตามที่อาจารย์สั่งพ
ราะนั่นคงเป็นวิธีที่ดีที่สุดบทที่78มนทินของสมณะภิกษุรัตตัญญูเดินคุยกับผู้เป็นศิษย์ไปตลอดทางอย่างไม่รู้สึกเหน็ดเหนื่อยข้างฝ่ายศิษย์นั้นเล่าแม้จะเหนื่อยและอยากหยุดพักหากก็เกรงใจผู้เป็นอาจารย์จึงไม่กล้าขออนุญาตอาจารย์ของท่านพาเดินตั้งแต่กลางดึกกระทั่งสว่างหนทางที่เดินมีแต่แนวป่าไม่พบหมู่บ้านหรือผู้คนที่ไหนเลยข้าวปลาอาหารหรือก็ไม่ได้ฉันแม้ท้องจะร้องว่าหิวแต่ท่านก็ไม่สนใจคิดแต่ว่าในเมื่อหลวงพ่อท่านอดทนได้เราเป็นศิษย์แถมยังหนุ่มยังแน่นจะยอมแพ้ได้อย่างไรกันท้องเอ้ยเจ้าอยากร้องก็ร้องไปเถิดนะตำรวจไม่จับหรอกหลวงพ่อครับเมื่อไรผมจะพ้นจากความรู้สึกเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าอย่างหลวงพ่อบ้างครับศิษย์ถามขึ้นหลังจากที่เหนื่อยจนพูดไม่ออกไปพักใหญ่ๆถามตัวเองสิเราจะไปรู้ได้อย่างไรในเมื่อเราไม่ได้เป็นเธอภิกษุรัตตัญญูตอบถึงหลวงพ่อจะไม่ได้เป็นผมแต่หลวงพ่อก็รู้จักผมดีกว่าที่ผมรู้จักตัวเองเสียอีกรู้ทั้งอดีตชาติปัจจุบันชาติและอนาคตชาติของผมอย่างที่หลวงพ่อบอกมาเพราะฉะนั้นหลวงพ่อต้องตอบคำถามของผมได้เว้นเสียแต่หลวงพ่อไม่ต้องการจะตอบถ้าเราจะบอกเธอว่าเราไม่ต้องการตอบล่ะผมอยากทราบเหตุผลครับเหตุผลอะไรเหตุผลที่หลวงพ่อไม่ต้องการตอบนะครับเหตุผลก็คือเราไม่อยากตอบเอาละไม่ต้องถามต่อเรารู้นะว่าเธอจะถามอะไรแต่จะบอกให้รู้ว่าอะไรที่เราไม่ตอบก็แปลว่าสิ่งที่ถามนั้นไร้สาระหากถามในสิ่งที่เป็นสาระเราจึงจะตอบเอาละเธอถามเรามามากแล้วคราวนี้เราจะถามเธอบ้างละไหนตอบเรามาสิว่ามนทินของสมณะมีอะไรบ้างมนทินของสมณะมี12อย่างได้แก่อภิชฌาพยาบาทโกรธผูกโกรธลบหลู่บุญคุณท่านตีเสมอริษยาตรณีมักอวดมายาปรารถนาลามกและข้อสุดท้ายคือเห็นผิดทั้ง12ข้อนี้คือมนทินของสมณะครับผมละมนทินเหล่านี้ได้เกือบหมดแล้วครับประโยคสุดท้ายเป็นการตอบที่เกินคำถามเกือบหมดไม่ได้สิต้องละให้หมดถึงจะชื่อว่าปฏิบัติข้อปฏิบัติอันชอบของสมณะตามที่พระพุทธองค์ตรัสสอนข้อไหนบ้างที่เธอยังละไม่ได้อาจารย์ถามศิษย์ข้อ3ครับผมยังละโกรธไม่ได้โดยสิ้นเชิงคือไม่สามารถละได้ในทันทีต้องกำหนดโกรธหนอโกรธหนอเสียก่อนเรียกว่าถึงจะละไม่ได้แต่ก็ไม่เก็บมันไว้ให้ตกตะกอนจนกลายเป็นผูกโกรธหรอกครับการที่เธอสามารถกำหนดให้มันหายไปได้ก็เท่ากับเธอละมนทินของสมณะได้และได้ชื่อว่าปฏิบัติข้อปฏิบัติอันชอบของสมณะตามที่พระพุทธองค์ตรัสสอนที่เรานำเรื่องนี้มาเป็นหัวข้อสนทนาก็เพื่อจะให้เธอได้สังวรระวังให้มากสมณะจะต้องละมนทินทั้ง12อย่างนี้ให้ได้จึงจะก้าวหน้าในการถือเพศบรรพชิตในอนาคตจะมีคนปลอมบวชมากพวกเขาโกนหัวห่มผ้ากาสาวะแต่ละมนทินของสมณะไม่ได้แม้แต่ข้อเดียวจึงไม่ประสบความสำเร็จในการถือเพศบรรพชิตเพราะทำตนเป็นเศษมนุษย์บุรุษโคมลอย
ไม่มีโอกาสที่จะเข้าถึงมรรคผลนิพพานได้ครับหลวงพ่อผมจะสังวรระวังให้มากที่สุดคนเป็นศิษย์รับคำหนักแน่นแม้จะเหนื่อยแสนเหนื่อยแต่การได้สดับสัทธธรรมจากสัตบุรุษก็ทำให้จิตใจแช่มชื่นเพลิดเพลินจนลืมความเหน็ดเหนื่อยหิวโหยลงไปได้เพราะเกิดธรรมปิติมาแทนที่หลวงพ่อดำประสงค์จะให้ศิษย์ได้เรียนรู้ทั้งภาคปริยัติและภาคปฏิบัติจึงถือโอกาสถ่ายทอดความรู้ด้านปริยัติให้เขาไปในตัวท่านรู้ว่าเมื่อศิษย์บริบูรณ์ด้วยปริยัติและปฏิบัติแล้วปฏิเวทก็จะตามมาอย่างไม่ต้องสงสัยขณะนี้เขากำลังอยู่ในระหว่างอบรมบ่มอินทรีย์เมื่ออินทรีย์แก่กล้าสุกงอมได้ที่เมื่อใดเมื่อนั้นก็จะบรรลุธรรมขั้นสูงสุดเป็นอันเสร็จสิ้นกิจอันพึงกระทำเพื่อตนเพราะได้บรรลุถึงอัตตหิตสมบัติแล้วหน้าที่อันพึงกระทำเพื่อตนจึงไม่มีอีกต่อไปจะมีก็แต่หน้าที่อันพึงกระทำเพื่อผู้อื่นที่เรียกว่าปรหิตปฏิบัติเท่านั้นเธอรู้หรือไม่สมัยพุทธกาลบุคคลที่ตอบปัญหาได้ทุกเรื่องคือใครอาจารย์ถามด้วยหมายจะเพิ่มพูนความรู้ภาคปริยัติให้แก่ศิษย์องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าครับอย่างในมงคลสูตรซึ่งที่มาก็คือเทวดาและมนุษย์ถกเถียงกันมานานถึง12 ปีว่าอะไรเป็นมงคลของชีวิตเมื่อตกลงกันไม่ได้จึงพากันมาเฝ้าพระพุทธเจ้าเพื่อให้พระองค์ทรงตัดสินจึงเกิดมงคลสูตรขึ้นถูกแล้วนอกจากนี้พวกเจ้าลัทธิอื่นๆที่พยายามแข่งดีแข่งเด่นกับพระพุทธองค์แต่พอถูกถามปัญหายากๆก็ตอบไม่ได้เธอเคยได้ยินปัญหาอุทเทศและไวยากรณ์ไหมที่มีตั้งแต่1 ข้อ2 ข้อไปจนถึง10 ข้อซึ่งนักบวชในศาสนาอื่นตอบให้สมบูรณ์ไม่ได้แต่พระพุทธองค์ทรงตอบได้ไม่เคยครับหลวงพ่อกรุณาให้ความรู้แก่ผมด้วยตกลงเราก็อยากให้เธอรู้ไว้เวลามีใครมาลองภูมิจะได้ตอบเขาได้เดี๋ยวนี้คนชอบลองภูมิมีเยอะอย่าว่าแต่พวกที่นับถือศาสนาอื่นเลยที่นับถือศาสนาเดียวกันก็ยังชอบต่อไปจะมีพวกมหาปรริญญามาลองภูมิเธอคนพวกนี้เขาเก่งแต่ปริยัติแล้วก็ร้อนวิชาชอบเที่ยวท้าทายคนโน้นคนนี้แต่เธอไม่ต้องกลัวคนพวกนี้หรอกถึงเธอจะไม่ได้เป็นมหาปรริญญาแต่ก็จะตอบเขาได้เพราะการปฏิบัติทำให้เธอรู้แจ้งเห็นจริงไม่มีทางจนมุมพวกเขานั่นแหละจะจนมุมเพราะเมื่อเธอถามเรื่องที่ลึกซึ้งเขาจะตอบไม่ได้เพราะไม่เคยปฏิบัติถ้าเช่นนั้นผมก็ขอความกรุณาหลวงพ่อช่วยให้ความรู้ด้านปริยัติแก่ผมเท่าที่เวลาและโอกาสจะอำนวยนะครับความจำผมดีผมรับรองว่าฟังครั้งเดียวก็จำได้นี่แหละเป็นเหตุผลสำคัญที่เราต้องการให้เธอเรียนรู้ด้านปริยัติแม้จะไม่จำเป็นในการบรรลุมรรคผลหากก็จำเป็นต่อการเผยแผ่พระศาสนาซึ่งในอนาคตเธอจะต้องรับหน้าที่นี้และจะทำให้คนต่างชาติต่างศาสนามีโอกาสนำธรรมะไปปฏิบัติเธอจะทำให้พวกเขาเกิดความศรัทธาเลื่อมใสจำได้ไหมเมื่อเธอพบเราครั้งแรกที่ขอนแก่นเรายังไม่ยอมรับเธอเป็นศิษย์แต่บอกว่าอีก7 วันเธอจะได้พบครูบาอาจารย์ที่เก่งไม่มีใครเทียมเท่าในอนาคตเธอจะเก่งไม่แพ้ครูบาอาจารย์ของเธอหลวงพ่อครับผมไม่คิดจะตีเสมอครูบาอาจารย์หรอกครับผมอยากเรียนรู้ในสิ่งที่หลวงพ่อกำลังจะสอนผมนะครับภิกษุวัย45ทวงเพราะท่านอยากได้ความรู้ตกลงเมื่อเธออยากรู้เราก็จะบอกปัญหาข้อแรกคืออะไรชื่อว่า1เธอตอบได้ไหมสงสัยว่าจะไม่ได้ครับนิมนต์หลวงพ่อเฉลยพอเป็นแนวทางก่อนเผื่อข้อต่อไปผมอาจเดาถูกเมื่อศิษย์ขอมาอย่างนี้อาจารย์จึงต้องเฉลยว่าสัตว์ทั้งปวงอยู่ได้ด้วยอาหารนี้ชื่อว่า1ข้อต่อไปอ
อะไรชื่อว่าสองอาจารย์ถามต่อ นามกับรูปใช่ไหมครับศิษย์ตอบอย่างไม่มั่นใจนักถูกแล้วเก่งนี่เราจะถามต่ออะไรชื่อว่าสามเวทนาใช่ไหมครับเพราะเวทนามีสามคือสุขเวทนาทุกขเวทนาและอทุกขมสุขเวทนาอะไรชื่อว่าสี่อาจารย์ถามอีกหลวงพ่อยังไม่ได้เฉลยข้อ3เลยครับผมจึงยังไม่ทราบว่าถูกหรือผิดถ้าเราถามต่อแสดงว่าคำตอบของเธอถูกต้องอะไรชื่อว่าสี่ท่านทวนคำถามอีกครั้งไม่ทราบครับคำตอบคืออาหารสี่ไหนบอกมาสิอาหารสี่มีอะไรบ้างมีกวลิงการาหารอาหารคือคำข้าวผัสสาหารอาหารคือผัสสะมโนสัญญาเจตนาหารอาหารคือมโนสัญญาเจตนาและวิญญาณอาหารอาหารคือวิญญาณครับอะไรชื่อว่าห้าอุปาทานขันธ์ห้าครับอะไรชื่อว่าหกอายตนะภายในหกครับอะไรชื่อว่าเจ็ดไม่ทราบครับคำตอบคือวิญญาณทิฏฐิเจ็ดไหนบอกมาสิว่าวิญญาณทิฏฐิเจ็ดมีอะไรบ้างไม่ทราบครับศิษย์ยังคงยืนยันคำตอบเดิมอาจารย์จึงต้องเฉลยว่าวิญญาณทิฏฐิเจ็ดคือที่ตั้งของวิญญาณเจ็ดอย่างได้แก่หนึ่งสัตว์เหล่าหนึ่งมีกายต่างกันมีสัญญาต่างกันได้แก่มนุษย์เทพบางจำพวกเปรตบางจำพวก 2. สัตว์เหล่าหนึ่งมีกายต่างกันมีสัญญาอย่างเดียวกันได้แก่เทพพวกพรหมที่เกิดด้วยปฐมฌาน 3. สัตว์เหล่าหนึ่งมีกายอย่างเดียวกันมีสัญญาต่างกันได้แก่เทพพวกอภัสรพรหม 4. สัตว์เหล่าหนึ่งมีกายอย่างเดียวกันมีสัญญาอย่างเดียวกันได้แก่เทพพวกสุภกินหพรหม 5. สัตว์เหล่าหนึ่งเข้าถึงอากาสานัญจายตนะ 6. สัตว์เหล่าหนึ่งเข้าถึงวิญญาณัญจายตนะ 7. สัตว์เหล่าหนึ่งเข้าถึงอากิญจัญญายตนะนี่คือสิ่งที่ชื่อว่า7อะไรชื่อว่า8ครับคราวนี้คนถามกลับเป็น10ถ้าเราเป็นผู้ถามเธอจะตอบว่ากระไรผมจะตอบว่าโลกธรรม8ครับอะไรชื่อว่า9อาจารย์เห็นศิษย์ตอบได้จึงถามต่อไม่ทราบครับคำตอบคือสัตตาวาส9สัตตาวาส9คืออะไรครับคือที่อยู่ของสัตว์9อย่าง4อย่างแรกเหมือนกับวิญญาณทิฏฐิข้อ1ถึงข้อ4ข้อที่5สัตว์เหล่าหนึ่งไม่มีสัญญาไม่เสวยอารมณ์คือไม่มีเวทนาได้แก่เทพพวกอสัญญีสัตว์ข้อ6ข้อ7ข้อ8เหมือนกับวิญญาณทิฏฐิข้อ5ข้อ6และข้อ7ส่วนข้อ9คือสัตว์เหล่าหนึ่งเข้าถึงเนวสัญญานาสัญญายตนะเอาละทีนี้ก็มาถึงข้อสุดท้ายอะไรชื่อว่า10หวังว่าเธอคงตอบได้นะอกุศลกรรมบท10ใช่ไหมครับถูกแล้วนี่แหละคือปัญหาที่พวกเจ้าลัทธิหรือพวกนักบวชนอกศาสนาตอบให้สมบูรณ์ไม่ได้มีแต่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเท่านั้นที่ทรงตอบได้อย่างครบถ้วนยังผลให้พวกนอกศาสนาจำนวนไม่น้อยยอมรับนับถือแม้แต่พระเจ้าประเสนทิพระราชาครองแคว้นโกศลซึ่งแต่เดิมก็ไม่ทรงนับถือพระพุทธองค์ครั้นได้ทรงสนทนากับพระพุทธองค์บ่อยครั้งจนในที่สุดก็ทรงยอมรับนอกจากนี้ยังทรงกราบทูลสรรเสริญพระผู้มีพระภาค10ประการคือทรงเห็นว่าพระพุทธองค์ทรงปฏิบัติเพื่อประโยชน์สุขแก่ชนเป็นอันมากหนึ่งทรงมีศีลหนึ่งทรงเสพเสนาสนะอันสงัดหนึ่งทรงสันโดษด้วยปัจจัย4ตามมีตามได้หนึ่งทรงเป็นผู้ควรของคำนับจนถึงทรงเป็นเนื้อนาบุญอันยอดเยี่ยมของโลกหนึ่งทรงมีถ้อยคำขัดเกลากิเลสหนึ่งทรงได้ฌาน4ตามปรารถนาหนึ่งทรงระลึกชาติได้หนึ่ง
ทรงมีทิพยจักษุหนึ่งและทรงทำให้แจ้งเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติอันไม่มีอาสวะอยู่ในปัจจุบันหนึ่งแต่ผมว่าที่พระเจ้าประเสนที่พรรณนามาทั้งหมดนี้ก็ยังไม่ได้ครึ่งของคุณงามความดีที่พระพุทธองค์ทรงมีทรงเป็นทำไมพระเจ้าประเสนที่จึงไม่ทรงกล่าวถึงพระพุทธคุณ9ประการของพระพุทธองค์เล่าครับหลวงพ่อเพราะพระราชาประเสนที่ทรงเป็นปุถุชนย่อมไม่สามารถเข้าพระทัยลึกซึ้งได้อีกประการหนึ่งพระองค์ก็มิได้ทรงนับถือพระพุทธองค์มาก่อนไม่เหมือนพระเจ้าพิมพิสารที่แม้จะเป็นศิษย์ของพวกชดินมาก่อนแต่เมื่อชดินได้สาธยายพระพุทธคุณทั้ง9ให้ทรงสดับก็ทรงบังเกิดความเลื่อมใสครั้นพระพุทธองค์ทรงแสดงธรรมโปรดพระองค์ทรงได้ดวงตาเห็นธรรมในทันทีแต่น่าเสียดายนะครับที่ทรงถูกพระโอรสกระทำปิตุฆาตแล้วเธอรู้ไหมว่าเหตุใดพระเจ้าอาชาตศัตรูจึงทรงกระทำปิตุฆาตเพราะพระองค์ได้คบค้าสมาคมกับพระเทวทัตใช่ไหมครับเพราะพระเทวทัตเป็นพาลจึงเข้าตำราคบพาลพาไปหาผิดคบบัณฑิตพาไปหาผลเพราะเหตุนี้แหละพระพุทธองค์จึงตรัสมงคลข้อแรกว่าไม่คบพาลเพราะถ้าเริ่มต้นชีวิตด้วยการคบคนชั่วแล้วอย่าหวังว่าจะบรรลุถึงคุณงามความดีได้ตะวันคล้อยชายเขาไม่นานนักความมืดก็เข้ามาปกคลุมอาจารย์กับศิษย์เดินทางมาถึงที่หมายพอดีดงพญาเย็นเป็นส่วนหนึ่งของวนอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ซึ่งวนอุทยานแห่งนี้มีอาณาบริเวณกว้างใหญ่ไพศาลครอบคลุมพื้นที่ของจังหวัดต่างๆถึง4จังหวัดได้แก่นครราชสีมานครนายกสระบุรีและปราจีนบุรีคืนนี้เราจะพักแรมกันที่นี่อาจารย์บอกศิษย์เมื่อมาหยุดอยู่ใต้ร่มไม้ใหญ่ใบหนาถึงดงพญาเย็นแล้วหรือครับผู้เป็นศิษย์ถามป่ารกทึบดูน่ากลัวเสียงนกกาที่พากันร้องเรียกรังเมื่อตอนหัวค่ำสงบลงแล้วมีเสียงร้องของสัตว์ป่าดังมาแต่ไกลท่านพระครูรู้สึกกลัวจึงถามหลวงพ่อดำว่าเสียงอะไรครับหลวงพ่อเสือหลวงพ่อดำตอบแล้วเขาจะมาทำอันตรายเราไหมครับก็แล้วแต่ถ้าเคยมีเวรมีกรรมต่อกันก็ต้องชดใช้แต่ถ้าไม่เคยก็คงไม่ต้องว่าแต่ว่าเธอหิวหรือเปล่าถามอย่างอาทรก่อนหน้านี้หิวครับแต่ตอนนี้ไม่หิวแล้วความกลัวมันไล่ความหิวไปไกลลิบเลยครับหลวงพ่อภิกษุวัย45สารภาพกลัวก็กำหนดกลัวหนอกลัวหนออย่าลืมอย่าอยู่โดยปราศจากสติแม้นาทีเดียวว่าแต่ว่าเธอจะปักกรดตรงนี้หรือว่าจะไปหาที่ใหม่อาจารย์ถามศิษย์แล้วหลวงพ่อล่ะครับศิษย์ถามอาจารย์ถ้าเธอเลือกตรงนี้เราก็จะไปหาที่ใหม่แต่ถ้าเธอจะไปหาที่ใหม่เราก็จะอยู่ตรงนี้ตามพระวินัยบัญญัติพระธุดงค์ต้องปักกรดห่างกัน25 วาไม่ใช่หรือท่านอ้างพระวินัยยกเว้นสักครั้งไม่ได้หรือครับหลวงพ่อผมยังไม่ชินเอาแค่10 วาก็พอเผื่อเกิดอะไรขึ้นจะได้ตะโกนเรียกกันได้ศิษย์ต่อรองไม่มีการตะโกนและไม่มีการช่วยกันไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเราบอกเธอแล้วใช่ไหมว่าให้จำคำของสมเด็จโตไว้คิดถึงท่านท่านก็คิดถึงเราเอาล่ะบอกมาว่าเธอจะอยู่ตรงนี้หรือจะขยับไปอีก25 วาอยู่ตรงนี้ก็ได้ครับตอบเสียงอ่อยเมื่อเห็นว่าไม่มีทางเลือก
บทที่79พบครบอบายภูมิอาจารย์เดินหายไปในความมืดทิ้งสิทธิ์ไว้ให้โดดเดี่ยวเดียวดายอยู่ในป่าท่ามกลางเสียงร้องของสิงสาราสัตว์ซึ่งแม้มองไม่เห็นในขณะนี้แต่ก็อาจจู่โจมเข้ามาถึงตัวและทำร้ายจนถึงแก่ความตายได้ภิกษุวัย45ตั้งสติกำหนดกลัวหนอกลัวหนออยู่นานกระทั่งความกลัวค่อยลดน้อยลงจึงจัดแจงปักกรดทางที่ดีท่านจะต้องเข้าไปนั่งในกรดให้เร็วที่สุดแม้จะมืดมิดไร้แสงสว่างหากแสงแห่งปัญญาซึ่งส่องสว่างทั้งกลางวันและกลางคืนก็ช่วยให้ท่านปักกรดได้ในเวลาไม่นานนักแต่ครั้นจะเข้าไปนั่งกลับเกิดความรู้สึกว่าขาทั้งสองแข็งเกร็งราวกับท่อนไม้ด้วยว่าผ่านการเดินมาคืนหนึ่งกับวันหนึ่งโดยไม่ได้หยุดให้ขาพักผ่อนขาก็เลยพากันประท้วงอย่าทรมานข้าเลยเจ้าขาที่รักข้าขอโทษที่ใช้เองสมบุกสมบันไปหน่อยก็อาจารย์ข้าไม่ยอมหยุดพักแล้วข้าจะหยุดได้อย่างไรท่านพยายามต่อรองหากก็ยังนั่งไม่ลงเพราะขาแข็งเกร็งอยู่อย่างนั้นจึงลองใหม่ด้วยการให้สินบนนี่ข้ามาสร้างบุญนะเอาเถอะข้าสัญญาว่าจะแบ่งบุญให้เองข้างละ 10%ชะรอยขาของท่านคงจะงกบุญหรือไม่ก็คงอยากจะสร้างบารมีจึงยอมงอได้พับได้เช่นปกติสมภารวัย45จึงประสบความสำเร็จในการเข้าไปนั่งในกรดอากาศเริ่มเย็นลงเย็นลงกระทั่งภิกษุที่นั่งอยู่ในกรดรู้สึกหนาวและแล้วท่านก็ได้ยินเสียงร้องโหยหวนของผู้ที่ดูเหมือนกำลังอยู่ในความทุกข์ทรมานสติบอกว่าเป็นเสียงเปรตมาขอส่วนบุญท่านจึงนั่งหลับตาบริกรรมคาถาอิทังสัพพเปตานังโหตุสุขิตาโหนตุสัพเพเปตาเพียง3 จบเสียงร้องโหยหวนก็หายไปแสดงว่าพวกเขาได้รับส่วนบุญส่วนกุศลกันทั่วสมกับที่บากหน้ามาขอกองทัพเปรตล่าถอยไปแล้วภิกษุวัย45ยังไม่รู้ว่ากองทัพอะไรจะมาผจญอีกท่านระลึกถึงบทสวดพุทธชัยมงคลคาถาทั้ง8 บทซึ่งกล่าวถึงเหตุการณ์ที่พระพุทธองค์ทรงผจญกับอุปสรรคนานาประการแต่ก็ทรงได้ชัยชนะทุกครั้งในที่สุดท่านก็ตกลงใจได้ว่าจะต้องสวดบทพาหุงมหากาเพื่อเป็นกำลังใจในอันที่จะต่อสู้กับอุปสรรคต่างๆสวดพาหุงมหากาจบพระครูวัย45รู้สึกว่าความกลัวลดลงไปได้บ้างมีสติตั้งมั่นมากขึ้นจึงพิจารณาว่าการมาอยู่ป่าที่เต็มไปด้วยอันตรายเช่นนี้จำเป็นต้องสวดมหาราชปริตหรือที่รู้จักกันในชื่อ12 ตำนานเพื่อป้องกันภัยทั้งจากพูดผีปีศาจจากเทวดาพาลบางพวกและจากสิงสาราสัตว์ต่างๆที่จะมาทำร้ายท่านได้แต่คงไม่จำเป็นต้องสวดครบทั้ง12 ตำนานเลือกเฉพาะที่จะเข้ากับสถานการณ์ก็คงพอคิดดังนั้นแล้วท่านจึงเลือกที่จะสวดปริต6 ตำนานต่อไปนี้กรณียเมตสูตรหรือที่ชาวบ้านนิยมเรียกว่ามนต์ขับผีเพื่อผูกมิตรกับพูดผีปีศาจและเทพเทวดาทั้งหลายพวกเขาจะได้ไม่มารบกวนท่าน 2. ขันธปริตเพื่อป้องกันงูเงี้ยวเขี้ยวขอมาทำอันตรายเพราะในสมัยพุทธกาลภิกษุธุดงค์รูปหนึ่งถูกงูกัดจนถึงแก่มรณภาพความทราบถึงพระพุทธเจ้าจึงทรงแนะนำให้ภิกษุทั้งหลายแผ่เมตตาจิตไปยังพญางูทั้ง4 ตระกูลเพื่อป้องกันตัวต่อไปแล้วจึงตรัสขันธปริตหรืออหิราชกสูตร 3. วัตตกปริตหรือที่เรียกกันว่าคาถานกคุ้มเพื่อป้องกันไฟป่าเพราะหากไฟเกิดไหม้ป่าขึ้นท่านเห็นจะต้องมอดม้วยมรณาชีวาวายแวบเป็นประแปะปิ้งอยู่ในป่าแห่งนี้ 4. ทัชคปริตเพราะจะช่วยป้องกันมิให้เกิดความกลัวความสะดุ้งความพลั่นใจ
ความขนพองสยองกล้าวทำให้เกิดขวัญและกำลังใจที่จะบำเพ็ญสมณธรรมต่อไป 5. โพชฌงคปริตเพื่อป้องกันอาพาธเจ็บป่วยที่อาจเกิดขึ้นอย่างปัจจุบันทันด่วนและ 6. อภยปริตซึ่งเป็นบทสวดขจัดลางร้ายสิ่งไม่เป็นมงคลเสียงนกเสียงกาที่ไม่พึงใจบาปเคราะห์และฝันร้ายให้พินาศไปด้วยอานุภาพของพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์ตกลงปรงใจได้แล้วภิกษุผู้ถูกอาจารย์ทิ้งชั่วคราวก็เริ่มต้นสวดปริตทั้ง6 ตำนานละ3 จบใช้เวลาประมาณชั่วโมงเศษจากนั้นจึงทำวัดเย็นและนั่งภาวนาท่านไม่คิดจะเดินจงกรมและคงไม่ปลอดภัยเนื่องจากจะต้องออกไปเดินนอกกรดอีกประการหนึ่งขาของท่านอาจไม่ให้ความร่วมมือเพราะอยากพักผ่อนมากกว่าด้วยว่าเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าจากการเดินทางถึง20 ชั่วโมงโดยไม่ได้หยุดพักท่านออกเดินทางตอนเที่ยงคืนและมาถึงป่าแห่งนี้เวลา20 ทุ่มนับเป็นชั่วโมงได้20พอดิบพอดีขณะที่พระธุดงค์วัย45กำลังนั่งภาวนาอยู่ในกรดเสียงสวบสาบก็ดังใกล้เข้ามาตามด้วยเสียงร้องแปรนสติบอกว่าช้างโขลงใหญ่กำลังเดินเข้ามาหาท่านเป็นช้างป่าดุร้ายสามารถทำลายทุกอย่างที่ขวางหน้าให้ราบคาบได้ในพริบตาตายจริงเมื่อกี้เราก็ลืมสวดฉัตรทันตปริตเพราะไม่คิดว่าจะมาเจอช้างจะทำอย่างไรดีสวดตอนนี้ก็คงไม่ทันการแล้วท่านวิตกเพราะเห็นหนอบอกว่าโขลงช้างกำลังเดินใกล้เข้ามาท่านคิดถึงหลวงพ่อดำทำอย่างไรจะให้หลวงพ่อดำมาช่วยรันก็นึกถึงถ้อยคำที่อาจารย์สั่งไว้ว่าให้นึกถึงสิ่งที่สมเด็จโตสอนคิดถึงท่านก็คิดถึงเรายามหน้าสิวหน้าขวานเช่นนี้อาจารย์ที่จะช่วยท่านได้คือหลวงพ่อเดิมผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชาโฆษศาสตร์ให้กับท่านนั่นต่างหากหลวงพ่อครับช่วยผมด้วยท่านตั้งจิตระลึกถึงหลวงพ่อเดิมบัดดลเสียงหลวงพ่อเดิมก็มากระซิบอยู่ข้างหูช้างป่าโขลงนี้ดุร้ายมากสวดฉัตรทันตปริต3 จบเร็วเข้ารู้ว่าอาจารย์มาช่วยกำลังใจก็มาเป็นกองท่านจึงสวดฉัตรทันตปริต3 จบอย่างรวดเร็วใช้เวลาไม่ถึงนาทีเพราะปริตดังกล่าวมีเพียง2 คาถาฉันเคยบอกคุณแล้วใช่ไหมว่าถ้าไม่เรียนวิชาโฆษศาสตร์คุณตายแน่นี่แหละคุณกำลังเผชิญกับความตายละผมก็ได้เรียนตามที่หลวงพ่อแนะนำแล้วผมคงไม่ตายใช่ไหมครับแต่ความกลัวทำให้ผมนึกไม่ออกหลวงพ่อกรุณาบอกบทด้วยเถิดครับหลวงพ่อดำท่านบอกผมว่าท่านดลใจให้ผมไปพบหลวงพ่อท่านกราบเรียนตามคำของภิกษุรัตตัญญูองค์นั้นใช้วิธีสื่อสารกับหลวงพ่อเดิมทางจิตแล้วหลวงพ่อดำท่านจะต้องผจญกับช้างโขลงนี้หรือเปล่าครับถามเพราะเป็นห่วงอาจารย์ซึ่งอยู่ห่างออกไป25 วาไม่ต้องห่วงท่านหลวงพ่อดำท่านอยู่เหนือความเป็นความตายท่านบริสุทธิ์หลุดพ้นแล้วไม่มีอะไรจะไปทำอันตรายท่านได้คุณโชคดีที่ท่านรับเป็นศิษย์ฉันเสียอีกที่ไม่มีโอกาสท่านบอกว่าเคยให้กรรมฐานสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีผมเป็นคนที่2ที่ท่านให้และจะมีอีกคนหนึ่งที่ท่านจะให้แต่ท่านไม่ยอมบอกครับเธอถึงเวลาคุณก็จะรู้เองฉันขอบอกใบ้ไว้ก่อนว่าคนนั้นเป็นลูกศิษย์คุณนั่นแหละใครครับท่านคิดไปถึงนายหล่อไม่ต้องคิดให้เสียเวลาเพราะคุณกับเขายังไม่เคยพบกันกลับไปนี่จึงจะได้พบโขลงช้างใกล้เข้ามาจนเกือบจะถึงกรดสมภารวัดป่ามะม่วงจึงถามอาจารย์ว่าหลวงพ่อครับผมสวดฉัตรทันตปริต3 จบแล้วยังหยุดยั้งพวกเขาไม่ได้อีกหรือครับหยุดยั้งได้แต่ที่เข้ามาเพราะต้องการให้คุณได้ใช้วิชาโฆษศาสตร์ให้เป็นประโยชน์ทบทวนวิชาที่คุณร่ำเรียนมาและนำออกมาใช้เดี๋ยวนี้เสียงพ่อเดิมสั่งอยู่ข้างหูสมภารวัดป่ามะม่วงใช้ตาปัญญามองฝ่าความมืดออกไปพบว่าช้างเหล่านั้นเป็นช้างพลายทั้งโขลงและที่สำคัญคือพวกเขาเป็นช้างตกน้ำมันซึ่งตามตำราวิชาโฆษศาสตร์บอกไว้ว่าช้างตกน้ำมันขาดสติฆ่าคนได้ใครพบเข้าต้องตายแน่นอน
เว้นเสียแต่มีวิชาคชศาสตร์มาช่วยท่านนึกถึงบุญคุณของหลวงพ่อเดิมที่ขอร้องแกมบังคับให้ท่านเรียนวิชาคชศาสตร์และเมื่อออกธุดงค์ก็รู้ว่าหลวงพ่อดำดลใจให้ไปหาหลวงพ่อเดิมครูบาอาจารย์ท่านมักมีสายตายาวไกลในอันที่จะยังประโยชน์ให้เกิดแก่ศิษย์จึงนับเป็นโชควาสนาของท่านที่ได้พบครูบาอาจารย์ผู้เปี่ยมด้วยเมตตาเช่นภิกษุรัตตัญญู2 องค์นี้เสียงหลวงพ่อเดิมกระซิบอยู่ข้างหูว่ารีบแผ่เมตตาให้จ่าฝูงเร็วเข้าแผ่ให้ทุกตัวไม่ดีกว่าหรือครับไม่จำเป็นเพราะตัวอื่นๆถึงคุณแผ่ไปให้เขาก็ไม่รู้เรื่องเพราะไม่ได้ยินส่วนจ่าฝูงซึ่งคือหัวหน้าช้างเขาจะได้ยินช้างโขลงหนึ่งจะมีหูทิพย์อยู่ตัวเดียวคือตัวที่เป็นจ่าฝูงส่วนตัวอื่นๆไม่มีฉันสอนคุณแล้วเอาวิชาความรู้มาใช้ให้ได้ไหนลองบอกมาสิว่าทำไมหัวหน้าช้างจึงมีหูทิพย์เสียงถามอยู่ข้างหูเพราะมีเทวดาประจำช้างคอยปกปักรักษาครับถูกแล้วคือสื่อสารกับช้างไม่รู้เรื่องเพราะเขาเป็นสัตว์เดรัจฉานจึงต้องเจรจากับเทวดาประจำช้างเวลาช้างจะทำร้ายใครเทวดาประจำช้างจะต้องห้ามการแผ่เมตตาให้จ่าฝูงก็คือแผ่ให้เทวดาประจำช้างนั่นเองสมภารวัดป่ามะม่วงจึงแผ่เมตตาไปยังหัวหน้าช้างซึ่งเดินนำหน้าเป็นเวลาเดียวกับที่โขลงช้างเดินมาประชิดติดกรดของท่านพอดีเทวดาประจำช้างซึ่งสิงสถิตอยู่ในจ่าฝูงได้รับกระแสเมตตาจากพระธุดงค์ที่นั่งอยู่ในกรดก็ร้องสั่งบริวารให้หยุดทันทีดังนั้นแทนที่จะเหยียบย่ำสิ่งที่ขวางหน้าให้แหลกลานตามวิสัยของช้างป่าที่กำลังตบมันช้างโขลงนั้นกลับพากันเดินเลี่ยงกรดพระธุดงค์ไปอย่างเป็นระเบียบสมภารวัดป่ามะม่วงจึงรอดชีวิตจากการถูกช้างเหยียบมาได้ด้วยประการฉะนี้ขอบพระคุณมากครับหลวงพ่อที่กรุณาบอกบทผมกลัวจนทำอะไรไม่ถูกถ้าไม่ได้หลวงพ่อช่วยผมคงมอดม้วยมรณาชีวาวายแวบเป็นประแปะปิ้งอย่างแน่นอนท่านขอบคุณหลวงพ่อเดิมแล้วช้างโขลงนั้นจะไปเจอหลวงพ่อดำไหมครับถามอย่างอยากรู้ไม่มีเสียงตอบจากอดีตสมภารวัดหนองโพสมภารวัดป่ามะม่วงจึงรู้ว่าอาจารย์ของท่านมิได้อยู่ณที่แห่งนั้นแล้วท่านคงจะเห็นว่าหมดภาระหน้าที่ของท่านแล้วกระมังสมภารวัดป่ามะม่วงนั่งภาวนาต่ออีก2 ชั่วโมงหลังจากนั้นจึงเตรียมตัวจำวัดขณะกำลังเอนกายลงก็ได้ยินเสียงร้องเรียกอยู่นอกกรดเป็นเสียงของผู้หญิงหลวงพี่คะออกมาหาหนูหน่อยหนูมาขอความช่วยเหลือเสียงนั้นฟังดูเยียบเย็นอย่างไรพิกลภิกษุวัย45จึงลุกขึ้นนั่งและใช้ตาปัญญามองฝ่าความมืดออกไปนอกกรดสตรีสาวสวยนางหนึ่งยืนร้องเรียกท่านอยู่ในความมืดผู้หญิงที่ไหนจะมาเดินอยู่กลางป่าแต่ผู้เดียวในเวลาดึกดื่นเที่ยงคืนเช่นนี้น่าจะเป็นเสือสมิงเสียมากกว่าท่านนึกไปถึงเรื่องราวที่คนเฒ่าคนแก่เล่ากันสืบมาว่าบรรดาลุตกะที่ออกไปล่าสัตว์และพักค้างคืนอยู่ในป่าโดยขึ้นไปนอนบนคบไม้เวลาดึกๆจะมีผู้หญิงมาเรียกให้ลงมาหาพวกที่มีภรรยาแล้วก็จะเห็นเป็นภรรยาตนมาเรียกและบอกว่าพี่กลับบ้านเถอะลูกกำลังป่วยคนที่ไม่รู้เท่าทันก็จะลงมาจากคบไม้ครั้นพอเข้าไปใกล้ผู้หญิงที่ตนเห็นว่าเป็นภรรยาก็จะกลายร่างเป็นเสือสมิงกระโจนเข้าใส่และกัดกินเป็นอาหารส่วนคนที่ไม่เชื่อก็จะคว้าปืนเล็งไปที่หน้าผากหญิงนั้นแล้วลั่นไกเปรี้ยงออกไปก็จะปรากฏเป็นเสือสมิงนอนตายอยู่แม่สาวน้อยคนนี้ต้องเป็นเสือสมิงแปลงมาอย่างแน่นอนทำยังไงดีวุ้ยปืนเราก็ไม่มีเสียด้วยสมภารวัดป่ามะม่วงยังมีแก่ใจสร้างอารมณ์ขันหลวงพี่คะออกมาหาหนูหน่อยหนูมาขอความช่วยเหลือสาวสวยยังคงส่งเสียงเข้ามา
บัดดลนั้นก็มีเสียงดังขึ้นข้างหูว่าไม่ต้องกลัวครัวโตมาช่วยแล้วใช้คาถาเมตตามหานิยมของครัวโตสิรู้ว่าสมเด็จโตมาช่วยท่านจึงรีบว่าคาถาสมเด็จโตเมตตาคุณังอรหังเมตตาเมตตาคุณังอรหังเมตตาเมตตาคุณังอรหังเมตตาบริกรรมรวดเดียว3 จบขณะที่เพ่งจิตไปยังสาวน้อยจริงดังที่ท่านคิดเพราะหญิงสาวที่ยืนอยู่หน้ากรดห่างออกไปประมาณ2 วานั้นได้กลายร่างเป็นเสือสมิงตาเขียวดังมรกตส่องประกายวาวับอยู่ในความมืดมันหันหลังกลับแล้วเดินจากไปอย่างไม่สนใจใยดีท่านอีกขอบพระคุณมากขอรับที่ได้เมตตามาช่วยกระผมไม่ทราบว่าต่อไปกระผมจะต้องเผชิญกับอะไรอีกขอรับท่านถามสมเด็จโตไม่มีเสียงใดๆดังที่ข้างหูจึงรู้ว่าสมเด็จท่านไปแล้วกระนั้นก็อดคิดติดตลกมิได้ว่าเจ้าประคุณสมเด็จท่านสอนเราไว้ว่าคิดถึงท่านท่านก็คิดถึงเราแต่นี่เรายังไม่ทันได้คิดถึงท่านท่านก็คิดถึงเราและมาช่วยเราได้ทันท่วงทีขอบพระคุณมากขอรับท่านเอนกายลงนอนอย่างมิทันจะหลับตาก็เห็นเงาดำๆของใครคนหนึ่งยืนอยู่ที่ปลายเท้าแม้จะยืนอยู่ภายนอกหากตาปัญญาก็มองเห็นได้ชัดเจนบุรุษนั้นร่างกายบึกบึนไม่สวมเสื้อตาทั้ง2 ข้างส่องแสงสีเขียวเรืองๆผิดกับตามนุษย์ทั่วไปท่านหลับตากำหนดรู้หนอรู้หนอรู้หนอ3 ครั้งด้วยต้องการทราบว่าเขาเป็นใครมาจากไหนแล้วท่านก็รู้ว่าเขามาจากเมืองนรกหนียมบาลมาพึ่งใบบุญท่านซึ่งเท่ากับพ้นจากการทรมานได้ชั่วคราวเพราะในเมืองนรกพวกสัตว์ผู้สร้างบาปกรรมไว้แต่ครั้งเป็นมนุษย์จะถูกลงโทษทันอย่างแสนสาหัสทุกเวลานาทีเมื่อรู้ว่ามีผู้ทรงศีลทรงธรรมอยู่ณที่ใดก็จะหนีมาพึ่งใบบุญแม้เพียง 2-3 ชั่วโมงก็ยังบุรุษที่ยืนอยู่เบื้องปลายเท้านอกกรดมิได้มาร้ายท่านจึงปล่อยให้เขายืนอยู่อย่างนั้นพอรุ่งสางเขาก็จะกลับไปเมืองนรกดังเดิมสมภารวัย25ตั้งใจจะนอนพักสัก2 ชั่วโมงวันนี้ท่านต้องเผชิญกับพวกอบายภูมิ4ได้แก่นรกเปรตอสุรกายและเดรัจฉานไม่รู้ว่าโชคดีหรือโชคร้ายหากคิดว่าการได้ผ่านพบในสิ่งที่คนอื่นๆก็ไม่ได้พบนั้นเป็นโชคดีท่านก็โชคดีที่สุดแต่ถ้าการผ่านพบพวกที่มาจากอบายภูมิถือเป็นโชคร้ายท่านก็โชคร้ายที่สุดเพราะได้พบครบขันธ์ทั้ง4 ภูมิบทที่81พระโพธิสัตว์สมภารวัดป่ามะม่วงอธิษฐานจิตขอเดินและนั่งอย่างละ3 ชั่วโมงตามที่อาจารย์เขียนสั่งไว้จากนั้นจึงตั้งต้นเดินจงกรมอย่างตั้งใจว่าจะใช้สติควบคุมจิตให้ตั้งมั่นต่อเนื่องกันตลอด6 ชั่วโมงเดินได้เพียง3 ก้าวก็พบกับอุปสรรคกองทัพมดพากันขนอาหารเดินเรียงรายขวางทางเต็มไปหมดท่านหยุดเดินด้วยเกรงว่าจะไปเหยียบมันเข้าหลับตากำหนดยืนหนอ5 ครั้งแล้วจึงอธิษฐานจิตว่าข้าพเจ้าถือธุดงควัตรก็เพื่อต้องการขัดเกลาด้วยสัจวาจาที่กล่าวอ้างมานี้ขอรุกขเทวดาทั้งหลายที่ปกปักรักษาป่าดงพญาเย็น
จงอนุโมทนาบุญกับข้าพเจ้าด้วยและโปรดช่วยขจัดปัดเป่าอุปสรรคทั้งปวงให้บำราดไปณบัดนี้เทินครั้นสิ้นคำอธิษฐานจึงลืมตาการก็กลับปรากฏว่าไม่มีมดไม้เห็นแม้แต่ตัวเดียวช่างน่าอัศจรรย์นักเดินจงกรมจนครบตามเวลาที่ได้อธิษฐานจิตไว้แล้วภิกษุผู้ถือธุดงควัตรจึงกำหนดนั่งเปลี่ยนจากการกำหนดอิริยาบถในการก้าวย่างมากำหนดลมหายใจเข้าออกด้วยการบริกรรมพองหนอและยุบหนอเนื่องจากปฏิบัติมาจนช่ำชองจิตจึงตั้งมั่นอยู่ได้นานอาการพองยุบปรากฏชัดเจนและต่อเนื่องไม่มีขาดช่วงเลยแม้แต่ครั้งเดียวจิตของท่านได้สัมผัสกับความสงบอันลึกซึ้งกว่าที่เคยได้สัมผัสในครั้งก่อนๆกระนั้นท่านก็รู้ว่ายังมีความสงบที่ประณีตและลึกซึ้งกว่าเป็นความสงบที่พระพุทธองค์ตรัสรับรองไว้ว่านัตถิสันติปรังสุขขังสุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มีท่านยังจะต้องใช้ความเพียรพยายามอีกเพื่อเข้าให้ถึงความสงบนั้นอันเป็นยอดแห่งความสงบทั้งปวงเพราะบริสุทธิ์หลุดพ้นจากตัณหาเครื่องร้อยรัดเวลาผ่านไปอีก3 ชั่วโมงท่านพระครูจึงแผ่เมตตาและอุทิศส่วนกุศลจากนั้นจึงกำหนดลืมตาหลวงพ่อดำนั่งขัดสมาธิอยู่ที่เดิมกรดและบาทถูกแขวนไว้ที่กิ่งไทรเหมือนเมื่อตอนเช้าศิษย์ก้มลงกราบอาจารย์3 ครั้งแล้วถามว่าหลวงพ่อมานานแล้วหรือครับภิกษุรัตตัญญูไม่ตอบหากถามว่าการปฏิบัติของเธอเป็นอย่างไรมีสภาวะธรรมอะไรปรากฏบ้างผมได้สัมผัสกับความสงบอันลึกซึ้งแต่ก็รู้ว่ายังมีความสงบที่ลึกซึ้งกว่าผมจะเข้าถึงความสงบนั้นได้ไหมครับถามเพื่อความมั่นใจยิ่งขึ้นต้องได้สิลืมแล้วหรือพระพุทธองค์ตรัสสอนเกี่ยวกับความเพียรพยายามไว้ว่าอย่างไรตรัสสอนว่าอายะเมเถวะปุริโสยาวะอัฏฐัสสะนิปปทาเป็นคนควรพยายามเรื่อยไปจนกว่าผลที่หมายจะสำเร็จผมก็เพียรพยายามอยู่นะครับตั้งแต่หลวงพ่อให้กรรมฐานผมเมื่อ20 ปีก่อนผมก็พยายามปฏิบัติมาโดยตลอดเพราะยืนหนอที่หลวงพ่อสอนผมนั้นกว่าผมจะทำได้ต้องใช้เวลาถึง10 ปีเชียวนะครับแล้วเป็นอย่างไรพอได้ยืนหนอแล้วเกิดอะไรขึ้นผมก็สามารถตอบปริศนาธรรมของหลวงพ่อได้เพราะเข้าใจอย่างทะลุปรุโปร่งปริศนาธรรมของหลวงพ่อลึกซึ้งมากคนที่ปฏิบัติได้เท่านั้นจึงจะตอบได้คนที่คุยโวโอ้อวดว่าบรรลุธรรมขั้นโน้นขั้นนี้พอผมถามจนมุมทุกรายเลยครับตั้งแต่นั้นมาผมก็ใช้ปริศนาธรรมของหลวงพ่อเป็นเกณฑ์ในการสอบอารมณ์เพราะถ้าสอบอารมณ์ตามตำราคนที่ปฏิบัติไม่ได้แต่แอบท่องตำรามาตอบก็จะหลอกเราได้ผมจึงต้องใช้วิธีนี้ตรวจสอบคนที่บรรลุจริงเขาไม่คุยอวดกันหรอกจริงไหมจริงครับอย่างที่เขาพูดกันว่าคนรู้ไม่คุยคนคุยไม่รู้เอาละเรารับรองว่าเธอจะต้องสำเร็จผลที่หมายในป่าแห่งนี้เพราะเราดูแล้วว่าเป็นที่สัปปายะต่อการบรรลุธรรมของเธอคนฟังแสนจะปิติรีบรับรองว่าครับผมก็ว่าอย่างนั้นเมื่อเช้าผมคิดว่าที่นี่ขาดสัปปายะข้อ2คือโคจรสัปปายะเพราะไม่มีหมู่บ้านที่จะไปบิณฑบาตแต่พอหลวงพ่อบอกให้ไปหาอาหารผมก็ได้ฉันอาหารทิพย์พอสมควรแก่อัตภาพก็คิดว่าคงจะพอประทังชีวิตไปได้แต่ก็ไม่ทราบว่าพรุ่งนี้จะมีให้ฉันอีกหรือไม่ท่านหมายถึงผลไม้สีแดงซึ่งมีอยู่ผลเดียวและท่านได้ฉันไปแล้วพรุ่งนี้ยังไม่มาอย่าปรารภอย่าหวนหาอดีตอย่าวาดหวังอนาคตให้อยู่กับปัจจุบันเท่านั้นนี่เป็นคำสอนขององค์สมเด็จพระบรมครูสิ่งที่เธอต้องใส่ใจให้มากคือความเพียรพยายามขอให้ระลึกนึกถึงพระพุทธวจนะที่ตรัสสอนไว้ว่าอนิพพินทิยการิสะสัมมทัฏ
โถวิปัจจติทำเรื่อยไปไม่ท้อถอยผลที่ประสงค์จะสำเร็จสมหมายไม่มีอะไรจะมาขัดขวางเกียรติกันความเพียรของมนุษย์ได้เธอเคยได้ยินได้ฟังเรื่องความเพียรพยายามของมนุษย์ที่มาในชาดกบ้างไหมคงไม่เคยนะเอาละเราจะเล่าให้ฟังท่านถามเองตอบเองเสร็จจากนั้นจึงเริ่มต้นเล่ามีกษัตริย์2 เมืองจะทำสงครามกันฝ่ายหนึ่งไปถามพระฤาษีผู้มีฤทธิ์สามารถติดต่อกับพระอินทร์ได้พระอินทร์แจ้งผ่านฤาษีมาว่าฝ่ายตนจะชนะจึงประมาทปล่อยเหล่าทหารสนุกสนานบันเทิงส่วนกษัตริย์ฝ่ายที่ทราบว่าตนจะแพ้จึงยิ่งเตรียมการให้แข็งแรงขึ้นครั้นถึงเวลารบจริงฝ่ายที่พระอินทร์บอกว่าจะชนะกลับแพ้เพราะมัวประมาทชะล่าใจว่าตนจะชนะส่วนฝ่ายที่ได้รับการทำนายว่าจะแพ้กลับชนะฝ่ายแพ้จึงไปต่อว่าพระอินทร์ผ่านทางฤาษีผู้มีฤทธิ์พระอินทร์ถูกต่อว่าจึงกล่าวเทวคติออกมาดังนี้อันว่าความบากบั่นภาคเพียรของมนุษย์เทพทั้งหลายก็เกียรติกันไม่ได้อาจารย์เล่าจบศิษย์จึงพูดขึ้นว่าแม้เทวดาก็ยังเชื่อไม่ได้แล้วแบบนี้จะไปเชื่อใครล่ะครับเป็นความเข้าใจผิดของมนุษย์ซึ่งพากันเชื่อว่าเทวดามีฤทธิ์มีอำนาจเหนือกว่ามนุษย์จึงพากันสยบให้เทวดาแต่ถ้ามนุษย์พัฒนาตนจนเข้าถึงความเป็นอิสระมนุษย์ก็ประเสริฐกว่าเทวดาเพราะสิ่งที่จะกำหนดว่าใครจะประเสริฐกว่าใครนั้นอยู่ที่คุณธรรมและความเพียรพยายามเธอลืมเสียแล้วหรือเทวดาที่สิงสถิตอยู่ต้นพิกุลในวัดของเธอเขายังหลบหน้าหลบตาไม่มาปรากฏให้เธอเห็นทั้งนี้เพราะเขาละอายที่ไม่มีคุณธรรมขาดฮิริโอตตัปปะอันเป็นเทวตาธรรมจึงละเมิดศีลข้อ 3ได้จำไว้ว่ามนุษย์ก็ตามเทวดาก็ตามหากละเมิดศีลก็ถือว่าชั่วว่าเลวทั้งนั้นมนุษย์ที่มีศีลจึงประเสริฐกว่าเทวดาที่ทุศีลด้วยประการฉะนี้แต่แม่ชีก้อนทองก็มีศีลทำไมเทวดาเขาไม่อายและยังมาชวนแม่ชีสวดมนต์ทุกคืนแล้วครับศิษย์แย้งนั่นเป็นความเพียรพยายามของเขาในการสร้างความดีถึงแม้ว่าความดีกับความชั่วจะลบล้างกันไม่ได้แต่อำนาจของกุศลกรรมก็สามารถไปบั่นทอนวิบากกรรมให้เบาบางลงได้เหมือนเติมน้ำดีลงในน้ำเสียยิ่งเติมมากเท่าไรน้ำเสียก็จะเจือจางลงไปมากเท่านั้นแล้วหลวงพ่อคิดว่าระหว่างมนุษย์กับเทวดาใครจะมีความเพียรพยายามมากกว่ากันครับก็มนุษย์นะสิเพราะมนุษย์มีความทุกข์มากกว่าเทวดาจึงเพียรพยายามที่จะออกจากทุกข์เป็นเทวดามีแต่สุขจึงประมาทมัวเมาไม่ปรารภความเพียรหากมองในแง่ความได้เปรียบเสียเปรียบบางอย่างเทวดาดีกว่ามนุษย์แต่บางอย่างมนุษย์ก็ดีกว่าเทวดาในคัมภีร์พระไตรปิฎกท่านเปรียบเทียบระหว่างมนุษย์ชาวชมพูทวีปกับเทพชั้นดาวดึงส์ว่าเทพชั้นดาวดึงส์เหนือกว่ามนุษย์3 อย่างคือมีอายุทิพย์ผิวพรรณทิพย์และความสุขทิพย์แต่มนุษย์ชาวชมพูทวีปก็เหนือกว่าเทวดาชั้นดาวดึงส์3 ด้านคือกล้าหาญกว่ามีสติดีกว่าและมีการประพฤติพรหมจรรย์คือการปฏิบัติตามอริยมรรคดังที่เธอกำลังปฏิบัติอยู่นี้แม้ว่าตามปกติพวกมนุษย์จะถือว่าเทวดาสูงกว่าพวกตนและพากันอยากไปเกิดในสวรรค์แต่เทวดาเขาถือกันว่าการเกิดเป็นมนุษย์เป็นสุคติของพวกเขาดังมีพุทธพจน์ยืนยันว่าภิกษุทั้งหลายความเป็นมนุษย์นี่แลนับว่าเป็นการไปสุคติของเทพทั้งหลายดังนั้นเมื่อเทวดาองค์ใดองค์หนึ่งจะจุติเพื่อนเทพชาวสวรรค์จะพากันมาอวยพรว่าให้ไปเกิดในสุคติคือไปเกิดเป็นมนุษย์เพราะโลกมนุษย์เป็นถิ่นที่มีโอกาสเลือกประกอบกุศลกรรมทำความดีงามต่างๆและประพฤติปฏิบัติธรรมได้อย่างเต็มที่การเกิดเป็นเทวดาที่มีอายุยืนยาวท่านถือว่าเป็นการเสียหรือพลาดโอกาสอย่างหนึ่งในการที่จะได้ประพฤติพรหมจรรย์เรียกว่าเป็นโชคไม่ดีพวกชาวสวรรค์มีแต่ความสุข
ชวนให้เกิดความประมาทมัวเมาสติไม่มั่นส่วนโลกมนุษย์มีสุขบ้างทุกข์บ้างคละคนปนกันมีประสบการณ์หลากหลายเป็นบทเรียนได้มากเมื่อรู้จักกำหนดก็จะทำให้ได้เรียนรู้ช่วยให้สติเจริญว่องไวทำงานได้ดีเกื้อกูลแก่การฝึกฝนและการที่จะก้าวหน้าในการบรรลุธรรมยิ่งขึ้นไปเท่าที่ฟังมานี่เธอสรุปได้หรือยังว่าเกิดเป็นมนุษย์ดีกว่าเทวดาหรือว่าเกิดเป็นเทวดาดีกว่ามนุษย์อาจารย์ถามศิษย์ถ้าให้ผมสรุปผมก็ว่าเกิดเป็นมนุษย์ดีกว่าเป็นเทวดาแต่ถ้าให้คนอื่นสรุปเขาอาจบอกว่าเกิดเป็นเทวดาดีกว่าเพราะคนส่วนมากเขาต้องการความสุขไม่ต้องการบรรลุธรรมหรอกครับหลวงพ่อศิษย์เริ่มเล่นคำทำสำนวนทว่าอาจารย์กลับไม่สนใจนั่นเป็นเพราะยังไม่ถึงเวลาของพวกเขามากกว่าต่อเมื่อใดที่เขาเข้าถึงความจริงว่าความสุขนั้นแปรเปลี่ยนไม่จีรังยั่งยืนเขาก็จะหันมาประพฤติปฏิบัติธรรมเพื่อนำไปสู่ความหลุดพ้นที่เที่ยงแท้คือนิพพานสุขไม่ต้องกลับมาเวียนว่ายวกวนอยู่ในสังสารวัฏอีกต่อไปแต่ก็นั่นแหละการจะเข้าถึงนิพพานสุขก็ใช่ว่าจะทำได้ง่ายๆคนทั้งหลายก็เลยยึดความสุขเฉพาะหน้าไว้ก่อนยกเว้นคนที่มีปัญญาเท่านั้นจึงจะมองเห็นว่าความสุขที่แท้จริงคือการชำระกิเลสมิใช่เพิ่มพูนกิเลสนิ่งกันไปครู่หนึ่งศิษย์จึงพูดขึ้นว่าหลวงพ่อครับพระพุทธวจนะที่หลวงพ่ออัญเชิญมาทำให้ผมระลึกนึกถึงอดีตครั้งยังเป็นเด็กครับเราอัญเชิญมาว่าอย่างไรอาจารย์ทดสอบความจำศิษย์อนิพพินทิยการิสะสัมมทัฏโถวิปัจจติทำเรื่อยไปไม่ท้อถอยผลที่ประสงค์จะสำเร็จสมหมายนะครับแล้วทำให้เธอนึกถึงอดีตอย่างไรคือทำให้ผมนึกถึงน้ำย้อยบอกตาลครับทำเรื่อยไปไม่ท้อถอยก็เหมือนที่คนเขาเอากระบอกไม้ไผ่ไปแขวนไว้บนยอดตาลให้น้ำตาลหยดลงกระบอกทีละหยดละหยดในที่สุดก็เต็มกระบอกได้จึงเกิดสำนวนว่าทำทีละน้อยเหมือนน้ำย้อยบอกตาลซึ่งเปรียบเหมือนการสร้างบารมีสร้างไว้เรื่อยๆบ่อยๆสักวันหนึ่งบารมีก็เต็มได้ไม่เร็วขนาดนั้นหรอกแค่วันเดียวจะเต็มได้อย่างไรไม่ใช่น้ำย้อยบอกตาลนี่นะคราวนี้อาจารย์เล่นสำนวนบ้างก็ผมไม่ได้บอกว่าวันเดียวนี่ครับศิษย์ฉงนทำไมจะไม่ได้บอกก็เธอบอกอยู่หยกว่าสักวันหนึ่งก็แปลว่าวันเดียวนะสิอาจารย์เฉลยศิษย์จึงกล่าวแก้ว่าวันหนึ่งในที่นี้ผมหมายถึงระยะเวลาอันยาวนานหลายกับหลายกันต่างหากล่ะครับถ้าอย่างนั้นก็พอฟังขึ้นเธอรู้ไหมพระพุทธองค์ท่านทรงบำเพ็ญบารมีนานเพียงใดกว่าจะได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า4 อสงไขยกำไรแสนกับครับช่างนานเหลือเกินแต่ถ้าเทียบกับพระโพธิสัตว์อีก2 ประเภทพระพุทธเจ้าของเราก็เป็นพระโพธิสัตว์ที่ใช้เวลาบำเพ็ญบารมีสั้นที่สุดพระโพธิสัตว์มี3 ประเภทหรือครับถูกแล้วพระพุทธเจ้าของเราทรงจัดอยู่ในประเภทพระปัญญาธิกะโพธิสัตว์คือพระโพธิสัตว์ที่สำเร็จเป็นพระพุทธเจ้าด้วยพระปัญญาอันยิ่งใหญ่แล้วอีก2 ประเภทล่ะครับอีก2 ประเภทได้แก่พระสัทธาธิกะโพธิสัตว์คือพระโพธิสัตว์ที่สำเร็จเป็นพระพุทธเจ้าด้วยศรัทธาอันยิ่งใหญ่พระโพธิสัตว์ประเภทนี้ทรงใช้เวลาในการบำเพ็ญบารมี8 อสงไขยกำไรแสนกับส่วนพระวิริยาธิกะโพธิสัตว์คือพระโพธิสัตว์ที่สำเร็จเป็นพระพุทธเจ้าด้วยความเพียรอันยิ่งใหญ่ทรงใช้เวลาในการบำเพ็ญบารมี16 อสงไขยกำไรแสนกับหากเรียงตามระยะเวลาในการบำเพ็ญบารมีจากมากไปหาน้อยพระวิริยาธิกะโพธิสัตว์ก็จะเป็นประเภทที่1พระสัทธาธิกะโพธิสัตว์เป็นประเภทที่2และพระปัญญาธิกะโพธิสัตว์เป็นประเภทที่3และพระศรีอริยเมตไตรซึ่งเป็นพระพุทธเจ้าในอนาคตจัดเป็นพระโพธิสัตว์ประเภทใดครับประเภทที่1คือพระวิริยาธิกะโพธิสัตว์เพราะพระองค์จะต้องบำเพ็ญบารมียาวนานถึง16 อสงไขย
กับอีก100,000 กับจึงเรียกว่า16อสงไขยกำไร100,000 กับ1อสงไขยนานเท่าไหร่ครับศิษย์ถามอีกนานมากจนนับไม่ถ้วนเท่ากับโกฏยกกำลัง20 1โกฏเท่ากับ10 ล้านเธอลองคูณออกมาสิ10 ล้านคูณกัน20 ครั้งได้เท่าไหร่ผมตกคณิตศาสตร์ครับแต่ถึงคนเก่งคณิตศาสตร์ก็คูณออกมาไม่ได้เพราะมันมากจนนับไม่ถ้วนแสดงว่าระยะเวลาที่พระพุทธเจ้าของเราทรงใช้ในการบำเพ็ญบารมียาวนานมากจนนับไม่ถ้วนถึง4 ครั้งแล้วยังพ่วงอีก100,000 กับขนาดนั้นก็ยังน้อยกว่าพระโพธิสัตว์2 ประเภทแรกแล้วกับ1เท่าใดครับท่านให้เข้าใจด้วยอุปมาว่าเปรียบเหมือนมีภูเขาศิลาล้วนกว้างยาวสูงด้านละ1 โยชน์ทุกๆ100 ปีมีคนนำผ้าเนื้อละเอียดอย่างดีมาลูบ1 ครั้งจนกว่าภูเขานั้นจะสึกหรอไปแต่กับ1ยาวนานกว่านั้นอีกช่างนานเหลือเกินนะครับนานจนผมฟังแล้วรู้สึกเหนื่อยที่พูดกันว่าตกนรกชั่วกับชั่วกันก็เท่ากับต้องทนทุกข์ทรมานนานมากน่าสงสารคนที่ทำความชั่วนะครับเกิดไปตกนรกอยู่1 กับก็นานจนลืมไปเลยผมเห็นจะต้องเร่งทำความเพียรแล้วล่ะครับเพราะไม่อยากตกนรกนึกถึงตอนเป็นเด็กผมสร้างวีรกรรมไว้มากมายเหลือเกินหลวงพ่อทราบไหมครับว่าทำไมผมถึงเข้าใจสำนวนที่ว่าทำทีละน้อยเหมือนน้ำย้อยบอกตาลเธอคงมีประสบการณ์กระมังอาจารย์คาดคะเนถูกต้องครับผมนี่แหละนักสะสมประสบการณ์ที่ไม่มีใครเทียบได้ที่ผมรู้ว่าน้ำย้อยบอกตาลเป็นอย่างไรเพราะผมมีประสบการณ์ตรงตอนเรียนอยู่ชั้นป .4 ผมเห็นพวกผู้ใหญ่เขาหิ้วกระบอกไม้ไผ่ปีนขึ้นไปแขวนไว้บนยอดตาลในตอนเย็นพอรุ่งเช้าเขาก็ไปเอาลงมามีน้ำตาลเต็มกระบอกเลยผมก็เกิดความคิดขึ้นมาได้อย่างหนึ่งรุ่งอีกวันผมก็ตื่นตั้งแต่ตี 4แอบปีนขึ้นไปขโมยกระบอกไม้ไผ่ลงมาพอรุ่งเช้าเจ้าของเขาจะไปเอาน้ำตาลก็ไม่มีแล้วเรื่องสมองใสในการสร้างบาปไม่มีใครเกินผมนี่ถ้าไม่มาบวชเห็นจะต้องตกนรกแน่นอนแต่บางคนถึงบวชก็ยังตกนรกนะเพราะบวชแล้วก็ยังก่อกรรมทำชั่วเป็นพระตกนรกง่ายกว่าคฤหัสถ์เสียอีกบางคนเข้าใจผิดว่าบวชแล้วจะได้บุญคิดเพียงว่าโกนหัวห่มผ้าเหลืองก็ได้บุญแล้วที่จริงไม่ใช่แค่นั้นยังเข้าใจกันผิดอีกมากผมว่าชาวพุทธเราต้องศึกษาอีกมากนะครับต้องทำความเข้าใจในศาสนาที่ตนนับถืออย่าว่าแต่ชาวบ้านไม่รู้ศาสนาเลยครับแม้แต่พระซึ่งอยู่กับศาสนาแท้ๆบางครั้งท่านก็ไม่รู้แล้วก็ทำในสิ่งที่ผิดต่อพระวินัยที่พระพุทธองค์ทรงบัญญัตินั่นเป็นเรื่องอันตรายมากเพราะถ้าชาวพุทธไม่รู้ไม่ศึกษาศาสนาให้เข้าใจอย่างถูกต้องแล้วภายหลังเกิดมีผู้ไม่หวังดีมาบิดเบือนหลักธรรมคำสอนชาวพุทธก็จะไม่สามารถปกป้องพระศาสนาของตนไว้ได้ศาสนาที่บริสุทธิ์จะกลายเป็นศาสนาปฏิรูปพระแท้ก็จะค่อยๆลดจำนวนลงอลัทธิมีมากขึ้นการที่เธอออกธุดงค์ในครั้งนี้เป็นการเตรียมพร้อมเพื่อจะรับภาระอันยิ่งใหญ่ในวันข้างหน้าคือการปกป้องพระศาสนาให้บริสุทธิ์บริบูรณ์ดังเดิมเป็นหน้าที่ที่เธอจะหลีกเลี่ยงไม่ได้ครับหลวงพ่อผมจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดแม้จะต้องแลกด้วยชีวิตก็ตามภิกษุวัย45พูดด้วยน้ำเสียงที่แสดงถึงความเด็ดเดี่ยวและกล้าหาญโปรดติดตามตอนต่อไปสวัสดีค่ะ
นี้ท่านกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนา FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์โยสุภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นพระองค์ใดเป็นพระอรหันต์ตรัสรู้เองโดยชอบแล้วสวากาโตเยนะภะคะวะตาธัมโมพระธรรมคือศาสนาที่พระผู้มีพระภาคเจ้านั้นพระองค์ใดตรัสไว้ดีแล้วสุปฏิปันโนยะถาภะคะวะโตสาวกสังโฆพระสงฆ์คือผู้ทรงธรรมวินัยซึ่งเป็นสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นหมู่ใดเป็นผู้ปฏิบัติดีแล้วธรรมยังภะวันตังสัทธัมมังสัทธัมมังอิเมหิตากาเรหิยาคาระหังนาโรติเตหิอาภิปุณยามะข้าพระเจ้าขอบูชาอย่างยิ่งซึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าพร้อมทั้งพระศาสดาและพระอริยสงฆ์เจ้าทั้งหลายด้วยเครื่องสักการะเหล่านี้ข้าพระเจ้าได้ยกขึ้นปฏิสถานไว้ดีแล้วในที่อันสมควรอย่างยิ่งเช่นนี้กายทุโนปันเตภะคะวาตุจิราปรินิพพุตโตภิพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นแม้ปรินิพพานนานแล้วก็ตามข้าแต่พระองค์ผู้เจริญซึ่งยังประโยชน์อันยิ่งใหญ่แด่สาธุชนทั้งหลายปาฏิมาชนตานุกรรมปมาณตาอิเมตกาเรทุกตาปนาคาลภูเตปฏิกันนาโตขอจงรับเครื่องสักการะบรรณาการของผลยากทั้งหลายเหล่านี้ด้วยเพื่ออนุเคราะห์แด่ประชุมชนผู้เกิดแล้วในภายหลังด้วยธรรมะตังทิกรตังหิตายสุขายะเพื่อเป็นประโยชน์เพื่อความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายสิ้นกาลนานเทอญอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นพระอรหันต์ดับกิเลสทั้งทุกข์สิ้นเชิงตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองพุทธังภคะวันตังอะภิวาเทมิข้าพระเจ้าอภิวาทพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้รู้ผู้เจริญผู้เบิกบานสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมพระธรรมเป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ดีแล้ว
ธัมมังนามัสสามิข้าพระเจ้านมัสการพระธรรมสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆพระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าปฏิบัติดีแล้วสามทางนามามิข้าพระเจ้านอบน้อมพระสงฆ์ท่านธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโตปุปภาคณมการังกะโรมาเสนะโมตัสสะภะคะวะโตขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นพระอรหันตซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลสสัมมาสัมพุทธัสสะตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองนะโมตัสสะภะคะวะโตขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นพระอรหันตซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลสสัมมาสัมพุทธัสสะตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองนะโมตัสสะภะคะวะโตขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นพระอรหันตซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลสสัมมาสัมพุทธัสสะตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองท่านธรรมยังพุทธาภิทุติงกะโรมาเสโยโสตัสสะตะโตราตถาคตเจ้านั้นพระองค์ใดอรหันต์เป็นผู้ไกลจากกิเลสสัมมาสัมพุทโธเป็นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองวิชาจารณสัมปันโนเป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิชาและจารณะสุขโตเป็นผู้ไปแล้วด้วยดีโลกวิทูเป็นผู้รู้โลกอย่างแจ่มแจ้งอนุตตรบุริกธรรมสารถิเป็นผู้สามารถเป็นบุรุษที่สมควรฝึกได้อย่างไม่มีใครยิ่งกว่าตาตาเทวมนุษย์นังเป็นตัวผู้สอนของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายพุทโธเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานด้วยธรรมภควาเป็นผู้มีความจำเริญจำแนกธรรมสั่งสอนสัตว์โยอิมังโลกังสะเทวะกังสะมาละกังสะพรหมกังสัจจมนะธรรมนิงกจังสะเทวมนุสังสยังอภิญญาสาธิอาภวะภเวเทติพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ใดได้ทรงทำความตรัสรู้ให้แจ้งด้วยพระปัญญาอันยิ่งเองแล้ว
ทรงสอนโลกนี้พร้อมทั้งเทวดามารดงและหมู่สัตว์พร้อมทั้งสมณพราหมณ์พร้อมทั้งเทวดาและมนุษย์ให้รู้ตามโยธัมมังเทเสติพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ใดทรงแสดงธรรมแล้วอธิกัลยาณังไตรเราในเบื้องต้นมัชฌิกัลยาณังไตรเราในท่ามกลางปริโยสานกัลยาณังไตรเราในที่สุดสัทธังกัลยัญจนังเกวัฏปริปุณังปริสุทธังสัมมัจจริยังปะกาเสติทรงประกาศพรหมจรรย์คือแบบแห่งการปฏิบัติงานประเสริฐบริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นเชิงพร้อมทั้งอาจาพร้อมทั้งพยัญชนะธรรมมังภะคะวันตังอภิปูชยามิข้าพระเจ้าบูชาอย่างยิ่งเฉพาะพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นธรรมมังภะคะวันตังศิรสานะมามิข้าพระเจ้านอบน้อมพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นด้วยเสียงกล่าวหันตมยังธรรมาภิทุติงกโรมาเสโยโสนวาคาโตภะคะวะตาธัมโมพระธรรมนั้นใดเป็นสิ่งที่พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสไว้ดีแล้วสันทิติโกเป็นสิ่งที่ผู้ศึกษาและปฏิบัติพึงเห็นได้ด้วยตนเองอาคาลิโกเป็นสิ่งที่ปฏิบัติได้และไม่พ้นได้ไม่จำกัดการเอหิปัสสิโกเป็นสิ่งที่ควรกล่าวกับผู้อื่นว่าท่านจงมาดูเถิดโอปัญญิโกเป็นสิ่งที่ควรน้อมเข้ามาใส่ตัวตัจจตังเวทิตาโกวิญโยนิเป็นสิ่งที่ผู้รู้ก็รู้ได้เฉพาะตนธรรมังธัมมังอภิปูชยามิข้าพระเจ้าบูชาอย่างยิ่งเฉพาะพระธรรมนั้นธรรมังธัมมังศิรสานะมามิข้าพระเจ้านอบน้อมพระธรรมนั้นด้วยเสียงกล่าวหันธรรมยังสังฆาภิทุติงกโรมาเสโยโสสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆทรงสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นผู้ใดปฏิบัติดีแล้วโอสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆทรงสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้ใดปฏิบัติตรงแล้วยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆทรงสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้ใดปฏิบัติเพื่อรู้ธรรมเป็นเครื่องออกจากทุกข์แล้ว
สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใดปฏิบัติสมควรแล้วญาติธรรมได้แก่บุคคลเหล่านี้คือจาจาริปุริกายุคานิอาคาปุริตาภูกาลานผู้แห่งบุรุษสี่คู่นับเพียงตัวบุรุษได้แก่บุรุษเยสัพพะวะโตสาวกสังโฆนั่นแหละสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าอาหุเนยโยเป็นสมควรแก่สักการะที่เขานำมาบูชาปาหุเนยโยเป็นสมควรแก่สักการะที่เขาจัดไว้ต้อนรับทักษิเนยโยเป็นผู้ควรรับทักษิณาทานอัญชลีกรณิโยเป็นผู้ที่บุคคลทั่วไปควรทำอัญชลีอนุตตรังปุญญเกตังโลกัสสะเป็นเนื้อนาบุญของโลกไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่าอามังสังฆังอภิปูชยามิข้าพระเจ้าบูชาอย่างยิ่งเฉพาะพระสงฆ์หมู่นั้นกามังสังฆังศิรัสสานามามิข้าพระเจ้านอบน้อมพระสงฆ์หมู่นั้นด้วยเสียงกล่าวหันธรรมยามรัตนัตยาปนามคาทายโยเจวะสังเวคาปริติตานาปาทันจะปนามเตพุทโธสุสุโธกรุณามานโวพระพุทธเจ้าผู้บริสุทธิ์มีพระกรุณาดุจท้วมมานพโยจันตตุตาภรยานโรจโนพระองค์ใดมีตาคือญาณนันประเสริฐหมดจดถึงที่สุดโลกัสสปาภูปฏิเลสกาตโกเป็นผู้ฆ่าเสียซึ่งบาปและอุปาทิเหตุของโลกวันทาภิพุทธังนะมาจเรนะตังข้าพระเจ้าไหว้พระพุทธเจ้าพระองค์นั้นโดยใจเคารพเพื่อธัมโมปฏิโปวิยตาสัจจุโนพระธรรมของพระศาสดาสว่างรุ่งเรืองเปรียบดวงประทีปโยมัสสปากามัสสเพทพิลโกจำแนกประเภทคือมรรคผลนิพพานส่วนใดโลกุตตโรโยจัตถาคติปโนซึ่งเป็นตัวโลกุตตะและส่วนใดที่ชี้แนวแห่งโลกุตตะนั้นวันทาวิธรรมังอามาทะเรนะตังข้าพระเจ้าไหว้พระธรรมนั้นโดยใจเคารพเพื่อสังโฆสุเทตาปยติเทตสันติโตพระสงฆ์เป็นนาบุญนางยิ่งใหญ่กว่านาบุญอันดีทั้งหลายโยนิตาสันโตสุขทานทุโพทัโกเป็นผู้เห็นพระนิพพานตรัสรู้ตามพระสุคตหมู่ใดโลลาปะหิโนอริโยสุเมธโต
เป็นผู้ละกิเลสเครื่องโลเลเป็นพระอริยเจ้ามีปัญญาดีวันทามิสังฆานามาทะเลนะตังข้าพระเจ้าไหว้พระสงฆ์หมู่นั้นโดยใจเคารพเพื่ออิเทวเมกันตติโกชเนยคังวัตถุทยังวันทยตาภิสังขตังปุญญังนยายังมะมะสาตุปาทวามาโหตุเวกาสะปะภาวะสิทธิยาบุญใดที่ข้าพระเจ้าผู้ไหว้อยู่ซึ่งวัตถุสามคือพระรัตนตรัยงานควรบูชายิ่งโดยส่วนเดียวได้กระทำแล้วเป็นอย่างยิ่งเช่นนี้ขออุปาสวะทั้งหลายจงอย่ามีแก่ข้าพระเจ้าเลยด้วยอำนาจความสำเร็จการเกิดจากบุญนั้นอิทาจาคาคาโตโลเทอุปานโนพระตถาคตเจ้าเกิดขึ้นแล้วในโลกนี้อาระหังสัมมาสัมพุทโธเป็นผู้ไกลจากกิเลสอาสรู้ชอบได้โดยเราเองธรรมโมจะเทสิโตนิยานิโกและพระธรรมที่ทรงแสดงเป็นธรรมเครื่องออกจากทุกข์อุปาทานิโกกาลิปานิโกเป็นเครื่องสงบกิเลสเป็นไปเพื่อกาลินิพพานสัมโพธิธรรมีสุขตาภเวทิโตเป็นไปเพื่อความรู้พร้อมเป็นธรรมที่พระสุคตประทานมยันตังกัมมันตุตวาเนวังชานามาพวกเราเมื่อได้ฟังธรรมนั้นแล้วจึงได้รู้อย่างนี้ว่าชาติปิทุกขาแม้ความเกิดก็เป็นทุกข์ชราปิทุกขาแม้ความแก่ก็เป็นทุกข์มรณะปิทุกขังแม้ความตายก็เป็นทุกข์โสกปาริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสาปิทุกขาแม้ความโศกความร่ำไรรำพันความไม่สบายกายความไม่สบายใจความกังวลใจก็เป็นทุกข์อาภิเยติสัมปโยชน์โมทุกโขความประสบกับสิ่งไม่เป็นที่รักที่พอใจก็เป็นทุกข์ปิเยนิวิปโยชน์โมทุกโขความรักจากสิ่งเป็นที่รักที่พอใจก็เป็นทุกข์ยามพิทังนรปฏิตามปิทุกขังมีความปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นก็เป็นทุกข์ตามที่เตนะปัญจุปาทานขันธาทุกขาว่าโดยย่ออุปาทานขันธ์ทั้งห้าเป็นตัวทุกข์เตยะทิทางได้แก่สิ่งเหล่านี้คือรูปุปาทานขันธ์โทขันธ์เป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือรูปเวทนูปาทานขันธ์โทขันธ์เป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือเวทนาสัญญุปาทานขันธ์โทขันธ์เป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือสัญญาสังขารูปาทานขันธ์โทขันธ์เป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือสังขารวิญญาณูปาทานขันธ์โท
การอันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือวิญญาณเยตังสาริยายะเพื่อให้สาวกกำหนดรอบรู้อุปาทานทั้งเหล่านี้เองธารมาโนโตภควาจึงทางผู้มีพระภาคเจ้านั้นเมื่อยามทรงพระชนอยู่เอวังเท่าลังสาวะเทวิเนติย่อมทรงแนะนำสาวกทั้งหลายเช่นนี้เป็นส่วนมากเอวังปามาจะปนาจะปะภวะโตสาวะเกตุอนุสาสนีพระหุลาภวะจัตติถึงคำสั่งสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นย่อมเป็นใจในสาวกทั้งหลายส่วนมากมีส่วนคือการจำแนกอย่างนี้ว่ารูปังอนิจจังโลกไม่เที่ยงเวทนาอนิจจังเวทนาไม่เที่ยงสัญญาอนิจจังสัญญาไม่เที่ยงสังขาราอนิจจังสังขารไม่เที่ยงวิญญาณังอนิจจังวิญญาณไม่เที่ยงรูปังอนัตตารูปไม่ใช่ตัวตนเวทนาอนัตตาเวทนาไม่ใช่ตัวตนสัญญาอนัตตาสัญญาไม่ใช่ตัวตนสังขาราอนัตตาสังขารไม่ใช่ตัวตนวิญญาณังอนัตตาวิญญาณไม่ใช่ตัวตนสัพเพสังขาราอนิจจาสังขารทั้งหลายทั้งปวงไม่เที่ยงสัพเพธัมมาอนัตตาติธรรมทั้งหลายทั้งปวงไม่ใช่ตัวตนดังนี้เตนะยังโอตินามาพวกเราทั้งหลายเป็นผู้ถูกครอบงำแล้วชาติญาณโดยความเกิดชรามรณะนาโดยความแก่และความตายโสเภหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมานาเตหิอุปายาเตหิโดยความโศกความร่ำไรรำพันความไม่สบายกายความไม่สบายใจความคับแค้นใจทั้งหลายทุกข์ทรมานเป็นผู้ถูกความทุกข์อย่างเอาแล้วทุกข์จะปเรทางเป็นผู้มีความทุกข์เป็นเบื้องหน้าแล้วอาเปวนานิมาสเทวราชสุขาสันตาสหันตกิริยายัญญาเยธาติทำจะหายการทำที่ดูดแทนกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้จะพึงปรากฏชัดแก่เราได้เยระบารินิพุตังทิตังภควาตังอุทิสหะหันตังสัมมาสัมพุทธังเราทั้งหลายอุทิศเฉพาะพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้ไกลจากกิเลสอาจจะรู้ชอบได้โดยเท่าเองแม้ปรินิพพานนานแล้วพระองค์นั้นตาทาอาคารัตมาอนาคาริยังปาปจิตาเป็นผู้มีศรัทธาออกบวชจากเรือนให้เกี่ยวข้องด้วยเรือนแล้วตาสามิงภควาติพระมจริยังจารามาประพฤติอยู่ซึ่งพรหมจรรย์ในพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นภิกขุนังสีลาชาเทวตมาปนาถึงพร้อมด้วยสิกขาและธรรมเป็นเครื่องเลี้ยงชีวิตของภิกษุทั้งหลาย
ตามโนกรรมจริยามหิมาสเทวราชตุกังคันตาสหันตกิริยายะอังวาตตุขอให้พรหมจรรย์ของเราทั้งหลายนั้นจงเป็นไปเพื่อการทำที่สุดแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้เถิดชิรามารินิพุตังปิตังภควาตังสารนังคตังเราทั้งหลายช่วยถึงแล้วซึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าแม้ปรินิพพานนานแล้วพระองค์นั้นเป็นสารณะธรรมันจะสังฆัญจะถึงพระธรรมด้วยถึงพระสงฆ์ด้วยกานาภวะตัวสาสนังยะถาสติยะถาพลังมนสิกาโรมานุปฏิปดามาอยากทำในใจอยู่ปฏิบัติตามอยู่ซึ่งคำสั่งสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้าในภาสติกำลังข้าแต่โนปฏิปฏิขอให้ความปฏิบัตินั้นของเราทั้งหลายที่มาจากเทวราชตุขันธันทาสหันตกิริยายะสังวาตตุจงเป็นไปเพื่อการทำที่สุดแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้เถิดท่านสามารถรับฟังและชมทั้งภาพและเสียงสถานีวิทยุเพื่อการศึกษาพระพุทธศาสนาและวัฒนธรรม FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์ทาง www.faihin.org www.lifebox.me/faihin และ www.youtube.com พิมพ์คำว่าวัดฝายหินโทรศัพท์053-810-406และ053-810-232 หรือส่งข้อความมาที่ SMS 4649333มือถือทุกระบบหรือดาวน์โหลดแอปพลิเคชันพิมพ์คำว่าสมาพันธ์สื่อวิทยุพระพุทธศาสนาอาเซียนแล้วกดที่วัดฝายหินอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ขณะนี้ท่านกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนา FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์ขอความเจริญในธรรมและความผาสุกทางใจจงได้มาบังเกิดมีแก่ท่านสาธุชนคนดีผู้เจริญในศีลในธรรมทุกท่านพร้อมกันนี้ขอยกมือ10 นิ้วกราบอาราธนาเอาคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมพระสงฆ์คุณพ่อคุณแม่คุณครูบาอาจารย์ผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้บุญศีลบุญทานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายอันมีพระสยามเทวาธิราชพระบรมธาตุดอยสุเทพและครูบาเจ้าศรีวิจัยเป็นต้นขอได้โปรดมาอภิบาลปกปักรักษาพระสงฆ์พระเจ้าพระเนนเถนน้อยและท่านผู้รับฟังรายการทุกคนทุกท่านเพื่อปากันมีความสุขกายสุขใจเหมือนกันทุกตนทุกองค์ทุกผู้ทุกคนตลอดกาลนานมาแถมแล้วเน้อเสียงก้องเสียงกองเสียงมองต่ำเข้าเสียงตุเจ้าเทศนาธรรมมาเยี่ยมมาใจท่านสาธุชนคนดีทั้งหลาย
ถึงบ้านถึงจองเพื่อเอาธรรมะแบบรากหญ้าแบบธรรมดามาฮือพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายฟังก่อนที่จะได้ฟังนี้ขอเชิญชวนมวลพุทธบริษัททั้งหลายไหว้พระเหมือนกับนักมวยไหว้ครูระลึกถึงครูบาอาจารย์ก่อนผู้ที่ไปแสวงหาสัจธรรม4 อสงไขยปลายแสนมหากัปและ10 ญาติปางสุดท้ายได้เกิดมาเป็นพญาเวสสันตละตาลเข้าของทรัพย์สมบัติสละบัลลังก์ไปบวชเป็นพระฤาษีตาลเมียตาลลูกบำเพ็ญขนาดหนักจนได้ตรัสรู้เฮาไหว้ครูบาอาจารย์เนี่ยก่อนเนออาลังหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิกราบสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิกราบสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิกราบหันทัพมายังพุทธัสสะภควโตบุพาภะคณะมะกะลังกะโลมาเสนะโมตัสสะภควโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภควโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภควโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังกัจฉามิธัมมังสรณังกัจฉามิสังฆังสรณังกัจฉามิตุติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิตุติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิตุติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณะสัมปันโนสุขโตกาวิโทอนุตตโลปุริสาธัมมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควติสวากขาโตภควตาธัมโมสันติติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนะยิโกปัจจัตตังเวทิตโพวินยูหิติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุจุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆญาญะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามิเจปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆญาติตังจัตตาลิปุริสายุคานิอัฏฐะปุริสาปุคลาเอสาภควโตสาวกสังโฆอาหุไนโยปาหุไนโยทักขิไนโยอัญจลิกาละนิโยอนุตตลังปุญญเขตังโลกัสสาติกราบหนึ่งกราบสองกราบสามมาแล้วเสียงก้องเสียงกองเสียงมองต่ำเข้าเสียงตุเจ้าเทศนาธรรมนักปราชญ์บัณฑิตผู้งูผู้ฉลาดทั้งหลายกล่าวว่าเป็นเสียงที่เป็นสิริมงคลแต่ก่อนนั้นจะกินจะตานอย่างเพิ่นแห่กอง7 คืนเมื่อค่ำมาก็เสาะจ่าติดกองตีตึงวันเมื่อค่ำมาแสดงว่าบ้านเฮาจะมีการทำบุญทำทานเนอะบ่มีวิทยุบ่มีการ
ประกาศตำบ้านตำจองเจือบเดียวก่อนกล่องออกแล้วก็ฮือเตรียมตัวเสาะเข้าเสาะของเสาะปูเสาะป่าเสาะอาหารการกินไว้เพื่อจะได้ทำบุญทำทานเสียงมองต่ำเข้าดังอยู่กูบ้านกูจองแสดงว่าบ้านนั้นตำบลนั้นบักกั้นบยากเนี่ยแล้วมองยังทำหน้าที่ของมองอยู่เข้ามีในหลองอยู่เสียงตุเจ้าเทศนาธรรมเป็นเสียงสวรรค์เป็นเสียงที่ตักเตือนคนเป็นเสียงที่กระตุ้นคนให้รีบเร่งปฏิบัติธรรมเมื่อเขายังหนุ่มยังกำการปฏิบัติธรรมนั้นบัดต้องไปกองคนอื่นไปนิ่งคนอื่นผัวนิ่งคือเมียเมียนิ่งคือคนอื่นเอาเพื่อกันบ่ได้พ่อแม่เพื่อลูกก็บ่ได้ลูกเพื่อพ่อเพื่อแม่ก็บ่ได้ปฏิบัติของไผ่ของมันเฮาบ่ต้องไปมองคนอื่นคนนั้นคนนี้เท่าละแก่แล้วยังบอกไปวัดไปวาบ่ต้องไปพอเปิ้นเรื่องบุญเรื่องกุศลเรื่องความโหความรักนี้ของไผ่ของมันต่อไปนี้จะได้ฟังรายการธรรมะนำมาเสนอให้ท่านทั้งหลายฟังอย่าได้คิดว่ามาสั่งมาสอนคือนำมาเสนอสอนให้หูแล้วเอาไปสอนตัวเก่าให้หลวกเหมือนกับเกี้ยวอาหารแล้วลืนคนเดียวเอาไปบำรุงร่างกายคนเดียวธรรมะก็เช่นเดียวกันสอนให้หูว่าอันใดผิดอันใดถูกแล้วเอาไปใจคนเดียวเพราะว่าคนนั้นต้องเตือนตนเองต้นส่องตัวเองที่พุทธภาษิตว่าตนเองติเตียนตนเองโดยศีลได้หรือไม่คือตัวเฮาเนี่ยติตัวเก่าเฮาโดยศีลโดยธรรมบุญน่ะได้ก็ถ้าติได้ก็ติตัวเก่าถ้าติตัวเก่าบ่ได้เปิ้นผิดศีลผิดธรรมจะไปติเปิ้นตุลงนำมาเสนอนี้เพื่อให้เฮาติตัวเก่าแล้วสอนตัวเก่าให้เป็นคนรักให้อยู่โดยสังคมได้เอามาปรับปรุงมาแก้ไขกันว่าอันเตอม่วนใจดีใจที่มีพี่มีน้องมีวงศาคณะญาติหลายคนมารับสารภาพกับตุลุงว่าตั้งแต่ได้ยินตุลุงนำเอาธรรมะในทางพระพุทธศาสนามาสอนใจเป็นคนที่ดับอะไรอย่างไปได้นักเป็นคนที่ลวกขึ้นมาฉลาดขึ้นมารู้ขึ้นมาแต่ก่อนนี้บ่เข้าใจเรื่องธรรมะธรรมโมบัดเดียวนี้เข้าใจแล้วว่าเป็นธรรมะเนี่ยบ่ใจสอนบ่ใจฟังเอาบุญอย่างเดียวฟังธรรมะนี่ได้ตึงบุญตัวได้ตึงกุศลตัวรับฟังอย่างอื่นนี่ได้กระบุญกุศลบ่ได้คำว่าบ่ได้กุศลนั้นบุญแปลว่าความดีกุศลแปลว่าความรู้ความฉลาดบุญกับกุศลนี่อยู่ด้วยกันความดีกับความรู้ความฉลาดมีกับบุญอย่างเดียวบ่มีความรู้ความฉลาดก็ตกเป็นขี้ข้าเปิ้นตกเป็นทาสของเปิ้นมีก็ความฉลาดบ่มีบุญก็เอาตัวบ่ป้นเพราะฉะนั้นเฮาจึงได้ตึงบุญได้ตึงกุศลตีเปิ้นว่าคนใหญ่แล้วบ่ต้องไปสอนจิงฮิตแมงจรไปสอนมันเต้นคือมันเต้นไปตามธรรมชาติของมันเฮาบ่เคยหันว่าขี้กุงเอาลูกสอนเต้นสักเตื้อเกิดมามันเต้นคนเดียวมันลองเอามาเต้นสอนเต้นเตื้อตัวกำเดียวไก่ซับไปหวดหมดคนเฮาจะลวกจะแหลมต้องสอนตัวเก่าเตือนตัวเก่าถ้าตัวบ่เตือนตัวเก่าบ่มีไผมาเตือนแล้วพ่อก็จ้างแม่ก็จ้างมีหลายคนมาบอกว่าตุลุงสอนหมอนี่ก็หมอลูกคนเนี้ยว่ายังมันบ่ฟังเนี่ยว่าต้องไปสอนมันแล้วโวยลำไปมันจะบ่ลวกจะบ่ฮู้เปิ้นถึงฮู้คนเดียวเปิ้นยิ่งมีผัวยิ่งมีเมียแล้วมีลูกมีเต้ากับกันแล้วยิ่งสอนตัวเก่าคนเดียววันนี้จันได้นำเอากรรมโบราณเปิ้นว่า10 ปากว่าบ่เต้าตาหัน10 ปากว่าบ่เต้าตาหันอันนี้เปิ้นแปลงกรรมมาเพื่อคนเฮาได้สำนึกตัวว่าตาเฮายังหันเด้อได้ยินเขาว่า
เฮาเชื่อเด้ออันนี้แปลว่าศรัทธาแปลว่าความเชื่อตาเฮายังมาหันเด้อมือเฮายังบ่ได้ยุบเด้อเพิ่นว่าไฟมันร้อนเนี่ยเฮายังบ่ได้หันไฟเด้อจะไปฟังเชื่อว่ามันร้อนเฮาต้องหันเนี่ยก่อนมันเปลวเป็นโวถ้าอย่างอันก็ยังบ่เชื่อเด้อก็เอามือเขายุบพอกจะฮู้ว่าเป็นไฟอันใดที่มันบ่ดีเฮาก็ฮู้เอาคนเดียวที่เปิ้นบอกว่า10 ปากว่าบ่เต้าต่างหันนั่นเปิ้นบ่ฮื้อเฮาเชื่อง่ายๆเด้อพิจารณาเหียก่อนพริกมันเผ็ดเฮากินเข้าไปเฮาถึงจะฮู้ว่ามันเผ็ดต่อไปเฮาก็ฮู้ละเผ็ดละอ่อนกินพริกมันเผ็ดมันให้ต่อไปมันบ่กินละมันฮู้ว่ามันเผ็ดละอย่างใดก็ตามธรรมะก็อย่างอันสอนให้ฮู้แล้วก็เอาไปปฏิบัติคนเดียวเอาไปปฏิบัติคนเดียวพ่อแม่สอนให้ฮู้ครูบาอาจารย์สอนให้ฮู้บางทีครูจบประถม4ประถม5มาสอนลูกศิษย์ลูกหาเมื่อลุนมาลูกศิษย์ลูกหาจบแผ่วด็อกเตอร์พุ่นไผสอนหรือไผก็ได้แต่ว่าสอนดีกับสอนบ่ดีนั่นเองให้พยายามพิจารณาเอาเอง10 ปากว่าบ่เต้าตาหัน10 ตาหันบ่เต้าสัมผัสเอามือเข้าสามเขาถูกต้องที่เปิ้นว่าตากับรูปมันอยู่คนที่ถ้าหันแล้วเกิดการสัมผัสขึ้นมาเกิดเวทนาขึ้นเวทนานี่ก็คือผลที่ได้รับคือเหตุกับผลตาเป็นเหตุสิ่งที่เอาหันนี่มันสัมผัสกันผลที่ได้รับก็คือจะได้รู้ว่าอันใดขาวอันใดแดงเกิดเวทนาขึ้นหันอันใดงามก็เกิดสุขเวทนาหันอันใดที่มันบ่ดีบ่งามเกิดทุกขเวทนาหมู่นี้เป็นต้นธรรมะนี่เลิกแลบจะไปฟังเชื่อกันง่ายๆโดยบ่มีเหตุบ่มีผลคนที่เกิดมาถึงวันเนี้ยเพราะเหตุแล้วจึงมีผลบ่มีเทวบุตรเทวดาพระอินทร์พระพรหมตนใดมาสร้างคนแต่ดวงวิญญาณนี้บ่มีไผมาสร้างมันเกิดขึ้นตัวไผตัวมันเพราะฉะนั้นจะไปเชื่อกันง่ายๆ10 ปากว่าบ่เต้าตาหันมันเป็นไปบ่ได้ต้องพ่อกับแม่มาอยู่กับกันมันถึงมีลูกมีเต้าไปฟังเชื่อกันง่ายๆเพื่อผลประโยชน์อย่างการเผยแพร่ศาสนาถึงวันเนี่ยเพื่อผลประโยชน์จะเอาคนแตกแยกกันไปคนที่คนต่างบ่ฮื้อเตียวต่างตัวกันที่พระเจ้าพระสงฆ์เพิ่นออกไปจาริกอบรมศีลธรรมนี้บ่ใช่เผยแพร่ศาสนาก็จะว่าเผยแพร่ศาสนาก็ถูกเพราะว่าคำว่าศาสนาแปลว่าคำสั่งคำสอนคำสั่งคือศีลคือคำสอนคือธรรมถ้าคนมีศีลมีธรรมกันหมดอันนั้นแหละคือคนที่มีศาสนาการที่บ่มีศีลบ่มีธรรมนั้นคือนอกศาสนาเมื่อแต่ว่าตุลุงนำเอาคำว่าคนก็ดีตุเจ้าก็ดีเป็นคนที่บัดหน้าฮักมี8อย่าง1สรรเสริญคนที่บัดหน้าฮัก2ชอบตำหนิคนที่หน้าฮัก3มุ่งลาภ4มุ่งสักการะ5บ่มีความละอาย6บ่มีความกลัว7มีความปรารถนาชั่ว8มีความหันผิดอันนี้เป็นนัยยะที่1ในที่1แบบที่1แบบที่2วันนี้จะนำมาเสนอมีทั้ง8ข้อ1มุ่งลาภ2มุ่งสักการะ3มุ่งมีชื่อเสียง4บ่ฮู้จักการ5บ่ฮู้จักประมาณ6บ่สะอาด7ชอบพูดมาก8ชอบด่าบริพาทเพื่อนร่วมพรหมจรรย์วันนี้จะได้ขออธิบายให้พี่น้องทั้งหลายได้ฟังข้อ1กับข้อ2นี่อธิบายไปแล้วคือมุ่งผลประโยชน์ส่วนตัวมุ่งที่จะให้เปิ้นเคารพสักการะบูชาทั้งที่ตัวเองบ่มีคุณงามความดีอย่างให้เปิ้นสักการะบูชาก็ให้เปิ้นมาไหว้มาสาหมู่นี้เป็นต้นบางคนบอกว่าเปิ้นบอกว่าเฮาอย่างเฮาไปหงยาหันคนวุ่นกายไปกายมาบางคนก็โยกมือไหว้เฮาหันแล้วก็ดีใจโดย
ดีใจบ่ใจว่ามุ่งหวังคือเปิ้นไหวตัวเองคือหมายความว่าหมอเนี้ยได้ยินได้ฟังได้การอบรมจากพ่อจากแม่มาก่อนถ้าเอาเป็นคนอย่างนี้เขาคิดอย่างนี้ถ้ากายไปนี่ย่ำหัวไม่ตีนกายหน้าวุ่นวันนี่ก้มก็บ่ก้มงอก็บ่งอนี่แสดงว่านักแกพ่อแม่บ่สั่งบ่สอนอันนี้บ่ใจว่าก้มไหวตัวเจ้าแล้วอย่าได้บุญก็บ่ใจคือมีวัฒนธรรมประเพณีดีงามคนไหวก็ดีคนบ่ไหวก็ดีถึงสองอย่างแต่ว่าบางคนให้มุ่งใครคือเปิ้นไหวตัวเก่าในพุทธภาษิตว่าวัตติปฏิวัตตังผู้ไหวย่อมไหวตอบเฮาบ่ไหวเปิ้นอันนี้บ่ดีเท่าใดข้อที่สามว่ามุ่งความมีชื่อเสียงอันนี้ก็บ่น่าฮักมากุนมาเกยมาอย่างแล้วหวังเอาเฮาเป็นสะพานเชื่อมโยงเพื่อตนเองมีชื่อมีเสียงมาแอบมาอ้างลูกศิษย์ลูกหาก็อย่างเดียวกันมาอยู่กับวัดได้วันสองวันเอาสถาบันของวัดไปอ้างว่าเป็นลูกศิษย์วัดนั้นวัดนี้อันนี้ก็บ่งามตัวใดบ่ใครมีไผฮักตัวใดเอาสถาบันมาสู่มุ่งใครคือมีชื่อมีเสียงอันนี้ก็เป็นคนบ่ใครงามตัวใดอย่างที่เฮาเคยหันมีลูกหงเฮียนที่ถูกบ่ไปเฮียนเอาไปเฮียนที่หงเฮียนแปลงมุ่งใครได้ชื่อเสียงแอบอ้างเอาสถาบันแอบอ้างเอาสถาบันมหาวิทยาลัยนั้นวิทยาลัยนี้แอบอ้างว่าเปิ้นจะได้จบหันมาแล้วก็จะเอาทำการทำงานหมู่นี้เป็นต้นอันนี้ก็บ่เป็นที่ฮักตัวใดหันแก่ตัวหันแก่ได้ลำไปนอกไปจากนั้นคือเปิ้นสักการะปูจาวางชื่อวางเสียงวางคือมีชื่อมีเสียงเหมือนกับเปิ้นกับต้านอันนี้ก็บ่ดีตัวใดบ่มีไผฮักตัวใดเฮาฟังกำอู้เฮาก็ฮู้เรื่องข้อที่สี่ไม่รู้จักการคือบ่รู้จักเวลากาละไอ้เด้ออันเนี้ยก็บ่น่าฮักตัวใดบ่ถึงเวลามันเตื้อ6 โมงครึ่งแล้วก้อยโทรมาบ่ถึงเวลามันเตื้อก็บ่น่าฮักตัวใดฮือจำไว้เด้อกำลังเอาความฮู้ฮื้อนะกำลังป้อนความฮู้ฮื้ออันนี้เฮาว่าได้เพราะเฮาบ่รู้จักกันไผเป็นไผบ่รู้อยู่คนที่คนต่างถ้าว่าต่อหน้ากันนี่ก็จะโคตรจะเครียดด้วยกันบ่เรือบ่หันกันนี่ก็ยังมิ่งละตุลุงว่าฮื้อบ่รู้จักการเวลาเพราะนั้นจะเนี่ยอย่างจะทำมาอย่างต้องมีการต้องมีเวลาเจ้านี่ที่น่าฮักคือเจ้านี่ที่ถามลูกนี่เวลาที่บ่มีไผถ้าเปิ้นมีอยู่หั่นลุบไปทวงหนี้ทวงสินอันเนี้ยบ่น่าฮักสักหน่อยเจ้านี่ที่บ่น่าฮักไปขายหน้าขายตาลูกนี่ด่าคนด่าลูกด่าเต้าด่าส่องหน้าคนหลายอันเนี้ยเป็นพ่อแม่ที่บ่น่าฮักต้องสอนตอนที่บ่มีไผปุ้นจะไปว่าแต่คนเลยตุลุงขอโทษกับพี่กับน้องทั้งหลายจะต้องเอาเปรียบเทียบเมื่อสบายแต่ก่อนเมื่อนุ่มเมื่อกำนี่เอาหมามาเลี้ยงเพราะมันเป็นตัวเปิ้งเวลาหมามีหั่นจะไปสอนมันเวลาคนมีหั่นจะไปสอนมันสอนที่บ่มีไผก็เนอะถ้ามีไผหั่นหมามีหั่นสักตัวเขาไปสอนมันตึงแบบเนี้ยสอนกาบหยังสอนไว้สอนกาบมันตึงแบบเนี้ยมันบ่ใจเวลาบ่ใจกาละมันกลัวเสียเพียบเปิ้นถ้าบ่มีไผก่อนเขาดูตั้งเขมันถ้าเอาเคียนมันเตื้องมันหลาบแถมเตื้องนึงเขาเอาไม่แซ่บุบก็ฝากปั๊บมันถึงปัวละอันเนี้ยสอนถึงมีกาละเวลาอย่างที่ว่าเขาสอนวอกเฮือเล่นละครน่ะเอาไม้เขาตุบอย่างใดก็บ่เต้นบ่ดีดก็เลยสอนทำกรรมเมื่อฮือมีไผหั่นสักคนสอนคนเดียวเอาเชือกเข้ามัดเมื่อฮือมันยาวนะมอกเอาติดแป้นติดกระดานนั่นน่ะแล้วเอาไม้เขาตบมันยังบ่เต้นเตื้อเอาสังกะสีที่เป็นแผ่นนะเผาไฟแล้วเอาจ้งให้มันแล้วต่อยไม้ปั๊บมันฮ้อนน่ะสังกะสีมันฮ้อนมันก็เต้นย่องตั้งหันมามันหลับคุมเจนตายก่อนเขาเอาไม้
ตบมันถึงเต้นละมันกลัวโดนสังกะสีฮ้อนอุปมาฉันใดเปรียบเทียบเอาไว้ว่าหู้จักการหู้จักเวลาด่าลูกด่าเต้าก็หู้จักเวลาสอนลูกสอนเต้าก็หู้จักเวลาไปสอนกวมที่เปิ้นมาอยู่หั่นมาบ้านเฮาอันนั้นบ่ถูกต้องเนี่ยอย่างนี้ถูกตามการตามเวลาไปทวงหนี้ทวงสินกันพ่องสอนกันพ่องมันบ่ใช่กาลเวลามันจะโคตรจะเกลียดด้วยกันแล้วคนเฮานี่มันมีปุ่มด้อยอย่างคนขี้เหล้าเนี่ยเฮาว่าได้ตอนที่บ่มีภัยก่อนถ้าตอนที่มีผลได้ยินเขาใส่จะไปว่าของมันกินเหล้าแล้วเนาะหากเลือดเหล้าแล้วเนาะหมู่นี้เป็นต้นมันจังมันบ่ชอบถ้าเฮาบ่เคยกันโอ้มีทำลายยังนักหนาปาป้านวันนี้นุ่งเสื้อสีนั้นสีนี้งามเนาะเปิงกับตัวเนาะจะไปว่าไปแล้วเขาจังหัวไปบ่หน้าฮักสักหน่อยไปตักนั่นตักนี่เขาตู้ลุงเกยมาแล้วเฮาว่าเพราะว่าคนเกยกันนะเฮาก็นึกว่าหมอว่าอย่างเกยกับผัวแต่เมียเปิ้นบ่เกยตัวใดเฮาได้ยินเขาว่าเฮาก็ว่าโดยเปิ้นพกเมียมาด้วยเหรอพอจ่ายเพิ่นก็บ่ว่าหยังบ่โคตรบ่เกลียดหยังไม่ยิงปุ่นพอหน้าบูดปึ้งชึงปึ้งเฮาได้ยินเขาว่าเฮาก็ว่าโดยเขาอันเนี้ยมันบ่ใช่กาลเวลาดีว่าบ่ใช่กาลเวลาที่จะไปทวงหนี้ทวงสินบ่ใช่กาลเวลาที่จะไปด่าไปแจ้งกันบ่ใช่กาลเวลาที่จะต้องทำมันผิดสังเกตบุคคลเช่นนี้บ่น่าฮักเท่าใดเนอะบ่น่าฮักเท่าใดฮื้อหูจักกาลเวลามีหลายคนที่โทรศัพท์มาอู้ตุลุงอู้เมินอันเนี้ยแล้วก็เปิ้นว่าฮื้อมีคนหลายคนอยู่ที่จะอู้กับตุลุงอย่างอู้เมินน้ำเหลือเนี่ยแล้วเพื่อนได้ยินเพื่อนก็โคตรเหมาะเนี่ยจะไฟฟังโคตรเตื้อโคตรนี่ทำมือตัวเองแก่บวยน่ะคนทั้งหลายว่าอันรู้อย่างน้อยก็มิ่งอย่างน้อยก็มิ่งหน้าแก่ก็งอกฟังโคตรเตื้อหาเหตุหาผลมันเหี่ยก่อนหาต้นหาปลายมันเหี่ยก่อนแล้วเฮากล้วยโคตรกล้วยเกียดมันเป็นกรรมที่มันถูกต้องคือหูจักกาลเวลาบ่หูจักกาลเวลานั้นถ้าอู้โทรศัพท์ต่อโทรศัพท์บ่แจ้งออกอากาศอันนี้ก็ไปแถมอย่างเมินเท่าใดก็ได้อันนี้ต่างคนต่างใครฟังต่างคนก็ใครหูถามคำถามคำเดียวก็พอละบ่ถ้าถามหลายคำคนอื่นจะถามอยู่อันนี้ชื่อว่าคนเป็นที่ฮักหน้าฮักรบกวนตะเอียนสวัสดีครับสวัสดีค่ะสวัสดีเจ้ายังอย่างถ้าอู้ยาวลำไปเปิ้นก็ห้องกันว่าบ่ฮู้จักการบ่ฮู้จักเวลา1มุ่งแต่ลาบ2มุ่งสักการะ3มุ่งมีชื่อมีเสียง4บ่ฮู้จักการเวลาการไปหาเสียงจะสมัครแก่สมัครแฟนสมัครอะไรอย่างก็ตามเด้อเวลาเปิ้นอู้เปิ้นสนทนากันก็ดีเปิ้นเวลาเปิ้นป่วยอยู่ก็ดีเวลาเปิ้นทำงานของเปิ้นก็ดีฟังไปสุ่นหาเสียงเด้อจะเป็นแก่ก็จ้างเป็นอบตก็จ้างไปพอเปิ้นเหี่ยกันบ่ทั้งสุ่นเด้อจะต้องการหยังก็เปิ้นก็อย่างเดียวกันฮื้อหูจักกาลเวลาบางทีนี่เฮากำลังอู้กันม่วนๆเป็นเจ้าเป็นนายพ่องเป็นคนมีชื่อมีเสียงพ่องอย่างเงี้ยกำลังอู้กันถามไทยกันดีชดเข้ามาละตัวลงขอยืมถ้วยขอยืมขันโตกเนี่ยเลี่ยงไปถามคนอื่นปุ่นก็ได้เลี่ยงไปถามเน้นก็ได้ตู้เจ้าก็ได้คนบ้านก็ได้มายืมขันโตกเพิ่นก็ถึงจะบอกว่าคนนั้นคนนี้เป็นคนเฝ้าอันนี้บ่ฮู้จักกาลเวลาเปิ้นอู้กันอยู่ไปแต่งเปิ้นไปแต่งเปิ้นพาเปิ้นไม่ใช่แต่งก็แต่งกำอู้ของเปิ้นก็เลยย่างไปเหี่ยเปิ้นกำลังสนทนาธรรมเฮือหูจักการหูจักเวลาหูจักกาละมันดึกมันดื่นเกินไปอย่างเกินไปคนที่ชอบก็ชอบไม่ชอบก็ไม่ชอบหูจักหน้าที่กาละเวลาบางคนใครคือเปิ้นอวดด่าผัวสองหน้าเปิ้นหันแล้วเปิ้นจังหัวมันหน้าฮักสักน้อยเนี่ยนี่ถ้าบ่มีไผสมัยมันจะด่าผัวเท่าใดแสดงออกมาแล้วว่าเนี่ยเป็นคนบดีไผ่บ่แค่คบหาสมาคมละไผ่บ่แค่อู้ตัวละด่าเมียสองหน้าเปิ้นด่าผัวสองหน้าเปิ้น
ใครฮือตัวเปิ้นหูว่าตัวเนี่ยมีฤทธิ์ข่มผัวได้ข่มเมียได้หมู่เนี้ยบ่ไผบ่หน้าฮักตัวใดอันที่เปิ้นว่าเนี่ยฮือเปิ้นฮักยากนักจากหวังเนี่ยฮือเปิ้นจังกำเดียวก็ได้เดี๋ยวไผใครฮือมีปิยวาจาใครฮือเปิ้นฮักก็ฮือเป็นคนหู้จักการหู้จักเวลาถ้าบ่หู้จักการหู้จักเวลานี่มันบ่น่าฮักน่าแปลงตัวใดขอฮืออยู่ดีมีสุขเน้อฟังทีๆนะอยู่ดีมีสุขฟังทีๆนะถ้าอยู่บ่ดีก็บ่มีความสุขอยู่ก็คืออยู่ดีๆไปดีๆมาดีๆเนี่ยดีๆทำดีๆอู้ดีๆแล้วจะมีความสุขฟังทีๆโบราณเพิ่นว่าอยู่ดีมีสุขถ้าอยู่บ่ดีก็มีสุขอู้บ่ดีก็มีสุขอายุมั่นขวัญยืนหิมากะขึ้นมีโชคมีลาภภาพแปชนะข้าศึกสัตรูอยู่เย็นเป็นสุขเน้อรับปอนเน้อตุลุงจะปั่นปอนสัพปีติโยวัจจันตุสัพพะโลขณะนี้ท่านกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียง FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์ขณะนี้ท่านกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียง FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์
ฟังเนี่ยมันก็ผิดในข้อนั้นแต่ถ้ามาดูเจตนาที่พระพุทธเจ้าจะดูเจตนาเป็นหลักนะพระพุทธเจ้าเนี่ยจะดูเจตนาเป็นหลักว่าเจตนามันเจตนาเพื่ออะไรถ้าเจตนาเพื่อที่จะให้โยมเนี่ยเกิดทางด้านของความสบายใจหรือว่าความอิ่มใจเจตนาดีเนี่ยเจตนาไม่ใช่ให้เพื่อจะให้เขาศรัทธาแต่ว่าเจตนาที่จะให้โยมเนี่ยปลื้มปิติในบุญนะในตัวเองที่ได้กระทำตัวนี้นี่ก็ถือว่าไม่ผิดนะไม่ผิดเพราะเจตนาดีทั้งคู่โยมก็มีเจตนาดีที่จะรับก็จะเกิดปิติยินดีเพราะว่าโยมก็เกิดปิติเวลาพระให้พรเวลาพระให้ก็เกิดความยินดีก็เป็นเจตนาดีต่อกันพระก็ให้ก็ด้วยเจตนาดีว่าโยมไม่มีเวลาเนาะที่จะตามไปวัดไม่มีเวลาที่จะเตรียมไปรับที่วัดก็เลยให้ตรงนี้เลยเพราะโยมบางคนก็อายุก็ยาวเลยอายุ70-80แล้วอย่างเนี้ยอายุ70-80แล้วเนี่ยจะไปวัดก็ลำบากไปไม่ได้อย่างในกรุงเทพอย่างนี้ไม่รู้ว่าพระมาจากไหนบางทีก็ขี่3ล้อมาอย่างเนี้ยขี่3ล้อมาบิณฑบาตจะให้โยมไปที่วัดก็เรื่องลำบากและเรื่องใหญ่เลยทีเดียวก็เลยจำเป็นจะต้องให้ตรงนั้นแหละยะถามันตรงนั้นสัพพีมันตรงนั้นแหละนะเพื่อจะอนุเคราะห์โยมแต่นี้เราเป็นเจตนาดีนะถ้าเจตนาต่อเจตนาดีอย่างนี้เนี่ยก็ไม่ผิดแหละทีนี้ที่เรามีการถามกันในสถานีวิทยุและก็ถามกันมากแล้วเมื่อปี2 ปีมานี้เรื่องพระให้พรผิดไม่ผิดบาปไม่บาปแต่ว่าบางทีการตอบในวิทยุก็มีข้อจำกัดลืมขยายความลืมหาองค์ประกอบว่าองค์ประกอบไหนผิดองค์ไหนประกอบไหนไม่ผิดอย่างเวลาเกิดเรื่องอะไรต่างๆขึ้นมาเนี่ยพระพุทธเจ้าก็จะเรียกประชุมสงฆ์เรียกประชุมอะไรเพื่อที่จะถามเจตนาว่าเจตนาที่ทำนั้นเพื่ออะไรถ้าเจตนาเพื่อจะให้เขาศรัทธาเจตนาเพื่อจะได้ลาภมากขึ้นมาคนนี้หน้าตาดีน่าจะมีฐานะถ้าเกิดว่าให้พรเนี่ยเขาจะไปวัดเขาจะมาใส่บาตรให้เราเพิ่มขึ้นอย่างเนี้ยผิดนะแต่นี้ผิดแน่นอนเจตนาไม่ดีเจตนาหวังลาภเจตนาเพื่อลาภผิดแต่ถ้าเห็นว่าเขาไม่มีเวลาไปวัดเนาะเขาอยากงานธุระเยอะแก่แล้วไปไม่ไหวก็ให้ตรงนี้แหละให้หยาดน้ำให้ได้รับพรตรงนี้เลยตอนนี้ก็ถือว่าเจตนานั้นดีเจตนาเพื่ออนุเคราะห์เห็นไหมอย่างสมัยแต่ก่อนเนี่ยพระไปเหยียบผ้าขาวโดยพละการไม่ได้นะคือเหยียบเลยไม่ได้ โยมเอาผ้าเช็ดหน้าหรือว่าผ้าอะไรก็ตามมาปูให้พระเหยียบถ้าพระแต่ก่อนเนี่ยไปเหยียบเป็นอาบัติแต่ทีนี้โยมเขาไปขอให้ทำเพื่อเป็นสิริมงคลโยมเขาอยากได้เป็นสิริมงคลไปเก็บไว้ว่าเนี่ยเป็นที่พระครูบาอาจารย์เหยียบถือว่าเป็นสิริมงคลพระก็ไม่เหยียบทีเนี้ยเรื่องก็เลยไปถึงพระพุทธเจ้า ว่าชาวบ้านเขาปูผ้าขาวให้เหยียบให้ไม่เหยียบเพราะมันเป็นอาบัติพระพุทธเจ้าบัญญัติอาบัติเอาไว้พอมันมีเรื่องอย่างนั้นเนี่ยตำหนิขึ้นมาว่านิดๆหน่อยๆเพื่อขอเป็นสิริมงคลก็ไม่ทำให้พระพุทธเจ้าก็เลยบอกถ้าเขาขอเป็นสิริมงคลต้องรู้เลยนะรู้ว่าที่ให้เหยียบเนี่ยเหยียบเพื่อจะให้เป็นอะไรถ้าเกิดตั้งความปรารถนาอย่างอื่นเนี่ยไม่ได้ตั้ง
ปรารถนาจะให้มันขลังอย่างเนี้ยถ้าเกิดว่าเหยียบไปมันไม่ขลังเราทำไงระโยมเนี่ยซวยเลยพระเนี่ยโดนด่ายังไม่พอยังจะโดนเสื่อมศรัทธาลงไปอีกนะหมดศรัทธาเสื่อมศรัทธาลงไปอีกแต่ถ้าเป็นสิริมงคลเนี่ยได้อันนั้นก็เป็นเรื่องที่จะต้องดูที่เจตนาพระพุทธเจ้าก็อนุญาตให้ในการที่จะทำให้เกิดสิริมงคลนั้นขึ้นมาได้นั้นเป็นเรื่องของวันพระว่าพระพุทธเจ้าอนุญาตให้พระเจ้าพิมพิสารเมื่อพระเจ้าพิมพิสารรับไปก็ไปกระทำเนี่ยพาทางด้านของนางสนมพาทางด้านของชาวบ้านเวลาถึงวัน8 ค่ำ 15 ค่ำพากันไปใส่บาตรฟังธรรมแล้วตอนเช้าตอนเย็นอันนั้นก็เป็นประเพณีที่ทำสืบทอดมาตั้งแต่ครั้งพุทธกาลอันนี้เนี่ยก็เป็นบุญหลายต่อเห็นไหมที่บอกว่าไม่เลือกวันไม่เลือกเวลาหรอกแต่ว่าถ้าเราไปวัดในวันพระเราก็จะได้บุญหลายต่อหนึ่งทัศนานุตตริยะก็ได้เห็นอันประเสริฐสองได้ฟังสิ่งที่ประเสริฐทีนี้นอกจากได้เห็นแล้วก็ยังได้ฟังก็ได้บุญหลายต่อขึ้นมาแต่ทีนี้เวลาที่เราทำบุญหรือว่าทำคุณงามความดีเนี่ยหรือมารักษาศีลเนี่ยเราจะไปรักษาวันเสาร์มันก็ได้เท่ากันกับวัน8 ค่ำ 15 ค่ำหรือว่าวันอุโบสถนั่นแหละจะไปนอกพรรษาหรือว่าในพรรษาก็ได้เท่ากันอานิสงส์ของการรักษาก่อนนะส่วนอานิสงส์ของการปฏิบัติทีเนี้ยถ้าเราปฏิบัติได้ดีมันก็เพิ่มเติมขึ้นมาเนี่ยไปสมาทานศีล8รักษาศีล8ได้ตลอด1 วัน 1 คืนก็ได้เพิ่มเติมขึ้นมารักษาในวันเสาร์ครึ่งวันก็คือตั้งแต่ครึ่งราตรีขึ้นไปเนี่ย1 ราตรีเนี่ยถึงเช้าเท่ากับ12 ชั่วโมงเนี่ยคือว่าครึ่งวันถามว่าครึ่งวันเนี่ยถ้าเราปฏิบัติได้อย่างเต็มที่เลยเนี่ยมันก็ได้นะได้เท่ากันนั่นแหละกับการได้ปฏิบัติรักษาศีลเนี่ยในเรื่องของศีลอุโบสถหรือว่าศีล8มันขึ้นอยู่กับว่าเราจะปฏิบัติได้มากน้อยขนาดไหนตั้งแต่งดเว้นด้านการฆ่าสัตว์งดเว้นด้านของการผิดศีลข้อที่2มุสากล่าวคำหยาบกล่าววาจาที่ไม่ดีพรุสวาทอะไรต่างๆเลยว่าจะรักษาพรหมจรรย์อธิพรหมจรรย์ขึ้นมาไม่อยู่แบบคู่ผัวตัวเมียไม่อยู่ร่วมกันเหมือนกับวันอื่นๆปกติสำหรับผู้ที่มีครอบมีครัวมีเรือนก็รักษาที่มันขึ้นมาในข้อนี้ทางด้านของการได้ไม่โกหกมดเท็จไม่หยิบฉวยเอาของคนอื่นที่เขาไม่ได้อนุญาตก่อนจนไปถึงนู่นแหละการไม่นอนบนที่นอนอันสูงอันใหญ่ทางด้านของอุจจาสยนะมหาสยนะไม่นอนเน้นไปที่นอนที่นอนอันสูงอันใหญ่ก็คือยัดด้วยนุ่นยัดด้วยนุ่นได้ฟูกแต่เรียกว่าเป็นที่นอนอันสูงอันใหญ่ก็ไม่เอาอย่างนั้นเรามาอยู่วัดนี่ก็เสื่อเหมือนพื้นหนึ่งหมอนใบหนึ่งเราก็อยู่ได้เนี่ยนอนได้นี่ก็เรียกว่ามาฝึกให้สันโดษให้ใช้อย่างรู้จักการใช้ไม่ไปติดในสุขไม่ไปติดในความสบายที่จะต้องเป็นนอนในฟูกในที่นอนราคาแพงๆแล้วบางทีก็แพงมากเลยนะไปเห็นที่นอนเขาติดป้ายราคาไว้ทำบ้านของเราได้2 หลังทำศาลานี้น่าจะได้ประมาณ2 หลังจะว่า2 หลังก็ไม่ใช่หรอกเนาะพอละศาลานี่มันก็หลายล้านอยู่นะศาลาบ้านสี่เหลี่ยมก็ต้องเกือบ3 ล้านเนี่ย3 ล้านกว่าตกแต่งเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเพราะนั้นก็ที่นอนก็น่าจะทำกุฏิได้1 หลังแล้วไหมกุฏิหลังใหญ่ๆเนี่ยตึกสงฆ์อย่างเนี้ย
ราคา1,200,000นะโยมจะนอนยังไง1,200,000เนี่ยวางหัวลงมันหลับเลยเพราะหรือว่ายังไง ที่นอนทำไมมันแพงอย่างนั้นนะแต่ไม่ได้ขอลองนั่งดูนะเข้าไปดูไปเดินดูมันแพงเลยนะแพงเหลือเกินเนี่ยทำไมมันแพงมากจังบางลดลงกลางมาก็100,000 200,000แพงที่สุดในร้านเนี่ยก็คือ1,200,000ที่นอนนะโอ้ได้นอนเนี่ยมันเหมือนกับขึ้นสวรรค์เลยเพราะว่าเหมือนกับแท่นศิลาอาสน์ของพระอินทร์หรือยังไงเนี่ยถึงแพงขนาดนั้นนั่นก็เรียกว่าติดสุขแหละมันก็น่าจะดีนะเหมือนกับลดราคาแพงๆนั่งมันก็นิ่มนะมันก็คงจะอย่างนั้นแหละที่นอนแพงๆมันก็คงจะนิ่มสบายคนนอนก็คงจะสบายก็คงจะติดสุขไปไม่อยากจะลุกอันนี้พระพุทธเจ้าก็ให้มาทำอย่างนี้ให้มานอนบนที่นอนอันต่ำนี่ไม่ได้ยัดด้วยฟูกด้วยนุ่นเพื่อจะเป็นการฝึกฝนและก็ดีต่อสุขภาพเลยนะไอ้ที่เรานอนที่บอกเป็นที่นอนเพื่อสุขภาพอะไรต่างๆหลังมันไม่เรียบกระดูกสันหลังมันงอถ้าเกิดว่าเรานอนหงายอยู่ตลอดก็จะทำให้กระดูกสันหลังงอนอนตะแคงก็กระดูกสันหลังก็จะเอียงนะแต่ถ้านอนแบบนี้เนี่ยมันไม่เอียงมันไม่งอนอนลาบลงไปกระดูกสันหลังก็ชิดกันตลอดคืนก็ไม่เป็นโรคกระดูกสันหลังไขข้อเสื่อมอะไรปวดหลังปวดเอวนะเหมาะแก่จะแต่แก่สรีระแต่คนว่ามันไม่นิ่มคนชอบสบาย คนชอบติดสุขอยากจะนอนนิ่มๆอยากจะนอนสบายดังนั้นก็มารักษาศีลตัวนี้ถ้ารักได้ดีบริสุทธิ์มันก็ได้อานิสงส์นะได้อานิสงส์เท่ากันทีนี้ก็อย่างที่บอกว่ามันขึ้นอยู่กับการกระทำไม่ขึ้นอยู่กับวันถึงวันนั้นจะเป็นวันพระเราไปวัดสมาทานศีลแล้วก็นอนนะไม่ได้มีการปฏิบัติสมาธิไม่ได้มีการสวดมนต์หรือสวดมนต์ก็ไม่ได้เจริญสมาธิหรือว่ารักษาศีลก็ร่มๆดอนนั่งคุยกันนินทากันอะไรต่างๆพูดในเรื่องแต่ที่มันไม่ดีนะ ก็ถือว่าไม่บริสุทธิ์บุญก็ได้ไม่มากนะเพราะฉะนั้นในทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่การกระทำนี่แหละเพราะฉะนั้นจึงไม่เลือกวันไม่เลือกเวลาไม่เลือกในการกระทำแต่ว่าสิ่งที่มันแตกต่างกันออกไปก็เกิดอยู่กับว่าเราจะปฏิบัติได้มากน้อยกระทำแต่ละอย่างนั้นมากน้อยต่างกันเท่าใดเท่านั้นแหละนั่นคือสิ่งที่มันแตกต่างกันออกไปนะทีนี้ในที่เราเข้ามาในทุกๆวันหรือว่าทุกๆเสาร์ก็ดีนะหรือว่าคนเราที่ดำเนินชีวิตอยู่ในแต่ละวันเนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็จะอยู่กันโดยความประมาทคำว่าอยู่ด้วยความประมาทนี่ก็คืออยู่โดยไม่เอาใจใส่ชีวิตทำไมจึงบอกไม่เอาใจใส่ชีวิตฉันก็อาบน้ำทุกวันเนี่ยโรคก็ไปตรวจเขานัดไปตรวจก็ตรวจอยู่สุขภาพก็ตรวจอาบน้ำก็อาบทุกวันกินข้าวก็กินทุกวันดูแลมันอย่างดีบางคนก็ยังหาสิ่งที่มันดีกว่านั้นขึ้นไปอีกทีเนี้ยอะไรที่มันดีไปกว่านั้นครีมอันไหนมันดีๆสบู่อันไหนที่ว่ามันดีก็หามาใช้เพื่อที่จะรักษาผิวเพื่อจะรักษาโรคยาที่เขาโฆษณาเป็นอาหารเสริมอะไรก็เอามากินเอามาใช้กันอย่างไหนบอกว่าไม่ดูแลรักษาไม่ใส่ใจได้อย่างไรตัวนี้เป็นการใส่ใจเฉพาะทางด้านของร่างกายหรือว่าใส่ใจเฉพาะในเวลาที่เรามีในเรื่องของการดำเนินชีวิตในระยะเวลาสั้นๆคำว่าระยะเวลาสั้นๆก็คืออายุของคนมันไม่มากอัปปมายุมนุสสานังเฮเรยะนังสุโปลิโสด้านว่าอายุของหมู่มนุษย์นี้น้อยนับวันนี้เขาจะอยู่ความตายตัวนี้แหละที่บอกว่าคนเราในส่วนใหญ่ในโลกเนี่ยกำลังดำเนินชีวิตอย่างประมาทอะไร
ประมาทในความเป็นอยู่ประมาทในชีวิตในเมื่อชีวิตเรายังสั้นอยู่เนี่ยเราก็ยังหลงเพลิดเพลินอยู่ในโลกอยู่ในรูปรสกลิ่นเสียงที่โบราณนั่นว่านั่นนะมั่วในแต่ภูมิบักหว่ามันสิข่าคำทั้งก็หลงเพลิดเพลินอยู่กับรูปรสกลิ่นเสียงแสงสีอะไรต่างๆฟังเพียงเพราะๆแบบได้ไปดูในสิ่งที่มันแปลกตาไปดูทะเลไปดูภูเขาไปดูนั่นดูนี่ถ้ามาว่าไปดูแล้วมันก็เหมือนเดิมที่มันเหมือนเดิมคือไปดูแล้วชีวิตของเรามันก็ไม่ดีขึ้นบางครั้งบางทีมันทำให้ชีวิตของเรานี้ตกต่ำลงได้ซ้ำไปบางครั้งบางทีเกิดอันตรายต่อชีวิตขึ้นมาอีกทีนะพาเด็กไปทัศนศึกษาอันนี้จริงก็คือไปเที่ยวนั่นแหละอาตมาก็ทำไมไม่ออกมาตรฐานการป้องกันระวังภัยให้มันดีขึ้นไปกว่านี้เพราะมันทุกๆปีในช่วงฤดูกาลหน้าหนาวในช่วงฤดูกาลของการทัศนศึกษาของเด็กเนี่ยปีหนึ่งเนี่ยเด็กเสียชีวิตจากความประมาทของโชเฟอร์เนี่ยจากรถเนี่ยเยอะมากเมื่อ 2-3 วันนี้ก็ที่โคราชเลยนะเด็กโรงเรียนชัยภูมิขับรถแล้วเร็วเห็นรถทัวร์วิ่งมาเนี่ยเสียหลักหน่อยเดียวมันก็ต้องลงถนนอยู่แล้วนะฉะนั้นเสียหลักก็พลิกคว่ำลงถนนแหกโค้งลงถนนก็ทำให้เด็กสูญเสียชีวิตไปกับความประมาทของโชเฟอร์เนี่ยตั้ง 5-6 รายนะเจ็บไปไม่ใช่น้อยๆดังนั้นนี่ตัวเนี้ยเป็นเรื่องของความประมาทเป็นเรื่องของความประมาทความมัวเมาหรือว่าน่าจะออกมามาตรการว่าถ้าจะพาเด็กไปทัศนศึกษารถต้องควบคุมความเร็วได้100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเหมือนรถนำเที่ยวอินเดียเนี่ยนะเข้าไปถนนหนทางก็ไม่ดีหรอกแล้วก็การขับรถก็ไม่ใช่ว่าเขาขับดีซะเมื่อไหร่วิ่งย้อนสอนไปก็มีแต่ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุร้ายแรงกับนักท่องเที่ยวเพราะ เขาจำกัดความเร็วได้เขาควบคุมความเร็วได้เขาเอาความปลอดภัยของผู้โดยสารเป็นหลักอันนั้นก็คือในอินเดียดังนั้นทางด้านของเมืองไทยของเราเนี่ยมี200ก็เหยียบ200แรงเท่าไหร่ยิ่งดีนะพลาดขึ้นมาเด็กก็สูญเสียถึงชีวิตไปตัวนี้เนี่ยก็ที่บอกอายุของหมู่มนุษย์มีน้อยนักนับวันยิ่งใกล้เข้าสู่ความตายทุกทีและทีนี้เมื่อเราไปอย่างนั้นมันก็เกิดความเสี่ยงแล้วนะวันวิสาขบูชาวันปีใหม่วันอาสาฬหะแทนที่จะเข้าวัดไปวัดนี่ไม่เท่าไหร่แต่ว่าไปด้วยความปลอดภัยไปวัดนี่ยังไงก็ไม่ประมาทอยู่แล้วยกเว้นที่บอกไปทอดกฐินเผาป่าตัวนั้นก็บางครั้งบางทีก็ไปด้วยความประมาทไปแล้วก็ไปตั้งใจจะไปเอาบุญอย่างเดียวไปกินเหล้าเมายาในรถมันก็เลยมีบาปไปด้วยบุญก็เลยไม่คุ้มครองแต่ถ้าตั้งใจไปเอาบุญดีๆเนี่ยรถก็ไปอย่างระมัดระวังคนโดยสารก็ไปอย่างนักบุญก็ไม่ประมาทไปก็จะรอดปลอดภัยนะไม่ค่อยมีเหตุอันตรายเท่าไหร่ถ้าไปอย่างนั้นก็มีการพุทธานุภาพ คุ้มครองเอาไว้ได้ก็ไม่เปิดช่องให้มารไม่เปิดช่องให้กับทางด้านของบาปกรรมที่จะเข้าไปได้โดยง่ายอะไรทีนี้ที่บอกว่าไปที่ไหนมันจะทำให้จิตใจสูงนั่นเรียกว่าใส่ใจชีวิตใส่ใจให้มันถึงพบหน้าชาติหน้าไม่ใช่ใส่ใจแค่ระยะสั้นๆที่บอกว่าใส่ใจระยะสั้นๆคือเราใส่ใจเฉพาะพบนี้ชาตินี้ที่จะให้ร่างกายมันอยู่ดีมีสุขตกแต่งให้มันสวยงามเอาไปเอามามันก็แก่เห็นไหมที่บอกว่าโอ้ยลุกก็ลำบากแล้วเดินก็ลำบากแล้วไม่ไหวแล้วถ้าเราไปมัวหลงแล้วเดินอย่างยิ่งเราจะสูญเสียโอกาสไปมากกว่านี้อีกนะไปมากกว่านี้อีกนั่นคือคนส่วนใหญ่ทำไมจึงไม่ใส่ใจอะไรทีเนี้ย
ทำไมเขาจึงไม่ใส่ใจไม่แสวงหาในสิ่งที่มันที่จะเจริญไปมากกว่านั้นเพราะไม่กำหนดเป้าหมายของชีวิตไม่กำหนดเป้าหมายของชีวิตคนก็อาจจะเถียงว่าฉันก็มีเป้าหมายอยู่นะเป้าหมายอะไรอยากจะรวยตัวนี้เป็นเป้าหมายทางโลกอยากเฉยๆแต่ว่าไม่รู้จักวิธีการกระทำนะเหมือนกับคนอยากบรรลุอรหันต์เนี่ยหรือว่าอยากจะมีบุญอยากจะมีบารมีแต่ไม่ทำมันก็มีขึ้นมาไม่ได้นะแต่ว่าเอาละถึงกำหนดเป้าหมายไว้อย่างนั้นมันเป็นเป้าหมายทางโลกมันก็ดีอยู่นะมันก็ดีในทางโลกดีที่จะพยายามนะดีที่จะพยายามสร้างอาชีพหาอาชีพขยันไปนั่งคุยกับโยมเขาวันนี้พอดีไปใช้หนี้ร้านป้ายเพราะว่าส่วนใหญ่ทำก็ทำมาก่อนบางทีก็ปี2 ปีเขาไปเคลียร์บัญชีครั้งหนึ่งก็มีเขาก็ทำให้นะเพราะว่าเขาก็เด็กเขาก็เคยมาที่นี่แล้วก็ได้ดิบได้ดีได้เคยฟังธรรมะได้อะไรก็ทำให้ตัวเองเนี่ยพลิกผันชีวิตแต่ก่อนเป็นวัยรุ่นก็เรียนก็ไม่อยากจะเรียนเรียนก็ไม่อยากจะเรียนไม่ได้มีเป้าหมายอะไรกับชีวิตอะไรมากมายแต่พอรู้คุณค่าของชีวิตรู้ว่าจะต้องมีครอบครัวจะต้องเลี้ยงลูกจะต้องเลี้ยงภรรยาจะต้องสร้างฐานะเงินทองที่พ่อแม่หาเอาไว้ให้ก็ใช่ว่าตัวเองจะได้เพียงคนเดียวพี่น้องก็ต้องได้ไปด้วยต้องแบ่งกันก็มันก็ไม่มากอยู่ดีก็ต้องหาเองสร้างฐานะตัวเองภาคภูมิใจตัวเองดีกว่าก็ทำแป๊บเดียวนะเดี๋ยวนี้ก็มีตึกหลังใหญ่อยู่แล้วสร้างบ้านได้ราคาเป็น 4-5 ล้านได้นะธุรกิจหรือว่าการงานกิจการก็ดีเขาเป็นคนที่ซื่อสัตย์ราคาคิดไม่แพงมากแล้วก็รับผิดชอบงานรับผิดชอบว่าแก้ไขเวลาเขาป้ายเขาผิดอะไรก็ไม่คิดเพิ่มแก้ไขให้ รับผิดชอบในความผิดของตนเองนะบางร้านไม่ได้นะไปแก้ไขก็ต้องเอาใหม่คิดใหม่นะไม่ได้คิดว่าเป็นความผิดพลาดของตนเองนะแล้วทีนี้ก็คุยเรื่องของคนงานก็ว่าต้องไปเอาคนงานต่างประเทศเอาคนงานเขมรมาทำงานมาติดป้ายมาช่วยขึ้นป้ายอะไรต่างๆเนี่ยช่วยทำงานช่วยปิ้นช่วยอะไรจะมาเด็กแถวบ้านเราไม่มีพวกเด็กแถวบ้านเราไม่ค่อยขยันนะไม่สู้งานมาทำงาน1 วันหยุดไป3 วันคือพอสิ้นเดือนนี่หยุดเป็นอาทิตย์ทำไมเป็นอย่างนั้นเนี่ยเวลาเลิกงานกินแต่เหล้าแต่เด็กเขมรไม่อย่างนั้นเลยเนี่ยเย็นกลับที่พักนอนเช้ามาแต่เช้าทำงานเงินเดือนออกส่งกลับบ้านเงินเดือนออกส่งกลับบ้านเงินเดือนส่งกลับบ้านเด็กไทยเราเนี่ยเด็กบ้านเราเงินเดือนออกกินเหล้าหมดค่อยมาทำงาน บ่นกันกับทุกร้านนะไปร้านไหนก็บอกวันนี้แม้แต่ร้านส่งพัสดุวันนี้ไม่มีรถส่งนะอาจารย์เงินเดือนออกคนงานไม่มาทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะแทนที่เงินเดือนออกก็จะได้ขยันหน่อยว่าได้เงินเดือนได้ค่าจ้างจะต้องขยันทำงานจะได้มีเรียกว่าโบนัสเพิ่มมีค่าแรงขึ้นเงินเดือนขึ้นอะไรต่างกับไม่มา3-4 วันเงินหมดค่อยไป นี่มันยังไงแต่ว่าเด็กเขมรเด็กพม่าเด็กลาวไม่ใช่อย่างนั้นนี่เขาขยันจนบางคนก็สร้างธุรกิจตัวเองได้ทำการทำงานจนซื้อที่ในประเทศไทยทำธุรกิจตัวเองได้เลยแต่เด็กไทยไม่อย่างนั้นเลยนะนี่คือเพราะอะไรเพราะไม่มีเป้าหมายในชีวิตเนี่ยนะถ้ามีเป้าหมายในชีวิตเนี่ยอย่างที่บอกว่าโยมเจ้าของร้านป้ายพอเขาอยากจะรวยแต่เนี้ยอยากจะมีเงินเขาก็ทำงานเนี่ยหางานสร้างธุรกิจตนเองจนในที่สุดก็มีเงินมีทองรวยได้ตามเป้าหมายนะตามเป้าหมายที่ตัวเองได้กำหนดเป้าหมายเอาไว้
ว่าอยากจะมีเงินมีทองถ้ากำหนดเป้าหมายตัวเองอย่างนี้ได้เนี่ยก็สามารถที่จะร่ำรวยได้หาวิธีมันจะต้องหางานคนอยากจะรวยเนี่ยหางานทำต้องรู้จักเก็บเหมือนกับต่ายอรไทยอยากเป็นนักร้องไงนะมีเป้าหมายจะเป็นนักร้องพอมีเป้าหมายจะเป็นนักร้องนี่ก็ไปประกวดหาช่องทางในการไปประกวดหาเวทีประกวดตกรอบแล้วตกรอบอีกตกไม่รู้กี่รอบก็ไปอย่างนั้นเนี่ยไปจนได้สิทธิพิเศษในการประกวดว่าไม่ต้องไปสมัครไม่ต้องไปอะไรแล้วค่าสมัครไม่ต้องเสียจนประกวดจนเขาเห็นใจนะจนครูสลาได้พาไปเสนอค่ายเทปค่ายอะไรเป็นนักร้องได้สมกับความตั้งใจ นั่นเพราะอะไรเพราะนั่นการตั้งเป้าหมายเอาไว้ตั้งแต่เริ่มแรกว่าอยากจะเป็นนักร้องเหมือนกับคนตั้งใจเอาไว้ว่าอยากจะเป็นเศรษฐีนี่แหละอยากจะรวยมันจะทำงานเงินเดือน100 200 300มันก็จะเก็บไว้เพื่อจะเป็นเศรษฐีถ้ามันอยากจะเป็นครูมันก็ตั้งเป้าเอาไว้ในการศึกษาจะเรียนเป็นครูให้ได้ก็จะต้องอ่านหนังสือจะต้องขยันเรียนเมื่อมันตั้งเป้าหมายเหมือนกับหมออ้อยรู้จักมันตั้งแต่เรียนประถมอยู่ป.6 มันก็บอกอยากจะเป็นหมอมาโดยตลอดมันก็วางแผนชีวิตของมันถ้าอยากจะเป็นหมอก็ต้องอ่านหนังสือเกี่ยวกับเรื่องของหมอเรื่องของพยาบาลว่าเขาจะไปสอบพยาบาลเนี่ยวิชาไหนที่เขาจะสอบเป็นหลักก็ต้องอ่านวิชานั้นให้มากๆไม่มีเงินจะไปเรียนพิเศษก็เรียนเอาเองอ่านเอาค้นคว้าเอาหาเอามันก็ทำมีรถแมพเขาเรียกว่ามีรถแมพมีเป้าหมายเอาไว้มีแผนที่ของชีวิตเอาไว้กำหนดจุดหมายปลายทางเอาไว้เมื่อมีจุดหมายปลายทางก็หาทางที่จะไปให้ถึงจุดหมายนะเหมือนเรากำหนด GPS ในการเดินทางเวลาจะเดินทางในสมัยนี้เนี่ยเขาจะกำหนดเป้าหมายเอาไว้ก่อนอาจจะมาวังวิโมกข์อย่างเนี้ยกับพิมพ์วังวิโมกข์เข้าไปมันก็ขึ้นแผนที่ให้เส้นทางจะเลือกเส้นทางนี้ไปมันจะไกลเท่าไหร่กี่กิโลเส้นทางนี้ไปมันจะไกลกี่กิโลเส้นทางนี้ไปมันจะไกลกี่กิโลอันนั้นถ้าเรามากำหนดเป้าหมายของชีวิตเอาไว้และเป้าหมายอะไรที่มันสำคัญอย่างนี้นอกจากเป้าหมายทางโลกแล้วก็คือเป้าหมายทางธรรมนะเป้าหมายที่จะให้มันพ้นทุกข์เนี่ยเกิดมามันก็แก่ก็เจ็บก็ตายแล้วเรื่องราวปัญหาต่างๆแนวการดำเนินชีวิตเนี่ยหลายเรื่องที่มันเป็นเรื่องของความทุกข์ไม่จะเป็นทุกข์น้อยทุกข์มากมันมีอยู่ตลอดเวลาในชีวิตที่เกิดมาเนี่ยและทำอย่างไรมันจึงจะสิ้นสุดแห่งกองทุกข์ได้โดยเฉพาะทุกข์จากการแก่การเจ็บการตายการพลัดพรากมันเป็นทุกข์โขเป็นทุกข์หนักที่จะเกิดขึ้นกับชีวิตของเราไอ้ทุกข์เล็กๆน้อยๆเนี่ยได้สิ่งดีใจไม่ดีใจเนี่ยมันเป็นทุกข์เล็กๆน้อยๆหรอกยังไม่บีบคั้นจิตใจเท่าไหร่ทุกข์ที่มันใหญ่ๆก็ทุกข์จากการตายทุกข์จากการแก่ทุกข์จากการพลัดพรากนี่คือทุกข์ใหญ่ๆที่มันรอเราอยู่ข้างหน้าเนี่ยจะมีเงินมีทองไหมเจ้าฟ้ามากษัตริย์ก็ต้องล้มหายตายจากไปก็ต้องจากสิ่งเหล่านั้นไปถ้าเราใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาททีเนี้ยรู้ว่าชีวิตมันน้อยและก็ชีวิตมันเปลี่ยนไปด้วยความทุกข์หรือว่ามันทุกข์แล้วเนี่ยเห็นความทุกข์ที่ชัดเจนก็เรียกว่าเป็นสัมมาทิฏฐิตราบใดที่ยังไม่เห็นความทุกข์ยังไม่เห็นความเกิดมันเป็นทุกข์เห็นความแก่มันเป็นทุกข์เนี่ยเห็นความพลัดพรากมันเป็นทุกข์เนี่ยตราบนั้นยังไม่ชื่อว่าสัมมาทิฏฐินะยังไม่ถึงขั้นสัมมาทิฏฐิขั้นสูงสุดขั้นที่จะเห็นสัจธรรมเพราะอะไรเพราะว่ายังเห็นวิปราสยังมีความเห็นที่เป็นวิปราสอยู่ทำไมจะบอกว่าเป็นความเห็นที่เป็นวิปราสเพราะ
เห็นว่าอยู่อย่างนี้มันเป็นสุขเห็นว่าการเกิดมันเป็นสุขเห็นว่าการดำเนินชีวิตอยู่เนี่ยมันเป็นสุขได้ของมาได้รถก็สุขใจได้บ้านก็สุขใจตัวนี้นี่เห็นแบบเป็นหน้าที่ของวิปลาสถ้าเห็นมันเป็นทุกข์ที่บอกว่าเห็นมันเป็นวิปลาสเนี่ยเห็นไหมคนบางคนจึงหลงไหลอยู่กับทางโลกติดอยู่กับทางโลกเพราะเห็นว่ามันเป็นสุขนั่นเองยังอยากจะเกิดยังปรารถนาอยากจะเกิดนั่นก็เห็นอยู่เป็นวิปลาสอยู่นะไม่ปรารถนามันก็ต้องเกิดอยู่แล้วล่ะเพราะมันยังไม่สิ้นสุดแห่งกิเลสนะแต่ทีนี้มันต้องวางแผนว่าถ้ามันไม่สิ้นสุดแห่งกิเลสจะเกิดยังไงให้มันดีกว่าเกิดยังไงให้มันเป็นสัมมาทิฏฐิได้ประพฤติปฏิบัติธรรมได้เข้าวัดได้ฟังธรรมได้สะสมบารมีทั้ง10บารมีนี้มันเพิ่มพูนขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นทานบารมีศีลบารมีจนไปถึงนั่นน่ะทางด้านของอุเบกขาบารมีที่พระพุทธเจ้าได้บำเพ็ญเพียรหรือว่าพุทธสาวกต่างๆได้บำเพ็ญเพียรมาพวกเรากำลังบำเพ็ญเพียรกันอยู่นี่แหละที่จะไปที่ถึงที่สิ้นสุดแห่งทุกข์ได้เร็วที่สุดถ้าเห็นอย่างนี้แต่ว่าคิดอย่างนี้เป็นสัมมาทิฏฐิแล้วที่บริบูรณ์ด้านสัมมาทิฏฐิแล้วมันนั้นเมื่อเราไม่กำหนดเป้าหมายไม่ได้เห็นภัยแห่งชีวิตเหล่านี้เนี่ยคนจึงใช้ชีวิตแบบประมาทไม่สนใจเรื่องของบุญไม่สนใจเรื่องของศีลไม่สนใจเรื่องของภาวนาแต่ถ้าเราไม่ประมาทเราจะสนใจทุกวันเราก็จะมีจิตใจธรรมถึงจะมาวัดไม่มาวัดก็ตามก็จะรักษาศีลให้ทานประพฤติปฏิบัติเจริญปัญญาอยู่ที่บ้านนั่นแหละทำได้น้อยได้มากก็จะพยายามทำเท่าที่เวลาจะพึงมีเท่าที่เวลาจะมีตื่นนอนก่อนนอนเวลาว่างแล้วก็ตั้งจิตอยู่ในศีลตั้งจิตอยู่ในธรรมตั้งจิตอยู่ในคนงามความดีตลอดอย่างนี้เนี่ยก็เรียกว่าผู้เห็นภัยแห่งวัฏสงสารเห็นภัยแห่งชีวิตถ้าเป็นพระบวชเข้ามาเนี่ยไม่มีเป้าหมายชีวิตมันเนี่ยไม่มีเป้าหมายในความเป็นพระก็จะอยู่แบบไม่มั่นคงอยู่ไปอยู่มาก็ไม่มีประโยชน์อะไรนะเห็นความไม่มีประโยชน์ของความเป็นพระเห็นชาวบ้านเขาสนุกเขาเปิดเพลงก็อยากจะไปเปิดเพลงกับเขาเห็นเขาฟังเพลงก็อยากจะฟังกับเขาเห็นเทศกาลเขาเล่นปีใหม่สงกรานต์เขาได้นู่นได้นี่ก็อยากจะได้กับเขานั่นเพราะอะไรเพราะมันไม่มีเป้าหมายที่เป็นเป้าหมายของความเป็นพระถ้ามีเป้าหมายเห็นว่าการมาบวชเนี่ยเป็นการสร้างบารมีเป็นการได้สร้างบารมีและจุดหมายปลายทางก็คือวางเอาไว้อยากจะเป็นเจ้าอาวาสก็ต้องเรียนสอบนักธรรมตรีโทเอกให้มันได้มันจะต้องได้เป็นเนี่ยเพราะว่าพระมันจะหมดไปเรื่อยๆต้องอยู่ให้ได้5 พรรษาพอ5 พรรษาขึ้นไปมันต้องเป็นได้ล่ะวัดล้างเยอะแยะไม่เป็นเจ้าอาวาสก็ต้องตายเลยสักวันน่ะเจ้าอาวาสเจ้าสำนักก็ต้องตายเลยสักวันเนี่ยจะไม่เป็นเนี่ยนี่กระคิดว่าจะไม่ได้เป็นมันก็ยังได้เป็นเห็นไหมเพราะนั้นเนี่ยระวางเป้าหมายเอาถ้าอยากจะเป็นผู้มีบารมีทีนี้อยากให้โยมศรัทธาอยากให้มีบริวารอยากมีคนมาทำบุญอยากจะเป็นพระดังมันก็ต้องบำเพ็ญบารมีไม่ได้แต่ก่อนหลวงปู่มั่นหลวงปู่ฟั่นท่านก็บวชมาเหมือนเรานี่แหละเป็นพระหนุ่มน้อยเป็นพระบางรูปก็หลวงปู่บางหลวงปู่ขาวหลวงปู่อื่นๆที่ได้เป็นหลวงปู่บางทีก็มีลูกมีเมีย2 คน 3 คนเลยก็มีอายุ50ก็มีมาบวชอยู่ได้10 ปี20 ปีเป็นหลวงตาหลวงปู่ปฏิบัติกรรมฐานได้ดีคนเคารพศรัทธาก็เยอะแยะนะก็เริ่มจากการบวชพรรษาแรกแต่ท่านทำจริงแค่นั้นเองสำคัญที่ว่าทำจริงแล้วมีเป้าหมายเหมือนกับเราสร้างสำนักเราสร้างวังวิโมกข์เนี่ยเรามีเป้าหมายคืออะไรเพื่อปฏิบัติธรรม
เป็นสำนักปฏิบัติธรรมปฏิบัติเฉพาะเราหรือว่าให้คนอื่นมาปฏิบัติด้วยทีนี้มันมีโจทย์แยกออกไปเป็นศูนย์ปฏิบัติธรรมก็ต้องทำงานด้านการเผยแผ่ด้วยเราก็ต้องปฏิบัติด้วยเป็นที่ปฏิบัติของพระก็ไม่ใช่แค่รูปเดียวเจ้าอาวาสเจ้าสำนักรูปเดียวต้องหาหมู่มีคณะมาให้อนุเคราะห์การปฏิบัติมีกุฏิให้อยู่เป็นโซนในการปฏิบัติเมื่อรู้เป้าหมายแล้วทีนี้มันก็กำหนดเรียกว่ามัตเตอร์แปลนหรือว่าทางด้านของกฎระเบียบของสำนักแผนผังของสำนักโซนไหนจะให้พระอยู่โซนไหนจะทำศาลาโซนไหนจะให้โยมอยู่มันก็กำหนดได้อย่างเนี้ยและข้อวัดปฏิบัติจะกำหนดยังไงเพื่อจะให้เป็นสำนักปฏิบัติก็วางแผนเอาไว้สร้างกฎระเบียบเอาไว้อย่างนี้แล้วก็มันมีเป้าหมายเราก็สร้างมาตามเป้าหมายสร้างศาลาก็เพื่อเป้าหมายนี้สร้างกุฏิก็เพื่อเป้าหมายนี้สร้างที่พักก็เพื่อเป้าหมายนี้เพราะนั้นถ้าชีวิตของเรากำหนดเป้าหมายเนี่ยพระบวชเข้ามามีเป้าหมายคือพระนิพพานสัพพทุกขนิสารณนิพพานะกำหนดเป้าหมายเอาไว้มันจะถึงหรือไม่ถึงมีทางไปไม่มีทางไปอีกเรื่องหนึ่งแต่ให้มีเป้าหมายก่อนถ้ามีเป้าหมายเนี่ยมันจะไม่งอนแง่นคอนแคนเหมือนโยมมีเป้าหมายในการมาเนี่ยมีเป้าหมายในการสร้างบุญสร้างบารมีมันก็จะไม่ย่อท้อนะใจมันจะไม่ออกจะอยู่10 ปี20 ปีผ่านมายังรู้ว่ามันน้อยเหลือเกินเวลาผ่านมาทำอันนั้นไม่ทันตามเป้าหมายทำอันนี้ไม่ทันตามเป้าหมายนั้นถ้ากำหนดได้อย่างเนี้ยถ้าอยู่แบบเลื่อนลอยแต่เนี้ยเล่นไปวันๆซื้อหวยเล่นการพนันไปเหมือนกับโยมอยู่เหมือนกับโยมพูดคุยไปเหมือนกับโยมเล่นไปเหมือนกับโยมเอาไปเอามามันไม่มีแก่นสารนะเอาไปเอามามันดูเหมือนกับไม่มีสาระใจมันก็จะออกแล้วไปอยู่ทางโลกดีกว่ามันน่าจะสนุกสนานทำอะไรได้อิสระอย่างนี้ตื่นดึกลุกเช้าไม่เห็นมีประโยชน์อะไรนั่นเพราะไม่มีเป้าหมายมันเลยถ้ามีเป้าหมายมันก็จะกระทำเลยบอกไม่บอกเห็นไม่เห็นก็จะทำนั่งสมาธิสวดมนต์เพื่ออะไรเพื่อสร้างบารมีให้มันมีบารมีบวชเข้ามาเพื่อสร้างบารมีให้มันมีบุญกุศลเพิ่มเติมขึ้นมาอะไรที่มันไม่ดีไม่ทำหาวิธีทางที่จะให้มันเกิดบุญเกิดกุศลให้เป็นที่พึ่งของญาติของโยมของลูกของหลานของญาติพี่น้องเรามาจังว่าเนี่ยคุยกับคุณศาสตร์คุยกับคุณประสิทธิ์ว่าท่านก็ผ่านชีวิตทางโลกมาหมดแล้วลูกเมียก็มีแล้ว ลูกก็มีเมียก็มีผ่านประสบการณ์อยู่ทางโลกก็อาศัยลูกอาศัยเมียก็เคยอาศัยพ่ออาศัยแม่อาศัยพี่อาศัยน้องมาบวชให้พี่น้องได้อาศัยหน่อยทำยังไงเขาจะอาศัยได้เห็นบ่สมัยหลวงตายั่งมาบวชพี่น้องไหนอาศัยบ่อาศัยเด้ไปสวดมนต์มายามใดกะแน่จัก100 200ก็ได้อาศัยอยู่เดืองน้อย อันนี้แซวเด้อในบ้านได้ยินก็อย่าถือสาเป็นการแซวยกตัวอย่างว่าอย่างน้อยก็ได้อาศัยตอนนี้อาศัยเราได้บ่มื้อนี้เราออกไปบ่ด่าเราซ้ำมาเนี่ยตื่นขึ้นมาเช้าก็ลีนพันกันเลยมาเนี่ย ไม่ได้อาศัยเดี๋ยวนะถ้าอยู่เป็นพระนี่อาศัยได้อาศัยบุญบารมีก็ได้เนี่ยถ้าปฏิบัติสมาธิได้ดีจิตดีๆเนี่ยไม่ใช่เรื่องธรรมดานะโยมนะไม่ใช่เรื่องธรรมดานะมันช่วยได้ในระดับหนึ่งถึงมันช่วยไม่ได้ทั้งหมดเลยนะเพราะมันเป็นกรรมส่วนบุคคลก็มีแต่ช่วยมันเบาบางลงได้ระดับหนึ่งก็ได้กันนะแทนที่มันจะทุกข์หนักมีปัญหาหนักก็ช่วยให้มันลดลงหน่อยเพราะกรรมส่วนตัวมันมีเยอะก็มีบางคนเหมือนกับพระพุทธเจ้าช่วยพระเทวทัตไม่ได้นะพระเทวทัตเป็นใครก็เป็นน้องปัญญาช่วยแม่สุปพุทธะ
ซึ่งเป็นทางด้านของพ่อตาก็ไม่ได้เลยช่วยทางด้านของวิทูตภะซึ่งเป็นน้องลูกพี่ลูกน้องกันไม่ได้ไปภาพยนตร์ญาติด้วยกันเนี่ยที่จะโดนวิทูตภะฆ่าก็ช่วยไม่ได้ช่วยได้3 ครั้งช่วยได้ในระดับหนึ่งครั้งที่3ก็ต้องปล่อยไปตามกรรมนะเพราะกรรมส่วนตัวมันมีกรรมสังคมกรรมส่วนตัวมันเยอะนั่นก็เหมือนกันนี่ก็เหมือนกันแต่ถ้ามันเป็นเรื่องของบุญเนี่ยที่จะให้มันมีระดับหนึ่งที่จะช่วยได้เนี่ยมันก็สามารถช่วยมันได้ขึ้นมาได้ระดับหนึ่งอย่างไปเมื่อกี้พาโยมเขาไปพักที่บ้านทางด้านของพี่น้องก็อยากได้บ้านหลังนี้อยากได้ตั้งแต่เริ่มแรกแล้วไปจองก็ไปจองคิดว่าเจ้าของจองบ้านหลังนั้นแต่ว่าบอกบ้านเลขที่ผิดก็เลยได้แล้วหลังนี้แต่มันก็แปลกบ้านหลังนั้นเทวดาอยากจะได้บุญด้วยอยู่ติดกันใครไปดูก็เหมือนกับมีคนอยู่ไปก็เห็นว่ามีคนอยู่แล้วเขาก็เลยไม่ดูไม่จองหรอกก็คิดว่ามีคนไปจองแล้วหมู่บ้านนั้นมันก็ผ่านมาตั้ง2 ปีแล้ว2 ปีแล้วก็ขายไม่หมดอยู่หลังเดียวเนี่ยคนเขาไปพักบ้านเยอะเมื่อกี้น้ำไม่พอใช้ที่ไม่พอพักเขาก็บอกถ้าได้หลังนี้มาจะดีนะหลวงลุงถ้าเป็นพี่น้องกันอนาคตข้างหน้ามาทำอาหารทำอะไรก็จะไม่ได้บ่นให้กันทำของขายก็เลยบอกช่วยหน่อยเนี่ยช่วยให้มันกู้ตังค์ได้หน่อยเอาให้เราไปช่วยเด็กกู้ตังค์เลยบอกว่ามันเพิ่งทำงานใหม่จบใหม่ทางด้านของความน่าเชื่อถือไม่มีอยู่แล้วล่ะยังไงก็ยากลำบากในเรื่องของการกู้อันนี้ก็เลยบอกแผ่เมตตาเท่าที่ได้ก็แล้วกันถ้าบุญมีก็ได้บุญไม่มีก็แล้วไปก็ไปอธิษฐานอยู่ที่อินเดียถ้าลูกหลานมันมีบุญก็ให้มันได้เป็นพี่น้องก็จะไม่ได้แตกแยกกันเหมือนกับทางด้านของพ่อแม่ปู่ย่าได้วางแผนเอาไว้คิดเอาไว้ไม่อยากให้ลูกหลานแตกกันให้อยู่เป็นกลุ่มกันจับกลุ่มกันช่วยเหลือกันไปจะอยู่บ้านหรืออยู่ไหนก็ตามให้ได้ช่วยเหลือกันพี่น้องได้อบอุ่นแม่ก็มีความปรารถนาอย่างนั้นเราก็ไปตั้งจิตอธิษฐานเนี่ยกลับมาบอกทำอะไรก็ง่ายไปทำสัญญาก็ง่ายไปทำกู้ยืมก็ง่ายตัวนี้ก็ได้พึ่งในระดับหนึ่งพึ่งบุญได้ในระดับหนึ่งเราพึ่งเขามามากแล้วเป็นคฤหัสถ์ก็พึ่งคนนั้นพึ่งคนนี้พึ่งมาเยอะเรามาอยู่อย่างให้เขาพึ่งทางบุญมันดีกว่าพึ่งทางอื่นพึ่งทางบุญพึ่งทางธรรมให้มีปัญญาให้อย่างน้อยรู้จักบุญรู้จักบาปให้พี่น้องได้พึ่งพาอาศัยประเสริฐกว่านะประเสริฐกว่าถ้าไปอยู่อย่างนั้นกราบเขาก็ไม่กราบไหว้เขาก็ไม่ไหว้ถ้าจะด่าว่าเอาอีกนะแต่นี้ถ้าเรากำหนดเป้าหมายชีวิตในการบวชได้ดีถ้ากำหนดเป้าหมายแล้วเนี่ยว่าเนี่ยอย่างในนั้นก็บำเพ็ญบารมีกำหนดเป้าหมายเอาไว้นั่งสมาธิก็อยากได้กำหนดเป้าหมายไว้อยากจะให้มันเป็นสมาธิได้นั่นได้นี่ขึ้นมาถ้ามันมีเป้าหมายมันก็จะก้าวไปสู่เป้าหมายเนี่ยไม่งอนแง่นขอนแขนแล้วไม่คิดเรื่องอื่นจะเห็นใครสนุกสนานอยู่ทางโลกขนาดไหนมันหมดไม่ไปสนใจบางทีได้ยินพระถูกหวยรางวัลที่1ยังอายเลยอายแทนพระก็น่าจะฉลาดซะหน่อยพี่น้องคนไหนไว้ใจได้ก็เอาไปให้เขาขึ้นเงินไม่น่าจะเอาไปขึ้นเงินเองเลยนะมันเป็นเรื่องน่าอายนะจนเขาจะออกกฎหมายไม่พระรับเงินไปแล้วเนี่ยเพราะฉะนั้นอย่างทางด้านของเรื่องของการอยู่ทางโลกก็ดีถ้าเรากำหนดเป้าหมายเราก็จะเดินตามเป้าหมายของเราเป็นพระก็ตามถ้ามีเป้าหมายที่ชัดเจนแล้วก็จะเดินตามเป้าหมายของเรามันก็จะอยู่อย่างมีคุณค่าและก็ได้สาระของชีวิตแต่มันจะบรรลุเป้าหมายหรือไม่รู้เป้าหมายเนี่ยชาติไหนช่างมันอย่างนั้นพระอานนท์เนี่ยไหมท่านพระอานนท์เนี่ยกำหนดเป้าหมายชีวิตของตนเองอย่างมีหลักมีแหล่งหรือว่าเป็นเป้าหมายที่แน่นอนของชีวิตเอาไว้เนี่ยตั้งแต่นู้นนะโยมนะ
ตั้งแต่สมัยพระพุทธเจ้าปทุมมุตระย้อนหลังไปนี่ไม่รู้กี่แสนกับยาวนานเนี่ยจนพระอานนท์เวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารเนี่ยไม่รู้กี่ภพกี่ชาติจึงบรรลุเป้าหมายพระอานนท์กำหนดเป้าหมายอะไรพระอานนท์กำหนดเป้าหมายอยากเป็นพุทธอุปถากทำไมจึงอยากเป็นพุทธอุปถากของพระเจ้าเพราะเห็นแบบอย่างนั้นแต่นี้จึงว่าแบบอย่างนี้สำคัญอยากจะเป็นเหมือนหลวงปู่ชาเราก็ต้องปฏิบัติเหมือนหลวงปู่ชาอยากจะมีชื่อเสียงเหมือนหลวงปู่มั่นก็ต้องปฏิบัติให้เหมือนหลวงปู่มั่นอยากจะขลังเหมือนหลวงพ่อคูณก็ต้องปฏิบัติให้เหมือนหลวงพ่อคูณเนี่ยมันจึงจะเป็นได้เพราะนั้นมันต้องมีต้นแบบเห็นแบบเห็นอย่างซะก่อนพอให้ได้แบบได้อย่างนะอยากมีชื่อเสียงเทศเก่งเหมือนอาจารย์สมภพก็ต้องศึกษาอ่านพระไตรปิฎกเหมือนอาจารย์สมภพต้องเรียนต้องศึกษาเหมือนท่านนะไม่ใช่จะไปเทศเหมือนท่านเอาเลยทีเดียวมันจะต้องเรียนซะก่อนศึกษาเหมือนท่านซะก่อนท่านอ่านพระไตรปิฎกมากี่ปีท่านศึกษามูลกระจายมากี่เล่มท่านตีธรรมะท่านปฏิบัติจนได้สมาธิขั้นไหนต้องทำให้เหมือนท่านนะมันจะได้เหมือนท่านเพราะฉะนั้นทางด้านของท่านพระอานนท์เนี่ยกำหนดเป้าหมายของชีวิตเอาไว้ตั้งแต่นู้นแหละตั้งแต่เกิดในสมัยพระพุทธเจ้าปฐมมุตระเกิดเป็นพี่น้องกันด้วยนะแต่ว่าก่อนทุกภพทุกชาติมานะท่านก็ยังไม่มีเป้าหมายชีวิตที่แน่นอนเหมือนกันนั่นแหละเวียนว่ายในวัฏสงสารมานะลุ่มๆดอนๆไม่มีเป้าหมายที่ชัดเจนจนมาเกิดเป็นลูกของพระเจ้าสุมาณะพระเจ้าอานนท์ไม่ใช่พระเจ้าสนนะพระเจ้าอนันทะชื่อพระบิดาเนี่ยข้ากษัตริย์ในสมัยนั้นเนี่ยชื่ออานนท์เหมือนกับอานนท์ปัจจุบันเนี่ยแต่สมัยนั้นเป็นชื่อของพ่อพระกษัตริย์อานนท์เนี่ยมีพระมเหสีชื่อนางสุชาดาชื่อเหมือนแม่พยัสสะอาตมาไปอินเดียเมื่อกี้จึงมีโยมชื่อสุชาดาไปก็เลยว่าจะเลือกเป็นแม่ของพระอานนท์ในอดีตชาติหรือว่าจะเลือกเป็นแม่ของยัสสะกุลบุตรโยมก็โลภมากเลยเกินบอกเลือกทั้งสองคนเลย เพราะเป็นคนมีบุญทั้งสองคนทางด้านอานนท์เนี่ยแปลว่าผู้มีใบหน้าอันเบิกบานนะเวลาที่เขาแกะพระอยู่อินเดียเขาแกะถูกพุทธตามลักษณะของพระมหาเถระแต่ละองค์นะพระศรีวลีเขาก็แกะถูกต้องพระมหากัสสปะเขาก็แกะถูกต้องพระกัจจายนะพระอานนท์นี้มีใบหน้าอันเบิกบานใครเห็นก็ยิ้มแย้มเหมือนกับหน้าพระพุทธรูปเรานี่แหละหน้าเอิบอิ่มเห็นหน้าอิ่มหน้าเบิกบานเหมือนนั้นพระอานนท์หน้าพระอานนท์ก็จะอิ่มเบิกบานยิ้มแย้มอย่างนี้เพราะนั้นพระอานนท์เนี่ยในสมัยนั้นเกิดเป็นนายสมณะกุมารมีพี่ชายชื่ออุตระราชโอรสเป็นราชโอรสของพระเจ้าอานนท์เนี่ยทั้งสองเลยแล้วทางด้านอุตระกุมารเนี่ยชอบทางด้านของธรรมะเพราะบารมีมาเต็มแล้ว บารมีนี่บำเพ็ญมาเต็มเปี่ยมแล้วก็บำเพ็ญบารมีไปจนได้บรรลุเป็นพระอรหันต์เนี่ยเป็นพระพุทธเจ้าพอเป็นพระพุทธเจ้าแล้วเนี่ยก้าวลงจากปราสาทบรรลุในปราสาทนะไม่ได้ไปบรรลุในป่าในต้นไม้พระพุทธเจ้าแต่ละพระองค์นี่บรรลุไม่เหมือนกันหรอกต้นไม้ก็คนละชนิดกันส่วนใหญ่ก็จะบรรลุใต้ต้นไม้ต้นแคฝอยบ้างต้นแดงต้นอะไรไปบ้างนะก็ต้นไม้ที่พระพุทธเจ้าบรรลุเขาก็จะเรียกว่าต้นโพเหมือนกันอาตมายังนึกในใจอยู่ว่าถ้าเกิดว่าพระพุทธเจ้าของเราเนี่ยบรรลุใต้ต้นแคฝอยเนี่ยใบแคมันจะเล็กเวลาคนจะไปเอาใบต้นโพเนี่ยคือสิบ่ได้ญาติกันคือแต่คือสมือหรอวะ เพราะต้นแคมันร่วงเยอะนะ เนี่ยต้นแคเราเนี่ยต้นแคฝอยดอกมันเป็นแพงๆ
มันก็ใบมันก็ไม่ใหญ่ใบเล็กๆเท่ากับใบแคเรานี่แหละเวลามันร่วงเนี่ยเยอะคนก็จะไม่ได้แย่งกันเหมือนกับสมัยปัจจุบันเนี่ยแต่โพต้นนี้เนี่ยเป็นโพที่ศักดิ์สิทธิ์มากอ่ะชาวโลกให้การยอมรับว่าศักดิ์สิทธิ์เทวดาคุ้มครองรักษาดีอันนั้นทางด้านของพระพุทธเจ้าบางองค์นี่ก็ตรัสรู้บนปราสาทก็มีอย่างพระเจ้าปฐมมุตระเนี่ยตรัสรู้บนปราสาทก้าวลงมามีดอกบัวแดงผุดขึ้นมารองรับฝ่าพระบาทพอมีดอกบัวแดงรองรับฝ่าพระบาทเนี่ยเขาก็เลยเปลี่ยนชื่อตามลักษณะว่าปฐมมุตระคือมีดอกบัวแดงดอกปทุมเนี่ยผุดขึ้นมารองฝ่าพระบาทในวันที่ตรัสรู้พระพุทธเจ้าของเราเนี่ยดอกบัวดอกปทุมผุดขึ้นมารองฝ่าพระบาทตั้งแต่วันที่ประสูติเห็นไหมโยมบารมีเยอะบุญมากแต่นี้ผุดขึ้นมารองรับในวันที่ตรัสรู้ท่านก็มีบริวารมากมายและบริวารท่านหนึ่งที่เป็นพุทธอุปถากเนี่ยชื่อว่าสุมาณะชื่อเดียวกับท่านพระอานนท์ในอดีต ท่านพระอานนท์เนี่ยเมื่อพี่ชายไปเป็นพระเจ้าตัวเองก็ไม่เคยมีเวลาได้อุปถากเลยจนไปอยู่เป็นเจ้าเมืองอยู่หัวเมืองเป็นพระอุปราชพ่อนี่แต่งตั้งไปพระเจ้าอานนท์เนี่ยแต่งตั้งไปเป็นพระอุปราชอยู่หัวเมืองลบชนะพวกปัญจมิตรคือศัตรูนั่นแหละมาบุกประชิดหัวเมืองแล้วก็ท่านสมณะเนี่ยก็ออกไปลบชนะเป็นครั้งแรกพระบิดานี่ก็เลยดีใจเลยอยากจะให้รางวัลพออยากจะให้รางวัลก็ให้เข้าสู่เมืองหลวงพอมาเมืองหลวงเนี่ยก็นึกมาในทางว่าปรึกษาพวกทหารอำมาตย์ว่าถ้าพ่อเราให้พรเนี่ยสมมติว่าอยากจะได้อะไรก็ขอจะให้เนี่ยเราจะขออะไรพ่ออำมาตย์องค์นั้นก็เสนอขอช้างแก้วม้าแก้วนางแก้วอะไรต่างๆทรัพย์สินสมบัติกองทัพเสนอไป แต่มีพราหมณ์ท่านหนึ่งโหราจารย์ท่านหนึ่งนี่บอกขอให้ได้ทำบุญสิพะยานขอให้ได้ทำบุญกับพระพุทธเจ้าช้างแก้วม้าแก้วเงินแก้วนางแก้วอะไรต่างๆก็ดีเนี่ยไม่สามารถจะเอาไปได้ถึงสัมปรายภพเบื้องหน้าตายในชาตินี้ก็หมดไปแล้วไม่สามารถเป็นที่พึ่งได้ตลอดไปแต่ถ้าขอให้ได้ทำบุญกับพระพุทธเจ้าเนี่ยจะเป็นที่พึ่งของพระองค์เนี่ยไปจนตลอดภพตลอดชาติท่านสมณะนี่ก็เลยบอกว่านี่แหละเพื่อนแท้ของเราเพื่อนคู่ชีวิตจริงๆคนอื่นนั้นหาใช่ไม่พยานะโอ้พวกอำมาตย์พวกนั้นนั่นเสียหน้าไปเลยโอ้อาจารย์นั่นเนี่ยมีปัญญามากสามารถจะเอาให้เราเนี่ยได้ไปถึงภพหน้าชาติหน้าได้พระอานนท์ก็เลยได้ทีเลยทีนี้ ท่านสมณะนี่นะได้ทีเมื่อไปสู่พระราชวังเสด็จพ่อหรือว่าพระเจ้าอานนท์เนี่ยก็ตรัสอย่างนั้นจริงๆว่าลูกอยากอะไรจงขอพ่อจะให้ตอนนี้ก็ขอเลยขอให้ได้อุปถากพระพุทธเจ้าปฐมมุตระเนี่ยผู้เป็นพี่ชายเนี่ยตลอด7 ปีพ่อเนี่ยบอกไม่ได้ทำไมต้องขออะไรจงเพราะตอนนั้นเนี่ยพระเจ้าอานนท์เนี่ยอุปถากพระพุทธเจ้าอยู่ใครจะไปอุปถากพระพุทธเจ้าไม่ได้เพราะพระมหากษัตริย์นี่อุปถากอยู่จะต้องไปขอ7 ปีไม่ได้ขอ7 เดือน7 เดือนก็ไม่ได้7 เดือนไม่ได้ขอ7 วัน7 วันก็ไม่ได้พอแค่นั้นแหละท่านสมณกุมารนี่ก็เลยบุตรตัดขึ้นเลยว่าถ้าอย่างนั้นเสด็จพ่ออย่ากล่าวเลยว่าขออะไรก็จะให้นี่ขนาดกับผมหรือว่าข้าพเจ้าเนี่ยขออุปถากพระพุทธเจ้าแค่7 วันเสด็จพ่อก็ยังไม่ให้เลยอยู่ว่าอย่างนั้นนะถ้าขอต่อไปก็จะไม่ให้อยู่ดีว่าอย่างนั้นนะก็พออย่างนั้นเนี่ยพ่อก็ไม่จะรู้จะทำยังไงนะก็เลย7 วันก็7 วันเนี่ย7 วันก็7 วันยอมให้พระเจ้า
สมณะเนี่ยดีใจใหญ่เลยทีนี้สมณะกุมารเนี่ยเพราะตั้งใจเอาไว้จริงๆนะโยมว่าถ้าไม่ได้จริงๆก็จะขอลดลงไปเรื่อย3 วันก็ได้1 วันก็ได้ไม่ได้1 วันได้ถวายข้าวครั้งเดียวก็ยังดีคิดถึงขนาดนั้นจึงได้7 วันเนี่ยได้มากกว่าที่คิดเพราะฉะนั้นอย่างเรามาเนี่ยถ้าเราตั้งเป้าหมายเอาไว้ว่าโอ้มาดูจังสีนี่ถือหวยงวดละเทือก็ยังดีถ้ามันบ่ได้จักงวดละโยมมาดิตายเลยถ้าตั้งเป้าหมายเอาไว้ถ้ามาเนี่ยได้แค่ได้มาก็พอแล้วมันจะได้สมาธิไม่ได้สมาธินะฟังเทศรู้เรื่องไม่รู้เรื่องก็ช่างมันนะขอให้ได้มาพอแล้วตั้งเป้าหมายน้อยๆเอาไว้อย่างนี้มันก็จะมาได้ทุกเสาร์ละไม่ขี้เกียจที่จะมาไม่ท้อที่จะมาถ้าเมื่อมันตั้งเป้าไว้สูงไปนี่จะต้องได้นั่งสมาธิจะต้องได้บุญจะต้องได้ฌานจะต้องได้นู่นได้นี่ไปถ้ามันไม่ได้ล่ะท่านกำลังติดตามรับฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนาแห่งชาติและสังคมคลื่นเพื่อการศึกษาพระพุทธศาสนาและวัฒนธรรมระบบ FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์รายการต่อไปเป็นรายการพระไตรปิฎกลอยฟ้าดำเนินรายการโดยพระครูปริยัติยานุศาสตร์เธอชี้เห็นพระเนรทุกท่านสมัยใกล้แจ้งแล้วนั้นอย่ามัวหลับฝันเนิ่นนานอยู่เลยเสียงร่างคังดังทุกครั้งอย่านิ่งนอนเฉยรีบลุกปลุกเพื่อนด้วยเลยอย่ามัวเพิกเฉยต่อหน้าที่เราง่วงหลับเพียงใดทนไปไม่บ่นเช้าค่ำทำวัดสวดมนต์ให้เราทุกคนฝึกฝนทนเอาขยันมันเพียรอ่านเขียนเล่าเรียนเย็นเช้านักธรรมบาลีเรียนเล่าสืบสานศาสตร์เราให้ยาวยืนนานสัมมาทางวิปัสสนามุ่งพาสู่เมืองอับสรนครอมรวิมานนั่นคือสวรรค์ดินแดนที่แสนสำราญสุขสมรื่นรมโอราและสู่นิพพานสุขสารบุราไม่มีสุขใดที่ไหนเทียมเท่ากามสุขทางโลกเล่าไม่เทียมเทียบเราเข้าภาวนาอบรมกายใจให้หมดกิเลสตัณหาตามแนวธรรมพระสัมมาเป็นสุขสถาพรตลอดกาลกุณฑลเกษีเทรีกุณฑลเกษีเทรีก็เป็นเรื่องของนางกุณฑลเกษีก็เข้ามาบวชในพระพุทธศาสนา
เริ่มแรกเริ่มต้นเรื่องนี้พุทธเจ้าประทับอยู่ที่เจตวันพาลบนางกุณฑลเกษีเนี่ยนะตรัสพระธรรมเทศนาว่าโยจะคาถาสตังภาเสเป็นต้นนี่โยจะภาษาสตังภาเสนี่ก็เดี๋ยวเขาจะไปแปลเมื่อลุนนะจะไปแปลในทีหลังฟังเรื่องเนี่ยก่อนอันนี้ก็เป็นธรรมบทซึ่งอยู่ในขุททกนิกายพระสุตตันตปิฎกก็คิดว่านี่มันเป็นเรื่องอะไรอย่างกันยืนแลดูอยู่บนพื้นปราสาทหันโจรคนนั้นแล้วก็มีจิตปฏิพัทธ์ภาทนาอยู่นะคือมีจิตปฏิพัทธ์คือมีความรักใคร่นะผูกพันกับโจรคนนั้นโจรที่ถูกยับมาแล้วถูกโบยมาเนี่ยถูกบุกถูกตีมานั่นนะก็เลยอดข้าวอดน้ำนอนอยู่บนเตียงมารดาไปถามว่าโอ้นี่มันเรื่องอะไรอย่างนี้อย่างไรนี่ก็เลยบอกให้แม่ว่าโอ้ถ้าดิฉันจะได้บุรุษคนที่ถูกเขายับนำไปฆ่าเนี่ยมาที่เขาว่าเป็นโจรเนี่ยมาเนี่ยดิฉันนี่ก็จะมีจะเป็นอยู่จะมีชีวิตอยู่นะถ้าบ่ได้ชีวิตก็จะหาบะหมี่นะก็จะตายในที่นี่จะได้โจรคนนั้นมาเป็นสามีมารดาก็ห้ามโอ้อย่าทำอย่างนั้นลูกนะเจ้าจะได้สามีซึ่งมีชาติมีตระกูลลุนไพร่ที่เสมอกันมีโภคะมีสมบัติเต้ากันกับขกุลของเขานี่นะนางก็บอกว่าโอ้คนอื่นเนี่ยมาต้องการถ้ามาได้บุรุษคนเนี้ยมาก็จะตายละจะยอมตายมากินข้าวอดน้ำเมื่อห้ามมาได้ก็เลยบอกคือผู้เป็นบิดาก็ห้ามเหมือนเดียวกันนั่นแถมเมื่อห้ามมาได้ก็คิดว่าเราจะกระทำอย่างไรส่งห่อพันละ1,000แก่ราชบุรุษส่งห่อเงินไปเอาเงินมือราชบุรุษที่เป็นนำโจรไปฆ่านะเดินไปอยู่เพราะว่าท่านจงรับพันธะนี้ไว้แล้วบุรุษคนนี้แก่ฉันนี่นะราชบุรุษนี่ก็ดีละรับเอากหาปณะแล้วก็ปล่อยโจรนั้นไปฆ่าคนอื่นแทนเอาคนอื่นมาฆ่าแทนกราบทูลพระราชาวันเดียวนี้โจรถูกฆ่าแล้วเศรษฐีก็นำโจรคนนั้นมาคือแก่ธิดาของตัวเองนางก็คิดว่าจะยังสามีเนี่ยก็ยินดีก็เลยตกแต่งด้วยเครื่องประดับมันอย่างต่างหลายจัดแจงเข้าน้ำเข้าป่าอาหารให้แก่โจรคนนั้นเลี้ยงดูอย่างดีในการต่อมาทำ2-3 วันโจรเนี่ยก็คิดว่าในเมื่อใดเนาะเราจะได้ฆ่าหญิงคนนี้เนี่ยความคิดของโจรนะความคิดของคนบดีเนาะเหมือนกับเจ้านาเลี้ยงงูเห่าทำอย่างหนึ่ง อันนี้ครับเอาโจรมาเป็นสามีก็คิดว่าเราจะหาอุบายอย่างใดฆ่าหญิงนี้นะฆ่าหญิงนี้แล้วก็เอาทรัพย์สมบัติทั้งหลายพวกนี้ไปกินไปใจก็เลยทำเรียนแบบกันละอดอาหารนอนอยู่บนเตียงหันอีนั่นนางผู้เป็นภรรยานางกุณฑลเกษีเนี่ยเขาก็ไปนี่มันเป็นเรื่องอะไรอย่างกันนี่มากินข้าวมากินน้ำนอนอยู่บนเตียงแซวนี่นะโจรนี่ก็บอกว่าอันยังก็ไม่เสียดายมามีอันยังมาเรื่องทุกข์เรื่องยากอันยังก็มีไว้นะแล้วก็เป็นจะได้อย่างอี้ล่ะมากินข้าวกินน้ำพ่อแม่ของข้าพเจ้านี่โคตรเท่าท่านกันมันได้วะมาได้โคตรมันยังนี่นะนางผู้เจริญฉันถูกจับนำไปในวันนั้นบนบานไว้ต่อเทวดาผู้สถิตอยู่ที่ภูเขาทิ้งโจรเนี่ยแล้วก็เลยได้ชีวิตเนี่ยนะคือก่อนที่จะ
ตอนที่ยับมาเนี่ยก่อนที่จะถูกยับมาได้บานบนไว้ได้บนไว้ว่าขอให้มีชีวิตรอดนะขอให้มีคนช่วยทำนองนี้คราวนี้ก็พอได้เธอเนี่ยมาช่วยพ่อแม่ของเธอเนี่ยไปจ้างราชบุรุษให้เงินแก่ราชบุรุษฉันนี่ก็จึงได้รอดพ้นมาได้ชีวิตขึ้นมาฉันจะต้องไปทำพลีกรรมต่อเทวดาเหมือนกันก็คือจะต้องไปแก้บนจะต้องไปแก้บนกับเทวดานางก็บอกว่าโอ้มไปยังไปได้ก็เดี๋ยวจะจัดเตรียมสิ่งของทั้งหลายไปบวงสรวงจะต้องการเอาอย่างพ่องนี่นะโจรนี่ก็บอกว่าโอ้เอาเข้ามาทุปายาตชนิดที่มีน้ำน้อยนี่นะก็เรียกว่ามาทุปายาตเนาะแล้วก็ดอกไม้นะมีข้าวตอกเป็นที่5นะก็มีถูกมีเตียนมีอย่างต่างๆเนาะดีละนะจัดแจงต่างๆเฮ้ยนะก็ปากันไปโจรนี่ก็บอกว่านางถึงอย่างนั้นก็ให้หมู่ญาติเนี่ยปิกเหียกรแล้วก็ถือเอาผ้าและเอาเครื่องประดับอย่างต่างๆที่มีก้าเนี่ยนักแล้วเนี่ยห่อเอาใส่ตัวแล้วก็ห่อไปตุยห่อทรัพย์สมบัติอย่างต่างๆเนี่ยที่เป็นเครื่องประดับทั้งหลาย เอาไปตุยเตอะนี่นะเขาจะปากันเตียวขึ้นไปบนเขาที่เป็นตีทิ้งโจรนั่นนะพอขึ้นไปถึงบนโจรนี่ก็บอกว่าไปกันไป2 คนเนาะโจรนี่ก็บอกว่าโอ้เอามาได้ทำปริกรรมมายังว่ามาเดี๋ยวนี้จะฆ่าเธอแล้วก็จะเอาทรัพย์สมบัติทั้งหลายเหล่านี้ไปกินไปใจมาเดี๋ยวนี้ใครอยากกินเหล้าละนะจะไปร้านเหล้าสักแห่งหนึ่งแต่ว่าจะเอาทรัพย์สมบัตินี้ไปขายแล้วก็ไปหากินเหล้าเข้าป่าประโยชน์อะไรยังกับเธอนี่นะที่ดาเศรษฐีก็ถามว่าโหเป็นจะได้นะเป็นจะได้จึงจะฆ่าก็เนี่ยผู้จักก่อนเนี่ยโจรเนี่ยว่าอันเนี้ยเป็นโจรเดี๋ยวนี้อดเหล้าอดกินของส้มของหวานมันได้เมาเหล้ามาหลายวันแล้วมาเดี๋ยวนี้ใครจะต้องปิกไปเป็นโจรเลยจะต้องฆ่าเธอไงนะเธอนางก็เลยมีสตินางเป็นผู้มีปัญญาคุณทูลเกษีผู้มีปัญญาก็เลยกึดในใจว่าโอ้ปัญญานี่มีไว้มาใจหุงต้มแกงกินรู้นี่เขาจะต้องใช้ปัญญาหาวิธีเนี่ยนะก็เลยบอกกับสามีที่เป็นโจรได้ว่าโอ้มันเดียวเนี่ยไหนข้าเจ้านี่ก็จะตายละวันนี้เป็นวันสุดท้ายที่จะได้หันกันขอปูจาขอปูจาขอสักการะปูจาสามีเหียกรนี่นะอะไรสามีก็บอกว่าตกลงอันก็ทำเลยนางกุณฑลเกษีนี่ก็ร่ายรำเต้นลำไปมาฟ้อนไปมากราบ3 ครั้งกราบสามีนะกราบเท้าสามี3 ครั้งแล้วก็เต้นลำฟ้อนแอนไปแอนมาอยู่บนยอดภูเขาพอเผลอน้อยเดียวไอ้ตั้งหลังก็เอามือยันก้อนหินเอาตีนถีบโจรนี่ตกลงภูเขาไปนี่อันนี้คือปัญญาเหมือนใจมีไว้สำหรับหุงต้มแกงกินเนาะอันนี้งามเนี่ยสำนวนนี้นะก็คือว่าต้องเอามาใจเขาจะหาวิธีอย่างใดจะฮือเท่ารอดถึงแม้ว่าจะต้องฆ่าคนก็ตามถ้าเอามาฆ่ามันก็ต้องฆ่าเขาอยู่ละมันจะเอาทรัพย์สมบัติไปเนี่ยหลังจากนั้นนางก็มากึดแต่ว่าถ้าปิกไปบ้านเนี่ยใครคงจะมาเชื่อว่าเฮานี่ได้ฆ่าโจรกลัวก็เลยไปบวชในสำนักของปริพาชกแล้วก็ได้ศึกษาเล่าเรียนเป็นผู้เก่งปริพาชกนี่ส่งไปให้ไผ่มาถามปัญหาให้ไผ่มาตอบปัญหา
ถ้าตอบปัญหาได้ก็เพื่อไปเป็นคนรับใจของเขาถ้าเป็นคนบ้านนะถ้าเป็นพระเป็นปริพาชกที่เป็นพระเนี่ยตอบปัญหาได้ก็เฮ้ออันนี้เนอะนะเฮ้อไปบวชไปอยู่ในสำนักของคนนั้นเนอะอยู่มาวันหนึ่งพระเถระสารีบุตรเถระท่านพระสารีบุตรเถระก็เลยมาหั่นใส่นางเอาชัมพูกะคือกิ่งของชมพูเนี่ยไปปักที่ทรายไว้บอกเฮือละอ่อนไว้ว่าฝ่ายตอบปัญหาได้เฮือถอดนี่ออกละอ่อนมูนี้ถอดออกแล้วอันนางพอนางมาถึงก็ถามว่าใครเป็นคนถอดอันนี้ก็บอกว่าพระเถระนี่เป็นผู้ถอดละอ่อนบอกก็เลยถามตอบปัญหาพระเถระตอบปัญหาได้ก็เลยยอมมาบวชในพระพุทธศาสนาเป็นพระเถรีรูปหนึ่งแล้วก็ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์เนาะพระพุทธองค์ก็ได้ตรัสว่าผู้ใดพึงกล่าวคาถาตั้งร้อยซึ่งประกอบไปด้วยบทที่เป็นประโยชน์บทแห่งธรรมบทเดียวที่บุคคลฟังแล้วสงบระงับได้ประเสริฐกว่านะกว่าการกล่าวคาถาตั้งร้อยของคนนั้นผู้ใดพึงชนะมนุษย์1,000คูณด้วย1,000ก็คือ1,000,000 คนนะในสงครามผู้นั้นหาชื่อว่าเป็นยอดแห่งชนผู้ชนะในสงครามมาได้ส่วนผู้ใดชนะคนเดียวได้ผู้นั้นแลเป็นยอดแห่งผู้ชนะในสงครามนะก็คือเปรียบเหมือนกับนางกุณฑลเกษีนี่เมื่อได้เข้ามาบวชแล้วก็ชนะตัวเองสละกิเลสทั้งหลายได้เป็นพระอรหันต์เป็นพระวินัยยังอยู่ในคุถกะวัตถุขันธกะจุลวรรคพระวินัยปิฎกเล่มที่7หน้า33อไตรปิฎกเล่มสีฟ้าเนอร์ฉบับมหาจุฬาก็มาถึงเรื่องผ้ากรองน้ำอันนี้ก็อยู่ในบริขาร8ของพระภิกษุศรัทธาญาติโยมก็ฟังเอาไว้ได้ประดับเป็นความรู้เนาะถึงแม้ว่าจะปฏิบัติก็ตามไม่ต้องปฏิบัติเพราะเป็นเรื่องของพระแต่จะมีส่วนเกี่ยวข้องอยู่ก็คือเวลาไปซื้อเนี่ยเวลาจะทำบุญเวลาจะไปตุบวชพระนะเวลาซื้อบริขารจะซื้ออย่างห้องนี่นะเราจะจูเอาว่าไปถามที่ร้านมันก็ได้เหมือนกันแต่ถ้าเรามีความรู้ไว้ยิ่งรู้ราคาซ้ำดี มันจะได้ราคาถูกอย่างนี้เป็นต้นนะเนาะดูสาระสมัยนั้นน้ำในระหว่างต่างเป็นอะกัปปิยะผ้ากรองก็บะมีอะกัปปิยะนี่จะหมายถึงบักกวนน้ำมันเป็นอะกัปปิยะในที่นี้คือน้ำขุ่นผสมควรที่จะดื่มได้คือความจริงมันก็ไม่ใช่คุณนะอย่างนักด่านะมันอาจจะมีขี้เหงื่อขี้โกงติดอยู่ตัวเล็กๆน้อยๆเหมาะที่จะดื่มได้นะเหมาะที่จะดื่มได้พระผู้มีพระภาคก็รับสั่งว่าภิกษุทั้งหลายเราอนุญาตผ้ากรองน้ำเดี๋ยวนี้มันจะมีผ้าบางๆห่างๆหน่อยสำหรับกรองเอาขี้เหงื่อขี้โกงออกไปนะคือน้ำมันใสสะอาดจริงน้ำมันใสอยู่แล้วแต่ว่ามันมีเศษมีฝุ่นมีอะไรอย่างอยู่ข้องก็ทำให้มันสะอาดปลอดภัย ต้นผ้าบะปอภิกษุทั้งหลายก็นำเรื่องนี้ไปกราบทูลพระพุทธเจ้า
พระองค์ก็รับสั่งว่าภิกษุทั้งหลายเราอนุญาตผ้ากรองมีรูปคล้ายทัพพีทัพพีนี่ก็เป็นองค์ขลงหน่อยใหญ่กว่าจอนนี่ก็มันก็เป็นโม่งเหมือนกันแต่ว่ามันมกมันน้อยเอาผ้ากรองที่มีรูปคล้ายๆทัพพีคล้ายๆปากนะเพราะปากมันใหญ่กว่านี้เนาะส่วนใหญ่มันจะใจกระลงกระเป้าแปลงเนาะเป็นปากแต่ถ้าปัจจุบันนี้ก็มีขายเป็นปากเล็กปากเล็กปากอลูมิเนียมหรือสแตนเลสนะเอาลักษณะคล้ายๆนั้นคล้ายปากนั้นถ้าบ่พอทำละพระผู้มีพระภาคก็รับสั่งว่าภิกษุทั้งหลายเราอนุญาตกระบอกกรองน้ำกระบอกกรองน้ำคือถ้ามีกระบอกถ้ามีกล่องอะไรอย่างแล้วเนี่ยมาเดี๋ยวนี้มันเรียกว่ากล่องใส่ผ้ากรองน้ำเนาะผ้าผืนน้อยก็ใส่แต่ปากมันถ้าจะเอาผ้าอย่างเดียวมันบักกุ้มมันผืนน้อยก็เอาติดที่ปากกระบอกไม้จีหูตั้งข้อมันตั้งก้นมันเนี่ยพอเทน้ำลงไปน้ำก็พาปากกระบอกเข้าไปทำให้น้ำสะอาดต่อไปเป็นข้อที่259สมัยนั้นภิกษุ2 ตนเดี่ยวต่างไปแคว้นโกศลรูปหนึ่งประพฤติมาสมควรภิกษุรูปที่2จึงได้กล่าวกับภิกษุดังนี้ว่าท่านอย่าทำอย่างนั้นนั่นไม่สมควรภิกษุนั้นกลับโทษให้ตนที่แนะนำครั้งนั้นภิกษุรูปที่กล่าวเตือนนั้นกระหายน้ำอ้อนวอนรูปที่โกรธดังนี้ว่าท่านโปรดให้ผ้ากรองน้ำผมจักดื่มน้ำภิกษุรูปที่โกรธไม่ยอมให้ภิกษุรูปที่กล่าวเตือนนั้นกระหายน้ำจนถึงแก่มรณภาพครั้นภิกษุไปถึงวัดได้เล่าเรื่องนี้ให้ภิกษุทั้งหลายทราบภิกษุทั้งหลายถามว่าเพื่อนอ้อนวอนขอผ้ากรองน้ำท่านไม่ให้หรือภิกษุผู้โกรธนั้นตอบว่าอย่างนั้นท่านทั้งหลายภิกษุผู้มักน้อยสันโดษก็ตำหนิประนามโพลธนาว่าจะไหนภิกษุรูปขอผ้ากรองน้ำจึงไม่ให้เล่าถูกขอผ้ากรองน้ำจึงไม่ให้เล่าแล้วนำเรื่องนี้กราบทูลพระผู้มีพระภาคให้ทรงทราบลำดับนั้นพระผู้มีพระภาครับสั่งให้ประชุมสงฆ์เพราะเรื่องนี้เป็นต้นเหตุทรงสอบถามภิกษุนั้นว่าภิกษุทราบว่าเธอถูกอ้อนวอนขอผ้ากรองน้ำก็ไม่ให้จริงหรือจริงพระพุทธเจ้าค่ะรับจริงแล้วพระผู้มีพระภาคพุทธเจ้าก็เลยตำหนิว่าโมฆะบุรุษเอาละโมฆะบุรุษมาแล้วการกระทำของเธอไม่สมควรไม่คล้อยตามไม่เหมาะสมไม่ใช่กิจของสมณะใช้ไม่ได้ไม่ควรทำเลยโมฆะบุรุษฉะไหนเธอเมื่อถูกอ้อนวอนขอผ้ากรองน้ำจึงไม่ให้เล่าโมฆะบุรุษการกระทำอย่างนี้มิได้ทำคนที่ยังไม่เลื่อมใสให้เลื่อมใสเป็นต้นนะครั้นทรงตำหนิแล้วทรงแสดงธรรมิกถารับสั่งกับภิกษุทั้งหลายว่าภิกษุทั้งหลายภิกษุผู้เดินต่างไกเมื่อถูกเขาอ้อนวอนขอผ้ากรองน้ำจะบะฮือมาได้รูปใดบะฮือต้องอาบัติทุกกฎภิกษุทั้งหลายภิก
ษุบ่มีผ้ากรองน้ำบางกวนเตียวต่างไก่เนี่ยรูปใดเตียวต่างไก่ต้องอาบัติทุกกฎถ้าบ่มีผ้ากรองน้ำหรือว่ากระบอกกรองน้ำแม้มนุษย์ขอไปแม้มุมสังฆาติก็ควรอธิษฐานใจกรองน้ำดื่มได้ผ้าสังฆาติผ้าจีวรแต่ก็ถ้าจะดำขจิกขต่อยเอาไว้แต่ผ้าสังฆาติมันจะสะอาดหน่อยก็เอามุมผ้าสังฆาตินี้กรองน้ำนะครั้งนั้นพระผู้มีพระภาคเสด็จจาริกไปโดยลำดับจนถึงเวสาลีในกรุงเวสาลีทราบว่าพระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณปูตาคารศาลาป่ามหาวันในกรุงเวสาลีนั้นสมัยนั้นภิกษุทำนวกรรมวงเล็บการก่อสร้างผ้ากรองน้ำบปอภิกษุทั้งหลายนำเรื่องนี้กราบทูลพระผู้มีพระภาคทรงทราบพระผู้มีพระภาครับสั่งว่าภิกษุทั้งหลายเราอนุญาตผ้ากรองน้ำมีขอบผ้ากรองน้ำที่มีขอบนะถ้านั้นก็บปอภิกษุทั้งหลายจึงนำไปกราบทูลนำเรื่องกราบทูลพระพุทธเจ้าแถมพระผู้มีพระภาคก็รับสั่งว่าภิกษุทั้งหลายเฮาอนุญาตให้ลาดผ้าลงบนน้ำลาดผ้าลงบนน้ำเลยก็ลาดผ้าลงไปน้ำมันขึ้นมาทางบนนี่ก็ตักกินตักดื่มง่ายดีอนุญาตให้ลาดผ้าลงไปได้เพราะว่าอย่างผ้ามันปอหรอกอันนี้ก็เป็นเรื่องของผ้ากรองน้ำผ้ากรองน้ำนี่ก็จบละอันนี้ก็เรื่องเล็กๆน้อยๆอาบัติก็เล็กๆน้อยๆนะถ้าใครผิดก็ทุกกฎอาบัติทุกกฎแต่ก็จะไปคิดว่าอาบัติเล็กน้อยนี้มันสำคัญนะมันเป็นเรื่องที่จะติดอกติดใจถ้ามาได้ปรงอาบัติถ้ามาได้บอกคืนอาบัตินี่นะมันก็ทำให้จิตใจเศร้าหมองได้เหมือนกันนะเหมือนกับความผิดอื่นๆแม้เล็กๆน้อยๆนะสำหรับศรัทธาญาติโยมก็เหมือนเดียวกันจะไปคิดว่ามันเป็นของเล็กของน้อยเหมือนการตบยุงเนี่ยเราคิดว่ายุงมันตัวน้อยมันคบเฮาของโคตรขึ้นมันของนี่นะผลของกรรมมันมีเนอะมันจะติดตัวเฮาไปโดยเฉพาะเฮาเป็นคนหู้ว่าเฮาได้ฆ่ายุงไปตัวหนึ่งนี่นะเขาได้ตบยุงไปตัวหนึ่งนี่นะมันก็ติดอยู่ในหูในตาเฮาหันแล้วจิตอยู่ในใจเฮาได้หูเฮาได้ทำก็อินดูมันอินดูยุงอินดูมดตัวน้อยๆนะเนี่ยมันก็ทำให้มันตายแล้วมันคงจะเจ็บเลยนะมันตายแล้วมันคงจะโคตรอย่างนี้นะเนี่ยมันติดอยู่ในใจอย่างเงี้ยผลกรรมนี้มันจะติดตามไปในภพหน้าชาติหน้าแม้กรรมเล็กๆน้อยๆบอกเป็นประมาทเอามาดูสักเรื่องหนึ่งเรื่องทรงอนุญาตกุดีกันยุงกุดีกันยุงก็มีเว้ยสมัยนั้นภิกษุทั้งหลายถูกยุงรบกวนภิกษุทั้งหลายจึงนำเรื่องนี้กราบทูลพระพุทธเจ้าพระผู้มีพระภาครับสั่งว่าภิกษุทั้งหลายเราอนุญาตกุดีกันยุงกุดีกันยุงนี่อย่างไรกุดีกันยุงนี่ก็คือกุดีที่ทำด้วยจีวรเพื่อป้องกันยุงหมายถึงว่าทำกุฏิเรียบร้อยแล้วนี่ก็เอาจีวรมาเกิ้งมาบังหน้าต่างมันกาหรือว่าเอาปิดรอบกายนะกุฏินี่สำหรับกันยุงมันยุงเข้ามาคบเมื่อคืนหรือเมื่อวันเวลานอนกุฏิกันยุงก็มี ต่อไปเรื่องทรงอนุญาต
ที่จงกรมและเรือนไฟที่จงกรมและเรือนไฟนี่มาในข้อที่260หน้า33นะจุลวรรคพระวินัยปิฎกเล่มที่7สมัยนั้นทายกทายิกาในกรุงเวสาลีจัดตั้งภัตตาหารประณีตไว้ตามลำดับภิกษุฉันภัตตาหารประณีตจนร่างกายอ้วนจึงมีอาพาธมากเห็นเป็นโรคภัยไข้เจ็บหนักครั้งนั้นหมอชีวกโกมารพัฒน์มีธุระต้องเตียวต่างไปกรุงเวสาลีหันภิกษุทั้งหลายมีร่างกายอ้วนมีอาพาธมากจึงเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคณที่ประทับครั้นถึงแล้วได้ถวายอภิวาทพระผู้มีพระภาคแล้วนั่งณที่สมควรได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคว่าพระพุทธเจ้าข้าเวลานี้ภิกษุมีร่างกายอ้วนมีอาพาธมากขอประทานวโรกาสพระองค์โปรดอนุญาตที่จงกรมและเรือนไฟด้วยวิธีการอย่างนี้ภิกษุทั้งหลายจะได้มีอาพาธน้อยสงสัยจะรบกวนหมออาชีวกนะหมอชีวกหันมองมากับเอาละเนอะเอามันมีโรคภัยไข้เจ็บหนักเนาะหมูอ้วนทั้งหลายนะเบาหวานก็มาจากเนียนเนอะไขมันโรคหัวใจตีบแล้วนี่เป็นต้นนะเนาะพระผู้มีพระภาคทรงชี้แจงให้หมอชีวกโกมารพัฒน์เห็นชัดชวนให้อยากรับไปปฏิบัติเราใจให้องค์อาจแกล้วกล้าปลอบฉโลมใจให้สดชื่นร่าเริงด้วยธรรมมีคาถาลำดับนั้นหมอชีวกโกมารพัฒน์ผู้ซึ่งพระผู้มีพระภาคทรงชี้แจงให้เห็นชัดจักจวนให้อยากรับไปปฏิบัติเป็นต้นก็ลุกขึ้นจากอาสนะถวายอภิวาทพระผู้มีพระภาคทำประทักษิณแล้วทูลลาลำดับนั้นพระผู้มีพระภาคทรงแสดงธรรมมีคาถาเพราะเรื่องนี้เป็นเหตุรับสั่งกับภิกษุทั้งหลายว่าภิกษุทั้งหลายเราอนุญาตที่จงกรมและเรือนไฟสมัยนั้นภิกษุทั้งหลายเตียวจงกรมที่ครุขระเท้าเจ็บภิกษุทั้งหลายก็จึงนำเรื่องนี้กราบทูลพระผู้มีพระภาครับสั่งว่าภิกษุทั้งหลายเราอนุญาตให้ทำที่จงกรมให้เรียบทำที่จงกรมให้เรียบต่อมาแถมน้ำท่วมพื้นที่ต่ำพระพุทธองค์ก็ทรงอนุญาตว่าภิกษุทั้งหลายเราอนุญาตให้ถมพื้นที่ให้สูงขึ้นดินที่ถมพังทลายทำละพระพุทธเจ้าก็ตรัสว่าภิกษุทั้งหลายเราอนุญาตให้ก่อคันกั้นดินที่ถม3ชนิดคือคันที่ทำด้วยบดินกีคันที่ทำด้วยศิลาหรือหินแล้วก็คันที่ทำด้วยไม้นี่ก็อนุญาตไปเป็นอย่างเนาะทำด้วยไม้ภิกษุทั้งหลายขึ้นลงลำบากพระองค์ก็รับสั่งว่าภิกษุทั้งหลายเราอนุญาตบันได3ชนิดคือบันไดบดินกีบันไดศิลาบันไดไม้เมื่อภิกษุทั้งหลายขึ้นลงตกพลัดตกลงมาพระวิภาคก็จึงรับสั่งว่าภิกษุทั้งหลายเราอนุญาตราวสำหรับยึดเอาแป่งราวไว้ต่างๆสมัยนั้นภิกษุทั้งหลายจงกรมอยู่ในที่จงกรมพลัดตกลงมาทำละพระวิภาครับสั่งว่าภิกษุทั้งหลายเราอนุญาตรั้วรอบที่จงกรมแป่งไม้ขนาดแป่งหาวเป็นที่ยึดแล้วยังตกลงมาทำอยู่นี่นะสมัยนั้นภิกษุทั้งหลายเดินจงกรมอยู่กลางแจ้งทำละย่อมลำบากเพราะอากาศหนาวพ่องอากาศร้อนพ่องนี่นะก็ท
ทรงอนุญาตว่าเราอนุญาตศาลาจงกรมทำศาลาทำละอนุญาตศาลาทีนี้พงหญ้าตกเกลื่อนในศาลาทำละพระพุทธภาครับสั่งว่าภิกษุทั้งหลายเราอนุญาตให้รื้อลงแล้วเอาดินไปโบกฉาบทั้งภายในภายนอกทำให้มีสีขาวทำให้มีสีดำให้มีสียางไม้เขียนลวดลายดอกไม้เขียนลวดลายเถาวัลย์จักเป็นฟันมังกรจักเป็นฟันมังกรเขียนลวดลายดอกจอกราวจีวรสายระเดียงเป็นต้นเนาะพุทธกนิกายพระไตรปิฎกพระสุตตันตปิฎกพุทธกนิกายธรรมบทอัตถกถาก็วันนี้เป็นเรื่องอุกกันทิฏฐภิกษุซึ่งก็หมายถึงภิกษุผู้มีความกระสันหมายถึงต้องการอยากจะสิกขาลาเพศอยากจะลาสิกขาเรื่องนี้พระพุทธเจ้าประทับอยู่ที่กรุงสาวัตถีทรงปรารภภิกษุผู้กระสันจะศึกรูปหนึ่งตรัสพระธรรมเทศนาว่าสุทธสังเป็นต้นสุทธสังสุทธสังสุปุนิตังใจความสำคัญในช่วงแรกนี่ก็เป็นเรื่องของอุบายพ้นทุกข์อุบายพ้นทุกข์คือวิธีการที่จะให้พ้นทุกข์ได้ทราบว่าเมื่อพระศาสดาประทับอยู่ที่เจตวันมหาวิหารที่กรุงสาวัตถีบุตรของเศรษฐีคนหนึ่งก็ไปหาพระเถระผู้เป็นพระชีต้นของตนพระชีต้นนี่ก็หมายถึงพระที่ตนเองอุปถากพระที่ตนเองอุปถากในภาษาบาลีจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่ากุลุปโกกุลุปกะกุลุปกะเป็นภาษาบาลีภาษาไทยนี่เราเรียกว่าชีต้นคือพระผู้อุปถากรูปใดรูปหนึ่งที่ตนเองรักอุปถากอยู่อุปถัมภ์สนับสนุนส่งเสริมเป็นทายกเรียนท่านว่าท่านผู้เจริญกระผมนี่ใครจะพ้นจากทุกข์ขอท่านโปรดบอกพวกเราสำหรับพ้นจากทุกข์บอกธรรมะอะไรสักอย่างหนึ่งว่าไงนะพระเถระก็กล่าวว่าดีละอุบาสกถ้าเธอใครจะพ้นจากทุกข์ไซเธอจงถวายสลากกับถวายปักขิกับพัดถวายวัดสาวาสิกกับพัดถวายปัจจัยทั้งหลายมีจีวรเป็นต้นแบ่งทรัพย์สมบัติของตนให้เป็น3 ส่วนประกอบการงานด้วยทรัพย์ส่วนหนึ่งเลี้ยงบุตรและภริยาด้วยทรัพย์ส่วนหนึ่งถวายทรัพย์ส่วนหนึ่งไว้ในพระพุทธศาสนาอย่างนั้นนะอันนี้ก็หมายความว่าอย่างในเรื่องของสลากกับพัดเนี่ยก็เป็นอาหารที่ถวายตามสลากคือทำเป็นหมายเลข1 2 3 4 5แล้วมีพระอยู่ในวัด10 รูป20 รูปหรือเป็น400-500ก็ตามก็ให้จับรูปไหนได้เลขไหนก็ไปเอากองนั้นซึ่งเป็นกองที่5กองที่10กองที่15ก็ว่าไปนี่เรียกว่าสลากกพัดคือมีสลากให้จับปักขิกพัดนี่ก็จะหมายถึงพระที่ทายกถวายในวันปักหมายถึงว่า15 ค่ำคือมีโยมประวารณาไว้ว่าทุก15 วันทุก15 วันเนี่ยขอมารับภัตตาหารจากบ้านจากเรือนของข้าพเจ้าอันนี้ก็เป็นก็เรียกว่าปักขิกพัดปักขะเนี่ยหมายถึง15อาจจะหมายถึงวันขึ้น15 ค่ำแรม15 ค่ำก็เป็นได้หมายถึงวนเวียนไป15 วันครั้งหนึ่ง15 วันครั้งหนึ่งอย่างนี้ก็เป็นได้นะถวายวัดสาวาสิกพัดก็คือพัดที่ทายกถวายแก่ภิกษุผู้จำพรรษา
อันนี้ว่าวัฏสาวาสิกภัตหมายถึงผู้อยู่จำพรรษา3 เดือนในฤดูการเข้าพรรษาในระหว่าง3 เดือนนั้นก็ถวายหรือหลังจากออกพรรษาไปแล้วก็ถวายอีกเพราะว่าเป็นผู้ที่จำพรรษาแล้วครบ3 เดือนแล้วนี่เรียกว่าถวายวัฏสาวาสิกภัตปัจจัยทั้งหลายมีจีวรเป็นต้นก็หมายถึงอาหารบิณฑบาตเสนาสนะที่อยู่อาศัยผ้าผ่อนท่อนสบายทั้งหลายเครื่องนุ่งห่มเราเนี่ยนะฮะที่เราเรียกกันว่าปัจจัย4เนี่ยว่าปัจจัย4ทีนี้ก็ให้แบ่งทรัพย์ออกเป็น3 ส่วนหนึ่งก็สำหรับประกอบอาชีพการงานเอาไปลงทุนในการค้าขายหรือในการทำอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งโรงงานหรือทำกิจการอย่างใดอย่างหนึ่งที่ต้องลงทุนไม่ว่าจะเป็นการด้านการเกษตรการทำไร่ไถนาหรือสวนปลูกพืชพันธุ์ธัญญาหารอะไรต่างๆเรียกว่าเอาไปลงทุนแบ่งไปส่วนหนึ่งเอาไปลงทุนในการทำงานเป็นทุนในการทำงานก็จะได้กำไรมาส่วนที่2ก็เลี้ยงบุตรและภรรยาก็คือมีลูกมีภรรยามีหลานมีเหลนมีพ่อแม่ที่อยู่ในบ้านนี่ก็จะรวมอยู่ในนี้ด้วยต้องแบ่งเงินไว้ส่วนหนึ่งในการอุปถัมภ์บำรุงลูกหลานเหลนญาติสนิทมิตรสหายที่อยู่ในบ้านหรือเอื้อเฟื้อแก่ลูกที่อยู่นอกบ้านทั้งที่แยกออกไปเป็นครอบครัวแล้วหรือทั้งที่ยังอยู่ยังศึกษาเล่าเรียนโดยเฉพาะที่เป็นนักเรียนนักศึกษาก็ต้องแบ่งทรัพย์ส่วนหนึ่งช่วยเหลืออุปถัมภ์ในส่วนนี้ส่วนสุดท้ายส่วนที่3นี่ก็ไว้ในพระพุทธศาสนาเช่นการถวายข้าวปลาอาหารการถวายการก่อสร้างเสนาสนะถาวรวัตถุต่างๆกุฏิวิหารศาลาเจดีย์อย่างเงี้ยนะเหล่านี้เป็นต้นเป็นการทำบุญสร้างบุญให้กับตนเองนะแล้วก็เป็นการอุปถัมภ์ค้ำชูพระพุทธศาสนาด้วยอันนี้3 อย่างตามลำดับอันนี้อุบาสกที่เข้ามาขอความอนุเคราะห์นี่ก็รับว่าโอ้ดีแล้วครับท่านแล้วก็ทำกิจทุกอย่างตามที่ได้ลำดับมาเช่นการถวายสลักภัตปกิภัตวัฏสาวาสิกภัตเหล่านี้เป็นต้นดังที่กล่าวมาแล้วเนี่ยอย่างดีอย่างอุดมสมบูรณ์ตามลำดับกิจที่พระเถระได้บอกไว้แล้วก็เรียนถามพระเถระอีกว่ากระผมได้ทำบุญอะไรอย่างอื่นที่ยิ่งไปกว่านี้มีอีกไหมพระคุณเจ้าว่าไงนะเนี่ยทำหมดแล้วที่ได้บอกมาเนี่ยพระเถระก็ตอบว่าผู้มีอายุจงรับไตรสรณะและศีล 5ว่างั้นนะเขาก็รับไตรสรณะและศีล 5แม้เหล่านั้นแล้วคือรักษาศีล 5ปาอากามุสุเนี่ยนะปานาติบาตอทินนาทานกาเมสุมิจฉาจารการพูดเท็จพูดปดการดื่มสุราเมลัยเนี่ยเว้นหมดเนี่ยนะนี่แหละว่ารักษาศีล 5ตั้งอยู่ในไตรสรณคมก็หมายถึงว่าถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งเป็นสรณะนัตถิสรณังอันยังที่พึ่งอื่นไม่มีแต่พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เท่านั้นเป็นสรณะคือเชื่อตามประพฤติตามปฏิบัติตามพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อันนี้เรียกว่าตั้งอยู่ใน
ไตรสรณะก็จะคู่กันกับศีลห้านี่แหละนะตามที่พระพุทธเจ้าแสดงไว้ในมงคลสูตรนี่กล่าวว่าคนที่ถือศีลห้าเนี่ยจะครบจะได้สมบูรณ์เนี่ยตั้งตนอยู่ในไตรสรณคมก่อนคือถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แล้วนี่ก็จะถือศีลห้าได้ง่ายขึ้นแล้วก็มั่นคงเพราะมีความเชื่อความเริ่มใสในพระรัตนตรัยคอยค้ำนุนจุนเจืออยู่จะถดจะถอยจะห่างจะผิดศีลเนี่ยข้อใดข้อหนึ่งเนี่ยก็จะระลึกถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ก็จะไม่ทำผิดศีลห้านี่มันจะเกื้อกูลกันอย่างนี้นะเกื้อกูลอย่างนี้พระพุทธเจ้าก็จึงตรัสไว้ว่าการถือศีลห้าเนี่ยมีอานิสงส์มีบุญมากกว่าการถือไตรสรณคมเพราะอะไรเพราะว่าก่อนจะถือศีลห้าเนี่ยต้องมีไตรสรณคมอยู่ก่อนก็ไม่ต้องจำพูดถึงไตรสรณคมเพียงถือศีลห้าก็เพราะว่ามีไตรสรณคมนี้คอยอุดหนุนค้ำจุนอยู่แล้วเนี่ยเรื่องของเรื่องมันเขาก็รับศีลห้าปฏิบัติได้อย่างไม่บกพร่องก็เรียนถามอีกว่ากระผมนี่ควรจะทำอย่างไรอีกพระคุณเจ้าที่ให้ได้บุญยิ่งกว่านี้จะได้พ้นทุกข์ว่างั้นนะถ้ากระนั้นเธอจงรับศีล10เนี่ยเขาก็รับว่าดีแล้วครับผมจะรับศีล10ข้อคือศีล10ของสามเณรเนี่ยนะก็เพิ่มข้อ6 7 8 9 10เพิ่มข้อ6 8 7 9 10ไปเขาก็รับว่าดีแล้วครับแล้วก็ปฏิบัติศีลทั้ง10เนี่ยเพราะเหตุที่เขาทำบุญทำกรรมอย่างนั้นน่ะโดยลำดับเขาก็จึงมีนามว่าอนุปุพพเศรษฐีบุตรเนี่ยเขาได้อนุปุพพเศรษฐีคือเคยทำความดีนะนี่เคยทำบุญทำตามพระเถระแนะนำอะไรก็ทำตามหมดเขาเรียนถามอีกว่าบุญอันกระผมพึงทำเนี่ยแม้ยิ่งไปกว่านี้มีอีกไหมพระคุณเจ้าเมื่อพระเถระกล่าวว่าถ้าอย่างนั้นเธอจงบวชเหมือนกันนะเธอจึงออกบวชการออกบวชเนี่ยต้องนึกไปถึงตอนที่พระเจ้าอโศกนะเจ้าอโศกนี่อุปถัมภ์บำรุงพระสงฆ์สามเณรทำสังฆายนาอะไรเสร็จเรียบร้อยเนี่ยกราบเรียนถามท่านพระอุปติสสะนะอุปติสสะผู้เป็นประธานทำสังฆายนานั่นนะทำสังฆายนาเสร็จเรียบร้อยเนี่ยพระพุทธเจ้าจะได้ชื่อว่าเป็นข้าพระองค์นี่จะได้ชื่อว่าเป็นศาสนาทายาทหรือเป็นทายาทของศาสนาเนี่ยควรจะทำยังไงว่างั้นนะท่านโมคคัลลิบุตติสสะเถระก็เจริญพรว่าต้องบวชนี่อุบาสกว่างั้นนะพระองค์เนี่ยเป็นพระมหากษัตริย์จะออกบวชก็จะต้องสละหมดทุกอย่างดูจะลำบากเหมือนกันนะท่านโมคคัลลิบุตติสสะเถระซึ่งเป็นพระอรหันต์ก็แนะนำว่าถ้าอย่างนั้นให้ญาติมีลูกกุลบุตรกุลธิดาเป็นต้นเนี่ยออกบวชเหมือนกันนะแทนให้เป็นศาสนาทายาทประเพณีการบวชลูกบวชหลานบวชญาติสนิทมิตรสหายจึงถือเป็นเรื่องสำคัญพระเจ้าอโศกมหาราชก็ได้ให้ลูก2 คนบวชคือพระนางสังฆมิตาแล้วก็พระมหินทะซึ่งทั้งสองนี้หลังจากทำสังฆายนาบวชแล้วนี่ก็ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์แล้วก็ได้ส่งไปเป็นสมณทูตที่ประเทศศรีลังกาเป็นประเทศศรีลังกาต่อมาก็ยังมีหลานเหลนลูกของลูกหลานอะไรอีกราชนัดดาราชธิดาได้ต่างๆอีกมากมายที่ทรงอนุญาตส่งให้เข้าบวชเป็นศาสนทายาทในพระพุทธศาสนานี่ก็เหมือนกันนะอุบาสกคนนี้หลังจากที่ได้รับคำแนะนำแล้วก็บวชภิกษุผู้ทรงอภิธรรมรูปหนึ่งได้เป็นอาจารย์ของเธอ
ภิกษุผู้ทรงพระวินัยรูปหนึ่งเป็นพระอุปัชฌาย์ในเวลาภิกษุนั้นได้อุปสมบทแล้วนี่ก็มาสู่สำนักของครูบาอาจารย์ฝ่ายอาจารย์ที่เก่งกล้าสามารถด้านอภิธรรมก็สอนเรื่องอภิธรรมอภิธรรมในพุทธศาสนาเนี่ยทำกิจเนี่ยจึงควรที่เก่งทางด้านวินัยก็สอนแนะนำพร่ำเตือนให้ปฏิบัติวินัยอย่างนี้อาราชิกข้อนี้ห้ามทำ4 ข้อสังฆาทิเศษ13 ข้ออนิยต2ปาจิตตี30นิสสกีปาจิตตี32เหล่านี้เป็นต้นนะเนี่ยวินัยวินัยละเอียดมากภิกษุรูปนี้ก็เลยมึนนี่มึนยังไงเยอะแยะเหลือเกินนะทั้งพระธรรมทั้งวินัยทั้งอภิธรรมมีโอ้โหปวดหัวหมดอภิธรรมมีจิตมีไม่รู้กี่ดวง89 ดวงบ้าง111 ดวงบ้างจำนวนมากมายไม่ไหวแล้วว่างั้นปวดหัวมัวตาเราทำคำหนักเสียแล้วใครจะพ้นจากทุกข์จึงบวชแต่ว่าตอนนี้เนื้อที่หรือสถานที่อยู่เนี่ยนะในศาสนาเนี่ยสถานที่เหยียดแขนมือออกไปก็ไม่ปรากฏนะ เดินไปทางไหนมีแต่เรื่องศีลเรื่องทานเรื่องบุญเรื่องอภิธรรมเรื่องอะไรต่างๆให้ศึกษาเราเรียนก็เลยเกิดความกระสันแน่มาแล้วเรื่องของความกระสันอยากจะศึกเนี่ยนะไม่ไหวแล้วว่างั้นไม่ไหวแล้วเราออกไปเป็นฆราวาสอยู่บ้านนะออกไปเป็นฆราวาสอยู่บ้านน่าจะดีกว่าไม่ต้องปฏิบัติศีลละเอียดย่อยยับอย่างเงี้ยย่อยยับละเอียดทียิบขออภัยพูดภาษาปนกันก็เลยไม่กินข้าวไม่กินน้ำผอมสูบซีดภิกษุทั้งหลายเห็นก็ถามว่าท่านเป็นยังไงเนี่ยทำไมนะผอมสูดซีดมีเอ็นสะพรั่งไปหมดเหมือนกันนะโอ้โหถูกความเกียจคร้านครอบงำเกลื่อนกล่นไปด้วยหิดป่วยตัวเนี่ยไม่ทำอะไรพร้อมกิล่องกองแก่งนี่นะท่านทั้งหลายผมเกิดความกระสันว่างั้นกระสันยังไงอยากจะศึกไปเป็นฆราวาสญาติโยมอยู่บ้านจะดีกว่าจะได้ทำบุญสุนทานดังเต็มที่สบายเหมือนกันไม่ต้องปฏิบัติศีลเป็นร้อยพันข้อเหมือนกันนะปฏิบัติธรรมเป็นพันข้อ84,000 พระธรรมขันธ์เหมือนกันนะโอ้โหเยอะเกินไปเหมือนกันนะอันนี้ภิกษุทั้งหลายก็ไปบอกพระอุปัชฌาย์อาจารย์พระอุปัชฌาย์อาจารย์นี่ก็ได้พาท่านไปกราบเรียนพระพุทธเจ้าไปสำนักของพระพุทธเจ้านะพระเจ้าว่าเนี่ยพวกเธอมาทำไมกันนี่ภิกษุรูปนี้ครับหลวงพ่อมันต้องการจะศึกมาต้องการจะศึกถามภิกษุเธอจะศึกเหรอครับเพราะเหตุใดพุทธเจ้าค่ะตั้งแต่เข้ามาบวชเนี่ยนะพระพุทธเจ้าเนี่ยตอนแรกก็หวังที่จะพ้นทุกข์หนีร้อนหนีร้อนนอนทุกข์เขาเรียกว่าอะไรหนีเสือปัจจระเข้ทั้งหมดเนี่ยว่างั้นพระอุปัชฌาย์ก็พูดแต่เรื่องวินัยว่างั้นข้อนั้นข้อนี้เป็น200-300 ข้อนู่นพระอาจารย์ที่เป็นอนุสาวนาจารย์มาก็พูดธรรมะอีกละ84,000 ข้ออะไรงงไม่หมดว่างั้นนะไม่ไหวแล้วว่าพระพุทธเจ้าก็เลยตรัสว่าภิกษุอย่ากลัวอย่าสะดุ้งตกใจว่างั้นนะมาทางนี้ว่างั้นนะจูงแขนมากระซิบเบาๆมาให้พวกนั้นได้ยินมานี่
นี่นะเธอรักษาอย่างเดียวได้ไหมนะศีลมันเยอะเกินไปนะศีลเยอะเกินไปทำก็มากเป็น7-8,000นะ7-8,000ข้อ84,000ว่าเรามากันเอาอย่างเดียวได้ไหมได้พระเจ้าค่ะว่างั้นโอ้ได้พุทธเจ้าค่ะถ้าอย่างเดียวนี่ได้อะไรครับถามพระพุทธเจ้าอะไรครับพระพุทธเจ้าตรัสว่าเธอจงรักษาจิตนะเธอรักษาจิตของเธออย่างเดียวเท่านั้นอย่างอื่นไม่ต้องไปสนใจอะไรนะเธอรักษาจิตสินะแล้วก็ประทานโอวาทว่าเธอจงรักษาเฉพาะจิตของตนไว้เธออาจพ้นจากทุกข์ได้อย่างนี้นะอันนี้ก็ตรัสคาถาที่ว่าเมื่อกี้นะคาถาที่ว่าขึ้นต้นเมื่อกี้บอกว่าสุทุทะสังสุปุนินังเป็นต้นนะภาษาบาลีสุทุทะสังสุปุนินังยัตถกามะก็คือว่าผู้มีปัญญาเนี่ยพึงรักษาจิตตังลักเขธเมทาวีผู้มีปัญญาเนี่ยพึงรักษาจิตที่เห็นได้แสนยากสุทสังที่เห็นได้แสนยากมากสุปุนินังละเอียดมากว่านะที่มันละเอียดมากยัตถกามะนิปาตินังว่านิปาตินังคือมันตกไปในอารมณ์ความใคร่จิตเนี่ยจิตที่มันตกไปในอารมณ์ของความใคร่กรรมคุณทั้ง5รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสอะไรพวกนี้นะรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสแล้วก็จิตตังคุตตังสุขาว่างจิตที่คุ้มครองไว้ได้เนี่ยเป็นเหตุนำสุขมาให้นะจิตตังคุตตังสุขาว่างจิตที่คุ้มครองไว้ดีแล้วเนี่ยมันจะเป็นเหตุที่ให้เกิดความสุขนะเป็นเหตุให้เกิดความสุขอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ภิกษุมีความกระสันเมื่อวันก่อนก็เล่าไปเรื่องหนึ่งนะก่อนก็เล่าไปเรื่องหนึ่งอันนั้นก็นะกระสันอยากจะศึกเหมือนกันนะนั้นว่าไปแล้วก็พูดถึงเรื่องของจิตนี่เหมือนกันจิตที่เที่ยวไปไกลเที่ยวไปดวงเดียวมีถ้ำมีที่อาศัยมีถ้ำคือร่างกายเนี่ยเป็นที่อาศัยอย่างนั้นนะเมื่อวันก่อนที่แนะนำกันไปวันนี้ก็เป็นเรื่องของการรักษาจิตอีกเหมือนกันแต่ว่ารักษาจิตในลักษณะที่ว่าไม่ให้มันตกไปในทางต่ำคือในทางความรักความใคร่ได้กล่าวว่ามันเป็นสิ่งที่เห็นได้ยากมากเพราะอะไรเพราะว่าจิตเนี่ยมันเป็นนามธรรมที่อยู่ในตัวของเราถ้าจะว่าไปมันก็เป็นใหญ่ด้วยเราเรียกว่าจิตมันเป็นใหญ่การทำของเราทุกอย่างเนี่ยมันขึ้นอยู่กับจิตทั้งนั้นเลยจิตคิดอย่างนั้นจิตคิดอย่างนี้อยากจะทำวันนั้นอยากจะทำวันนี้มือนี่ก็มันก็เป็นเหมือนคนใช้ตาหูจมูกอะไรต่างๆเนี่ยมันเหมือนกับคนใช้เป็นมือซ้ายมือขวาแข้งขาที่เดินไปเดินมาเนี่ยมันก็เป็นสมุนของจิตทั้งนั้นนะโบราณจึงมีคำกล่าวว่าใจเป็นนายกายเป็นบ่าวนะใจเป็นนายกายเป็นบ่าวก็หมายถึงว่าร่างกายทุกส่วนเนี่ยที่ทำอยู่ทุกวันเนี่ยมันขึ้นอยู่กับจิตนำไปถ้าจิตคิดดีก็การพูดการทำอะไรต่างๆมันก็ดีถ้าจิตคิดไม่ดีก็การทำการพูดต่างๆมันก็ไม่ดีไปด้วยนะที่เราให้ฟังเมื่อวันก่อนนะที่เราให้ฟังไปเมื่อวันก่อนนั้นก็มีมาย้ำเรื่องของการรักษาจิตให้ดีเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ละเอียดอ่อนละเอียดยิ่งนักเป็นจิตเป็นสิ่งที่ละเอียดยิ่งนักสุปุนิตังสุปุนินังเป็นจิตเป็นสิ่งที่ละเอียดอ่อนแล้วก็มันตกไปในอารมณ์ได้ง่ายอารมณ์ต่างๆ
โดยเฉพาะกามคุณทั้งห้าอย่าง ซึ่งเรากำลังเสวยกันอยู่ทุกวันนี้เราต้องเห็นเราต้องได้ยินเราต้องริมรสเราต้องริมรสเราต้องได้กลิ่นเราต้องสัมผัสทางเนื้อทางหนังร่างกายของเราความร้อนความหนาวความเย็นความอ่อนความแข็งสิ่งที่ร่างกายของเราสัมผัสเรียกว่าการสัมผัสทางเนื้อทางหนังมันเป็นสิ่งที่เรามีความจำเป็นที่ต้องถูกต้องอยู่ตลอดเวลาเขาเรียกผัสสะแม้พระอรหันต์อย่างพระพุทธเจ้าก็ยังต้องสัมผัสอยู่กับสิ่งเหล่านี้ต้องสัมผัสอยู่กับสิ่งเหล่านี้เพราะมันเป็นความจำเป็นเมื่อยังมีร่างกายยังมีขันธ์ทั้งห้านี้อยู่เนี่ยรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนี้ยังอยู่ก็ต้องเวียนวนถูกต้องสัมผัสอยู่อย่างนี้แต่ว่าจะทำยังไงไม่ให้มันเกิดความวิปฏิสารหรือความเดือดร้อนวุ่นวายบวชเป็นพระแล้วก็อยากจะสึกกระสับ
ท่านกำลังติดตามรับฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนาแห่งชาติและสังคมคลื่นเพื่อการศึกษาพระพุทธศาสนาและวัฒนธรรมระบบ FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์รายการต่อไปเป็นรายการมรดกธรรมกำเมืองดำเนินรายการโดยพระครูวิสิทธิ์ศรีลาภรณ์แสงทองท้อแสงเจิดจ้าจัดการล้างหน้าอาบน้ำแต่งตัววันเริ่มต้นใหม่อย่าได้วันกลัวอย่าได้ขุ่นมัวกังวลโศกคอนอย่าเอาน้ำขุ่นมาขังคอนอย่าเอาน้ำฮ้อนมาลวงหัวใจฮ้อนอ้วมอารมณ์ขุ่นคองมาตอน